เข้าวัดฟังธรรมคลื่นเสียงนี้เป็นคลื่นธรรมะจากใจส่งถึงบ้านไกลบ้านไกลฟังได้สุขใจล้ำยามดึกดื่นค่ำคืนมีงานต้องทำเป็นคลื่นสารธรรมเน้นย้ำธรรมะเพื่อนใจเสียงคลื่นธรรมบอกหลักธรรมให้คลายความเหงาฟังเสียงธรรมะเบาเบาบอกเล่าถึงคนบ้านไกลสื่อธรรมะบอกลดละระหว่างด้วยใจสื่อไปถึงสวงในเข้าใจหลักธรรมหลักดีลิ้วเพลงธรรมผูกสัมพันธ์จิตใจร่าเริงฟังสาระธรรมะบันเทิงรื่นเริงในชีวิตยามวันว่างเดินทางไปเยี่ยมสถานีนัดพบกันน้องพี่วันนี้วันดีวันเสาร์สวดมนต์เสียงคลื่นธรรมบอกหลักธรรมให้คลายความเหงาฟังเสียงธรรมะเบาเบาบอกเล่าถึงคนบ้านไกลสื่อธรรมะบอกลดละระหว่างด้วยใจสื่อไปถึงสวงในเข้าใจหลักธรรมหลักดีลิ้วเพลงธรรมผูกสัมพันธ์จิตใจร่าเริงฟังสาระธรรมะบันเทิงรื่นเริงในชีวิตยามวันว่างเดินทางไปเยี่ยมสถานีนัดพบกันน้องพี่วันนี้วันดีวันเสาร์สวดมนต์ผีปานน้ำงดงามสูงเด่นรอยธรรมเทระพระเนตรฝากเสียงผ่านสายลมลอยเชิญชวนศรัทธาร่วมบูรณาวัดป่าดงดอยยอดภูนางแก้วยังคอยทอแสงส่องฟ้าอำไพคลื่นคำสีขาวพาเราแช่มชื่นเป็นผู้รู้ผู้ตื่นเบิกบานทั้งกายและใจเคยแผ่คำสอนองค์ชินวรขจรกว้างไกลข่าวสารงานบุญที่ใดสื่อออนไลน์ไปถึงญาติโยม
เจดีย์สีสองเมืองเปล่งประกายแล้วบนยอดดอยนางแก้วมีโอกาสแวะเวียนไหว้ชมจำลองจากดอยสุเทพดอยทุ่งคู่ธาตุบรมพลังแรงใจญาติโยมร่วมสร้างสมทันบารมีสีขาวคลื่นธรรมนำพาความสุขพระเนรชี้ทางคลายทุกข์เกิดปิติสุขให้ทุกทินทีเปิดฟังธรรมะพระจัดรายการหลายคลื่นความร่วมสร้างมหาทานบารมีพระธาตุเจดีย์สีสองเมืองพระธาตุเจดีย์สีสองเมืองเปล่งประกายแล้วบนยอดดอยนางแก้วมีโอกาสแวะเวียนไหว้ชมจำลองจากดอยสุเทพดอยทุ่งคู่ธาตุบรมพลังแรงใจญาติโยมร่วมสร้างสมทันบารมีสีขาวคลื่นธรรมนำพาความสุขพระเนรชี้ทางคลายทุกข์เกิดปิติสุขให้ทุกทินทีเปิดฟังธรรมะพระจัดรายการหลายคลื่นความร่วมสร้างมหาทานบารมีพระธาตุเจดีย์สีสองเมืเดิกมาหมาบม้อยน้ำย้อยตีนก่อนเดิกมาอ่อนจอนดาวมองมนฟ้าง่อมเงาใจไปทุกย่อมยาวิเวกวังเวงเงียบพักมนุษย์ตั้งหลายนอนในสำนักดักเงียบปิ้งเย็นวอยลมก็บปัดสังัดหายซอยแสงเดือนมอยลอดลายกิ่งก้านหันวุยวายแสงไฟตามบ้านมะนาวเย็นคิงสะต้อนง่อมงันจับใจป่อไหมหยอดม้อนมานักหน่วงค้อนหรือดีเสียงลมปัดไม้สอดไซนนทรีเคล้าเสียงดนตรีกวีข้าวเศร้าดังก้องแสนเสียงสำเนียงคนเท่าดิดเด่งปันเมาสะตานบ่กึดหาไผหือใจไปทุกย่อมยาวิเวกวังเวงเงียบพักง่อมเงาใจไปทุกย่อมยาวิเวกวังเวงเงียบพักมนุษย์ตั้งหลายนอนในสำนักดักเงียบปิ้งเย็นวอยลมก็บปัดสังัดหายซอยแสงเดือนมอยลอดลายกิ่งก้าน
หันวุยวายแสงไฟตามบ้านมะนาวเย็นคิงสะต้อนง่อมงันจับใจป่อไหมยอดมอนมานักหน่วงค้อนหรือดีเสียงลมปัดไม้สอดไซนนทรีเคล้าเสียงดนตรีกวีข้าวเศร้าดังก้องแสนเสียงสำเนียงคนเท่าดิดเด่งปันเมาสะต้านบ่กึดหาไผหือใจเหี่ยวมันปล่อยใจว่าอันตุยลมมีปินหัวจ้างแนบข้างประสมสุขแสนอารมณ์บ่ถามใครได้มีปินหัวจ้างแนบข้างประสมสุขแสนอารมณ์บ่ถามใครได้บ่ถามใครได้ขณะนี้ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนา FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์ท่านสาธุชนทั้งหลายวันนี้จะได้พูดถึงพระสูตรใหญ่อีกพระสูตรหนึ่งเรียกว่ามหากรรมวิภังคสูตรคือเป็นพระสูตรที่พระพุทธเจ้าทรงจำแนกเรื่องกรรมออกไปโดยพิสดารแต่เป็นการประทานหลักอย่างสำคัญเอาไว้แล้วก็มีรายละเอียดที่เราจะกำหนดยากถ้าหากว่าบุคคลสามารถจับประเด็นหรือเข้าใจในหลักแห่งพระสูตรนี้แล้วเวลามีปัญหาเรื่องกรรมซึ่งบางครั้งบางคราวเป็นเหตุผลที่เราหาไม่ได้ว่าทำไมจึงเป็นเช่นนั้นก็สามารถที่จะนำหลักที่ทรงจำแนกแสดงไว้ในมหากรรมวิภังคสูตรนี้ไปตัดสินวินิจฉัยได้ตามสมควรแก่กรณีนั้นมีข้อความมันเป็นเบื้องต้นว่าเมื่อพระพุทธเจ้าเสด็จประทับอยู่ที่พระเวฬุวันกลันทกะนิวาปสถานปริพาชกท่านหนึ่งชื่อว่าโปตลิท่านเดินไปเดินมาก็ไปพบกับภิกษุหนุ่มรูปหนึ่งชื่อท่านสมิทธิเมื่อเข้าไปแล้วท่านก็บอกว่าท่านได้ยินว่าพระพุทธเจ้าทรงแสดงว่ากายกรรมนั้นเป็นโมฆะวจีกรรมก็เป็นโมฆะมโนกรรมเท่านั้นที่อำนวยผลให้จริงๆท่านสมิทธิท่านก็คัดค้านบอกว่าท่านอย่าพูดอย่างนั้นถ้าพูดอย่างนั้นเป็นการกล่าวตู่พระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าไม่ได้แสดงอย่างนั้นท่านโปตลิปริภาชกก็ถามว่าพระคุณเจ้าสมิทธินี่บวชมากี่พรรษาแล้วท่านสมิทธิบอกว่าบวชมันได้3 พรรษาปริภาชกก็บอกว่าขนาดภิกษุบวชมา3 พรรษายังป้องกันอารักขาศาสดาของตนขนาดนี้จะพูดอะไรกับพระเถระที่บวชนานกว่านี้แล้วท่านก็หยอดคำถามตอนสุดท้ายไว้ข้อหนึ่งว่าบุคคลมีความจงใจกระทำกรรมด้วยกายด้วยวาจาและด้วยใจเขาจะได้รับผลเป็นอย่างไรท่านสมิทธิก็บอกว่าได้รับผลเป็นทุกข์ท่านโปตลิก็เฉยเสร็จแล้วท่านก็กลับไปท่านสมิทธิเองนั้นไม่มั่นใจทั้งหมดที่ท่านพูดมาเพราะท่านเป็นพระใหม่โดยก็ไปกราบเรียนให้พระอานนท์เถระทราบทั้งหมดจากการที่ท่านคุยกันกับท่านโปตลิปริภาชกพระอานนท์ท่านก็บอกว่ามันก็มีเหตุผลคือเรื่องราวขนาดนี้ควรจะเข้าไปเฝ้าพระพุทธเจ้าและกราบทูลถามให้พระองค์ทรงจำแนกแสดงเองในที่สุดก็ไปเฝ้าเมื่อไปถึงกราบทูลข้อความทั้งหมดให้ทรงทราบแล้วพระพุทธเจ้าก็ตำหนิท่านสมิทธิว่าหลวมไปคือตอบปัญหาอย่างละหลวมมันเปิดช่องแล้วก็มีจุดบกพร่องอยู่ทีนี้ก็มีพระอีกรูปหนึ่งชื่อพระอุทายีก็กล่าวสอดขึ้นมาในตอนนั้นประการที่ท่านสมิทธิพูดอย่างนี้มันก็หมายความถูกต้องแล้วเพราะว่าเวทนาทั้งหมดเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของทุกขเวทนากันพระเจ้าก็รับสั่งตำหนิบอกว่าพร่งขึ้นโดยไม่มีเหตุผลเป็นการกล่าวในลักษณะพร่งขึ้นมา
โดยขาดเหตุผลแต่รับสั่งแสดงว่าปริพาชกนอกศาสนานั้นก็มีพื้นความเข้าใจในศาสนธรรมไม่ลึกซึ้งพอการจะพูดอะไรไม่ได้แยกแยะให้เด็ดขาดลงไปจะเกิดความสับสนในการทำความเข้าใจและในการประพฤติปฏิบัติของเขาได้เราขอให้ระมัดระวังแล้วก็รับสั่งว่าพวกปริพาชกนี่ไม่มีโอกาสที่จะเข้าใจเรื่องการจำแนกกรรมโดยพิสดารของพระองค์ได้พระอานนท์ก็กราบทูลให้พระพุทธเจ้าทรงจำแนกกรรมโดยพิสดารเนื่องจากข้อความในตอนต้นนี่มีหลายประเด็นที่น่าศึกษาสำหรับชาวพุทธเราก็จะเห็นจะตัดตอนเอาเฉพาะตอนนี้ก่อนตอนแรกก็คือเรื่องของพระเวฬุวันเป็นเหตุผลทางประวัติศาสตร์อยู่หลายเรื่องซึ่งก็น่าศึกษาเวฬุวันนั้นเราเรียกว่ากลันทกะนิวาปสถานแปลเป็นไทยว่าสถานเป็นที่ให้เหยื่อแก่กระแตหรือกิ้งก่าตำนานความเป็นมาของอุทยานแห่งนี้ว่าในอดีตการนานไกลพระราชาพระองค์หนึ่งได้เสด็จไปประพาสอุทยานแล้วไปประทับพักผ่อนคือเหน็ดเหนื่อยก็ไปหลับอยู่ริมต้นไม้ต้นหนึ่งงูที่อาศัยอยู่ที่ต้นไม้ก็ออกมาจะกัดพระราชาไอ้กระแตที่อยู่บนต้นไม้เห็นข้าวก็ร้องพระราชาก็ตื่นขึ้นเป็นนั้นว่ารอดปลอดภัยจากอันตรายเหล่านั้นก็มาอนุสรณ์คิดว่าพระองค์ได้ชีวิตในคราวนี้ก็เพราะว่ากระแตตัวนี้มันร้องขึ้นก็เลยให้อาหารเป็นเหยื่อแก่กระแตมาตลอดเป็นประเพณีที่รักษาสืบต่อกันมาเรื่อยๆแม้กษัตริย์ในราชวงศ์อื่นที่สืบราชสมบัติต่อจากราชวงศ์นั้นก็รักษาประเพณีนี้ตลอดมาก็เป็นอุทยานที่มีกระแตอาศัยอยู่เป็นอันมากข้อนี้ท่านทั้งหลายจะเห็นลักษณะเด่นของพัฒนาการในด้านจิตใจสำหรับประชาชนในชมพูทวีปยุคก่อนพุทธกาลนะว่าคนเหล่านี้ได้ผ่านยุคผ่านสมัยที่จิตใจได้รับการพัฒนาขึ้นไปสูงมากถ้าหากว่าเรามองดูหลักฐานทางประวัติศาสตร์ในด้านความคิดและความสำนึกถึงสิ่งแวดล้อมจะพบจุดเด่นตั้งหลายเรื่องซึ่งแต่ละเรื่องบางเรื่องในปัจจุบันให้เราเข้าก็ไม่ถึงเลยเช่นยกตัวอย่างความสำนึกคุณหรือกตัญญูกตเวทีที่ว่าเนี่ยเป็นความรู้สึกที่เกิดขึ้นภายในจิตใจของคนเหล่านี้สูงมากมีภาษิตอยู่บทหนึ่งที่ไพเราะเป็นการกล่าวของพ่อค้าเกวียนที่ได้ไปอาศัยร่มเงาของต้นไม้แล้วเกิดความสำนึกคุณของต้นไม้ท่านกล่าวไว้ว่าบุคคลนั่งนอนภายใต้ร่มเงาของต้นไม้ใดไม่ควรแม้แต่จะทำลายกิ่งแห่งต้นไม้นั้นเพราะว่าคนกระทำเช่นนั้นเป็นผู้ประทุษร้ายมิตรนี่แสดงให้เห็นถึงว่าความสำนึกคุณได้อย่างรากลึกลงไปภายในจิตสำนึกของท่านเหล่านั้นมองเห็นอุปการะคุณแม้เพียงเล็กน้อยคือขนาดว่าเคยได้อาศัยร่มเงาของต้นไม้เท่านั้นแต่ท่านก็เห็นว่าต้นไม้มีอุปการะคุณที่ให้ความอบอุ่นความปลอดภัยแก่ท่านในระยะหนึ่งจึงแนะนำสั่งสอนบริวารของท่านไม่ให้หักกิ่งของต้นไม้นั้นพระราชาพระองค์นี้ก็ทำนองเดียวกันไอ้ตุ๊กแกนั้นแกอาจจะร้องขึ้นตามประสาของตุ๊กแกก็ได้หรือเพราะเหตุผลแกเห็นงูก็ได้ไอ้ความสำนึกจะไกลออกไปจนถึงจะช่วยชีวิตพระราชานั้นก็คงจะไม่ถึงหรอกแต่ว่าพระราชาท่านก็เชื่อมโยงให้เห็นว่าไอ้เหตุผลในการกระทำของเขาเป็นอย่างไรก็ตามแต่ว่าผลนั้นมากระทบที่พระองค์ว่าทำให้พระองค์รอดปลอดภัยจากกระแตและในที่สุดก็ได้ให้อาหารแก่กระแตเป็นการตอบแทนอุทยานส่วนนี้จึงชื่อว่ากลันทกะนิวาปสถานแปลว่าสถานเป็นที่ให้อาหารหรือให้เหยื่อแก่กระแตตามปกติท่านแบ่งเป็น3ส่วนคือส่วนจากด้านในจากริมถนนไปด้านในในปัจจุบันด้านในเนี่ยข้างในเขาเรียกว่าโมระนิวาปสถานเป็นที่สถานเลี้ยงนกยูงแล้วอีกด้านหัวของเวฬุวันเนี่ยในสวนไม้ไผ่เนี่ยก็
เขาเรียกว่าสีตะวันคือเป็นป่าช้าที่ทิ้งผีดิบในสมัยก่อนส่วนที่เขาถวายเป็นอารามสำหรับพระพุทธเจ้าคือพระเจ้าพิมพิสารถวายในคราวแรกก็คือส่วนที่เรียกว่ากลันทกะนิวาปสถานคืออยู่ด้านนอกสถานที่นี้จึงมีชื่อปรากฏในคัมภีร์พระพุทธศาสนาเป็นอันมากแล้วก็มีเรื่องราวเล่าสู่กันฟังหลายเรื่องด้วยกันปัจจุบันนี้ก็กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวของชาวพุทธที่จาริกไปอินเดียก็ต้องไปในสถานที่นี้เพราะเราถือว่าเป็นอารามแห่งแรกในพระพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าเคยประทับอยู่เป็นเวลานานและโดยเฉพาะก็คือตอนเข้าไปเผยแผ่ศาสนาอยู่ในกรุงราชคฤห์นี่ก็ตอนหนึ่งตอนต่อไปก็คือเรื่องของนักบวชนอกพระศาสนานักบวชประเภทปริพาชกเป็นนักบวชประเภทที่นุ่งขาวห่มขาวตามปกติก็จะเที่ยวเร่ร่อนไปในที่ต่างๆชอบโต้ตอบชอบถกเถียงชอบแสดงวาทะโวหารบางคนมีโวหารที่เป็นคำถามคำตอบถึง1,000 ข้อบางคนมีถึง500 ข้อถ้า1,000 ข้อก็เรียกว่าสหัสวาทะแสดงว่าเก่งมากปราดเปรื่องมากแต่พึงสังเกตว่าท่านเหล่านี้ไม่ได้ยั่งถึงตัวอัฏฐะคือความหมายหรือเนื้อหาของไอ้วาทะที่ท่านนำไปโต้ตอบเท่าไหร่หรอกถ้าที่สังเกตในคัมภีร์ตั้งหลายแห่งด้วยกันทั้งในพระไตรปิฎกและอัตถกถาปรากฏว่าเราก็หักมุมออกนอกนิดเดียวท่านติดแล้วแต่ถ้าท่านท่องมาแบบนกแก้วนกขุนทองเป็นความจำระดับหนึ่งเป็นปัญญาระดับที่เราเรียกว่าสัญญานะเป็นความจำแบบสัญญาคือหมายความว่าถ้าปล่อยให้ว่ากันรุ่นอย่างนั้นท่องจำกันมาอย่างนั้นแล้วเท่าไหร่เท่ากันแต่พอท่านหมดวาทะท่านก็หมดภูมิเหมือนกันเคยพบท่านผู้หนึ่งเรียนศาสตร์สวาทะเป็นผู้หญิงชื่อกุณฑลเกษีเก่งมากฮะแกเที่ยวท้าโต้เขาทั่วบ้านทั่วเมืองจนเขาเรียกว่าชัมพุกาคือผู้พิชิตชมพูทวีปเก่งมากแม่แกก็เป็นปริภาชิกาพ่อก็เป็นปริภาชกแล้วก็มีสูตรแปลกนะฮะพวกนี้พวกเรียนศาสตร์สวาทะแล้วก็ดูไม่ค่อยติดใจในเรื่องพรหมจรรย์เท่าไหร่เพราะว่าอย่างผู้หญิงที่เป็นปริภาชิกาหรือปริภาชกผู้ชายที่เป็นปริภาชิกาเนี่ยเป็นปริภาชกเนี่ยถ้าไปโต้วาทะกับใครถ้าคนนั้นเป็นผู้ใหญ่กว่าเป็นคณาจารย์เจ้าลัทธิก็จะขอเข้าบวชในสำนักของท่านผู้นั้นเช่นภาษารีบุตรพระโมคคัลลานะนี่ก็เป็นปริภาชกมาก่อนมาเกิดศรัทธาเลื่อมใสก็เข้าบวชในสำนักพระพุทธเจ้าดูไม่ค่อยเกาะตัวเป็นรูปไอ้สถาบันอะไรเท่าไหร่หรอกและทีนี้ถ้าหากว่าระหว่างปริภาชกหรือปริภาชิกาที่ไปโต้แล้วไปแพ้คนอื่นสมมติว่าฝ่ายผู้หญิงไปโต้แพ้ผู้ชายไปโต้แพ้ผู้หญิงก็ยอมแต่งงานกันกับฝ่ายนั้นทีนี้ถ้าเป็นปริภาชกปริภาชิกาด้วยกันแล้วก็เกิดแพ้กันนะฮะมันก็แต่งงานกันก็เรียกว่าก็ไม่มีใครขาดทุนหรอกตกลงว่าคู่นี้กระโต้กันแล้วก็แพ้นะฮะคือผู้ชายแพ้ก็แต่งงานกับผู้หญิงผู้หญิงแพ้ก็แต่งงานกับผู้ชายมันก็เรียกว่าก็ต่างคนต่างไม่ได้ไม่เสียคู่นี้เขาก็แต่งงานกันแล้วพอมีลูกเนี่ยเขาให้ลูกเรียนมนต์เป็นศาสตร์สวาทะนางกุณฑลเกษีนี่ได้ไปเรียนในสำนักของท่านตอนนี้ไม่ใช่ลูกเราลืมไปท่านเป็นลูกเศรษฐีอีกคนหนึ่งหรอกเป็นลูกไปเรียนศาสตร์สวาทะนี่โต้ไปเยอะแยะเลยไม่มีใครโต้ตอบได้ไปไหนก็ถือกิ่งว่าไปปักไว้แล้วท้าทายให้คนมาโต้ตอบกับท่านแนวสูตรเดิมนะฮะสูตรเดิมก็ปรากฏว่าใครโต้กับท่านแพ้ทุกคนเลยกลายเป็นชัมพุกาผู้พิชิตชมพูทวีปปรากฏว่าที่ท่านโต้ชนะทุกครั้งเพราะท่านจำได้แต่พอออกมานอกเรื่องนิดเดียวไปโต้กับภาษารีบุตรใครๆก็กลัวนางนะไปที่ไหนก็กลัวกันหมดนางชัมพุกามาแล้วก็ภาษารีบุตรไปเห็นข้าวไปเห็นกิ่งว่า
คนมาล้อมดูกันเต็มท่านก็ถามว่าเขาทำอะไรคนก็เรียนให้ท่านทราบท่านบอกให้ถอนทิ้งคือหมายความว่าถ้าใครกล้าถอนก็หมายความว่ากล้าโต้กับท่านเป็นสัญญาณท่านก็บอกให้ถอนแล้วนางก็ไปโต้ถามวาทะทั้งหมดนะฮะภาษาดีบุตรท่านเป็นบริพาชกเก่าท่านก็ถามได้ถามตามล็อกเขาฮะเขาก็ตอบได้หมดพอถึงคราวภาษาดีบุตรถามคำเดียวให้แกติดติดคือนอกสูตรนอกจากพันบทแกก็ติดแล้วภาษาดีบุตรถามว่าอะไรชื่อว่าเป็นอย่างเอกติดก็ยอมบวชเป็นภิกษุณีอรหันต์ที่มีชื่อเสียงมากท่านพวกนี้ที่กุณฑลเกษีนี่คือพวกปริพาชกเป็นนักบวชประเภทหนึ่งพระพุทธศาสนาเราเองไม่ถือว่าคนเหล่านี้เป็นมิจฉาทิฏฐิแรงอะไรนะฮะถ้าหากว่าเขาจะเข้ามาบวชก็ให้บวชได้เลยตามปกติถ้าเป็นนักบวชนอกพระพุทธศาสนาก็เรียกว่าต้องอยู่ติฏฐิยปริวาสก่อน4 เดือนทดสอบดูก่อนมันศรัทธาจริงหรือเปล่าแต่ถ้ามาพวกนี้ไม่ต้องพวกนี้ให้บวชได้เลยคือปกติแกก็เกาะตัวหลวมๆอย่างที่ว่าเนี่ยแต่ทิฏฐิอะไรก็ไม่รั้นอะไรเท่าไหร่พร้อมที่จะเรียนพร้อมที่จะฟังพร้อมที่จะศึกษาปฏิบัติใครดีก็ไปยอมเป็นลูกศิษย์ยอมเป็นสามียอมเป็นผู้รับใช้ก็แล้วแต่ก็มากจำนวนมากนะบวชพวกนี้ท่านโปตลิปริพาชกก็เหมือนกันก็เป็นปริพาชกเป็นนักบวชในกลุ่มนี้ให้ท่านสังเกตว่าท่านโปตลิเริ่มมาด้วยคำถามซึ่งมหากรรมวิพังกสูตรนี้ต้องจำคือคำมันนิดเดียวนั่นเองคำมันเปลี่ยน1 คำ 2 คำนั่นเองซึ่งจะต้องกำหนดได้ดีท่านบอกว่ากายกรรมเป็นโมฆะวจีกรรมเป็นโมฆะมโนกรรมเท่านั้นที่เป็นจริงซึ่งอำนวยผลให้แก่ผู้ประพฤติปฏิบัติจะเห็นได้ว่าในแง่ของคำพูดคล้ายๆมันจะเป็นไปได้แต่แง่ของการปฏิบัติแล้วก็เป็นไปไม่ได้เพราะกายกรรมที่บุคคลกระทำลงไปนั้นเมื่อประกอบด้วยเจตนามันก็เป็นทั้งกุศลและอกุศลวจีกรรมมันก็เป็นทั้งอกุศลและอกุศลมโนกรรมมันก็เป็นทั้งกุศลและอกุศลเพราะฉะนั้นทั้งหมดจึงมีผลตามสมควรแก่กรรมที่บุคคลได้กระทำไว้เราขึ้นอยู่กับเจตนาที่เป็นเหตุให้กระทำกรรมนั้นๆเป็นประการสำคัญพระสมิทธิโต้ตอบห้ามไม่ให้พูดไม่ให้กระทำอย่างนั้นนี่ท่านทั้งหลายจะเห็นว่าพระสาวกในสมัยพุทธกาลนะขนาดพรรษา3เท่านั้นนะใครมากล่าวบิดเบือนพระพุทธวจนะก็มีการโต้ตอบแล้วมีการปกป้องกันพระธรรมป้องกันพระพุทธกันแล้วคือแสดงว่าท่านไม่ยอมให้ใครมาล่วงละเมิดมาบิดเบือนในศาสนธรรมของท่านมาลบหลู่ศาสดาของท่าน3 พรรษานะครับ3 พรรษาแต่นั้นเองแล้วก็ไม่ได้หมายถึงว่าจะเป็นภิกษุเท่านั้นพุทธบริษัททั้ง4ก็ทำหน้าที่นี้แนวของพุทธจึงไม่ใช่ว่าแนวอุเบกขาคือไม่รู้ไม่ชี้แนวที่เรียกว่าไม่รู้ไม่ชี้ไม่ได้ท่านโปตลิปริพาชกเองท่านก็ประทับใจพอสมควรการที่พระหนุ่มพรรษาเพียง3 พรรษาเท่านั้นซึ่งสมัยนั้นก็คงจะไม่แตกฉานอะไรมากนะฮะเพราะท่านสมิทธินี่มีเรื่องกันท่านแยะบางเรื่องท่านก็หลวมๆอย่างเงี้ยในพระสูตรมีอยู่หลายสูตรท่านหลวมๆเวลาท่านพูดอะไรแต่ว่าถ้าใครมาแตะต้องพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ไม่ได้ส่วนธรรมะเองท่านก็เข้าใจไม่ค่อยจะลึกซึ้งอะไรเท่าไหร่หรอกเวลาท่านโปตลิได้ยินเช่นนั้นท่านก็บอกว่าขนาดภิกษุ3 พรรษาเนี่ยป้องกันรักษาศาสดาของตนเองขนาดนี้นับภาษาอะไรกับพระเถระผู้ใหญ่ซึ่งหมายความว่าผู้ใหญ่นี่จะต้องป้องกันสูงกว่านี้ใครจะไปจ้วงจับใครจะไปละเมิดพระพุทธเจ้าไม่ได้แต่เราสังเกตว่าแต่การทำในลักษณะนี้ไม่ใช่ทำด้วยกิเลสนะอย่าไปคิดว่าทำด้วยกิเลสไม่จำเป็นจะต้องมีกิเลสยิ่งไม่มีกิเลสยิ่งทำได้มากการที่พระมหากัสสปะคิดสังขายนานั้นเริ่มสังขายนามันก็ประโยคให้กั้นสั้นๆ2 ประโยคเท่านั้นเองนะฮะเป็นคำพูด2 ประโยคเท่านั้นท่านสุภัททวุฒบพิชิตเมื่อได้ทราบข่าวว่าพระพุทธเจ้าไปนิพพานภิกษุทั้งหลายที่เป็นปุถุชนก็ร้องไห้พระอริยะก็มีธรรมสังเวชท่านก็เข้าไปปลอบพระปุถุชนบอกร้องไห้ทำไมตอนนี้สบายแล้ว
เมื่อก่อนพระพุทธเจ้ายังทรงประชนอยู่ห้ามเราอย่าทำอย่างนี้อย่างนี้ควรแก่พวกเธออย่างนี้ไม่ควรแก่พวกเธอเราเกรงใจก็ต้องทำตามตอนนี้พระเจ้านิพพานเราสบายเลยอยากจะทำอะไรก็ทำไม่ต้องการทำอะไรก็ไม่ต้องทำเท่านี้นะพูดเท่านี้แหละแต่ท่านทั้งหลายเห็นว่าคือล้มศาสนาเลยนะฮะพูดอย่างนี้มันล้มพระศาสนากันเลยพระมหากัสสปะพระอรหันต์ระดับมหาสาวกพูดเท่าได้ยินเข้าในท่านจะรื้อฟื้นขึ้นตรงนั้นเลยจะจัดการตรงนั้นเลยแต่พอดีมันจะต้องรีบไปให้ทันถวายพระเพลิงพระพุทธสรีระโดยก็ระงับเรื่องไว้พอถวายพระเพลิงพุทธสรีระเสร็จก็ยกเรื่องนี้ขึ้นในที่ประชุมสงฆ์ดูประโยชน์ขนาดนี้แต่ว่าท่านอย่าลืมนะถ้าว่าพุทธบริษัทเราเนี่ยให้พระพุทธเจ้าว่ายังไงอยากทำก็ทำไม่อยากทำก็ไม่ทำมันก็ล้มศาสนาแล้วแต่อย่างนั้นนะเพราะอะไรเพราะไอ้สิ่งที่พระเจ้าทรงสอนมันทวนกระแสกิเลสทั้งหมดนี่ใครมันอยากจะทวนกระแสกิเลสห้ามฆ่าสัตว์นี่ทำยากจะตายห้ามลักทรัพย์ห้ามประพฤติผิดในกามนี่ห้ามหมดถ้าทำยากก็ใครก็ไม่อยากทวนกระแสกิเลสหรอกแต่ถ้าพุทธบริษัทมีความรู้สึกว่าพระพุทธเจ้าสอนไว้อย่างนั้นเราทำก็ได้ไม่ทำก็ได้มันก็หมดศีลพระพุทธเจ้าบัญญัติไว้อย่างนี้ปฏิบัติก็ได้ไม่ปฏิบัติก็ได้ศาสนามันก็อยู่ไม่ได้แล้วอย่าลืมว่าแนวความคิดนี้คือล้มศาสนาพระมหากัสสปะท่านจึงต้องปรารภเหตุขึ้นเป็นการทำสังฆายนานี่คือครั้งที่หนึ่งเพราะฉะนั้นท่านสมิทธิเองนั้นท่านเป็นพระปุถุชนนะฮะเป็นพระปุถุชนเป็นพระธรรมดาแล้วเป็นพระเด็กด้วย3 พรรษาท่านเด็กแต่ท่านเห็นว่าการพูดเช่นนั้นไม่ถูกเป็นการบิดเบือนพระพุทธวจนะซึ่งเราในฐานะที่เป็นภิกษุเล็กๆพรรษา3เนี่ยท่านก็ต้องแก้แหละซึ่งต้องช่วยกันรักษาศาสนาช่วยกันรักษาพระพุทธเจ้านั่นเองเป็นแบบนะฮะเป็นแบบที่ทำมาตั้งแต่สมัยพุทธกาลเนี่ยหมายความว่าพุทธศาสนิกจะต้องรับผิดชอบต่อศาสนธรรมต่อพระพุทธเจ้าต่อพระรัตนตรัยสรุปต่อพระศาสนาแต่ปกติก็แสดงความชื่นชมให้เห็นนะครับเพราะอย่างที่อามาบอกแล้วว่านักบวชประเภทปริพาชกเป็นนักบวชที่ดีไม่มีปัญหาพวกนี้ไม่ใช่พวกนักบวชฮาร์ดนักบวชที่ไม่มีปัญหาอะไรคนเรียบร้อยแล้วเสร็จแล้วท่านก็ถามท่านเราสังเกตการถามปัญหานะว่าถ้านักบวชนอกศาสนาเนี่ยเราต้องระมัดระวังในถ้อยคำมากเลยมันพลาดนิดเดียวแต่นั้นเองล้มละลายได้อย่างนี้อย่างวันก่อนที่มีที่ต่างจังหวัดเมื่อวานเนี่ยมาก็เอาไปพูดที่วัดโพเพราะชาวบ้านนี่ซื่อเกินไปเขียนป้ายตัวเบิ่มเริ่มออกมาต้อนรับท่านนายกไม่มีใครจะรักพวกเรายิ่งกว่าป๋าอีกแล้วมันพังตัวเองนะเขียนอย่างนั้นได้ที่ไหนแล้วในหลวงล่ะสมเด็จย่าล่ะพระราชินีล่ะหายไปไหนเราที่พูดอย่างนั้นได้เป็นไรนี่เราจะเห็นว่าประโยคนิดเดียวเนี่ยมันล้มตัวเองนะล้มตัวเองเลยเขียนป้ายเบิ่มเริ่มเลยออกมาโทรทัศน์ออกหนังสือพิมพ์อะไรเกลื่อนไปหมดนี่คือถ้อยคำที่มันคำเดียวแต่นั้นเองแต่มันล้มล้างอะไรได้เยอะแยะเพราะงั้นในการโต้ตอบในด้านวาทะพระพุทธศาสนาจึงระมัดระวังมากต้องสังเกตถ้อยคำเขาให้ชัดเลยเพราะที่เขาพูดมายังไงท่านถามโพธิลิปริภาชกนั้นถามว่าบุคคลมีเจตนากระทำกรรมทางกายทางวาจาและก็ทางใจเขาจะรับผลเป็นยังไงพระสมิทธิตอบหลุดพรวดออกไปรับผลเป็นทุกข์ไม่รู้ทำกรรมอะไรผลเป็นทุกข์ได้ยังไงหรอก็ถ้าถามมีเจตนาเฉยๆนะฮะเจตนาเป็นกุศลก็มีเป็นอกุศลก็มีกลางๆก็มีเจตนามีทั้ง3ทางนะฮะแล้วก็ทำออกไปทางกายก็มีวาจาก็มีใจก็มีเพราะงั้นมันก็ขึ้นอยู่กับว่าเจตนามันเป็นยังไงเจตนาประกอบด้วยความโลภกระทำออกไปทางกายก็เบียดเบียนตนเองเบียดเบียนคนอื่นทำในวาจาก็พูดไปเบียดเบียนตนเองเบียดเบียนคนอื่นจิตใจก็มีความเศร้าหมองอันนี้ก็มีผลเป็นทุกข์เราต้องโยงให้ตลอดสายของเขาต้องโยงให้ตลอดสายของเขาว่าตรงจุดเขาถามเรื่องอะไรให้เห็นว่าคำถามนั้นมันมีลักษณะลวงคำถามนั้นมีลักษณะลวงถ้าเราหลงแล้วก็หลงเรียบร้อยเลยถ้าสมิทธิหลงทางเลยก็พวกเข้าไปที่พระพุทธเจ้ารับสั่งว่าหลวมนะสมิทธิพูดหลวมไป
พระอานนท์ท่านโปตลิเองนั้นท่านก็พอจะรู้แหละแต่ว่าอย่างอาตมาบอกว่าท่านเป็นนักบวชประเภทดีคือไม่ไปอาศัยซ้ำเติมเด็กคือพระบวชพระหนุ่มบวชแต่น้อยนะฮะยังไงท่านทำได้ขนาดนี้ท่านก็เก่งไม่เบาแล้วแหละท่านไม่ปฏิเสธแต่ก็ไม่คัดค้านเดี๋ยวก็กลับไปเฉยๆพระสมิทธินั้นเป็นผู้ใคร่ต่อการศึกษาอย่างน่ารักนะฮะท่านเองก็ไม่มั่นใจแต่หมายความมันก็เต็มสติกำลังของท่านแล้วแหละที่ทำไปเนี่ยในภาวะเผชิญหน้ากันเช่นนั้นท่านทำได้เช่นนั้นท่านก็ถือว่าหมดสิ้นสติปัญญาแล้วแต่ไม่รู้ถูกหรือผิดอ่ะก็ต้องไปเรียนถามพระเถระซะก่อนไปถามพระอานนท์พระอานนท์ว่ากันตามความเป็นจริงนั้นท่านพอจะรู้นะฮะว่าพระสมิทธิหลวงเพราะท่านก็ปราดเปรื่องได้รับเอตตะคะทั้ง5อย่างแต่ว่าเหตุเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องใหญ่เพราะอะไรเพราะว่าไปพูดโต้ตอบกับนักบวชนอกศาสนามันมีลักษณะที่หมิ่นเหม่มากถ้าเราเกิดพลาดเราก็พลาดได้แล้วก็ควรจะให้พระพุทธเจ้าเองดีกว่าวางหลักท่านก็บอกว่านี่มันเข้าทีนะเรื่องมันสมควรนะควรจะไปเฝ้าพระพุทธเจ้าแล้วท่านก็พร้อมกันไปเฝ้าพระพุทธเจ้ารับสั่งว่าหลวมทำไมถึงหลวมอย่างด้วยเหตุผลอย่างที่ว่ามาแล้วนั้นประการหนึ่งนะวิธีตอบปัญหาแนวของพระพุทธเจ้าเนี่ยไม่ใช่เราจะตอบแนวเดียวเรื่อยไปคือใครถามตอบใครถามตอบใครถามตอบไม่ได้บางอย่างเราไม่ต้องตอบเลยไม่ต้องตอบเลยแต่เราใช้วิธีการต่างๆซึ่งพระพุทธเจ้าทรงจำแนกทรงมีนะฮะไม่ใช่ทรงจำแนกหรือเราถือว่าจะทรงจำแนกก็ได้ทรงมีวิธีการในการตอบปัญหาอยู่4วิธีด้วยกันวิธีแรกเราเรียกว่าเอกังสะพยากรณ์คือพยากรณ์เป็นแนวเดียวไม่ว่ายังไงเลยฮะคืออย่างนี้ทุกทีเลยเช่นว่าชาติเป็นทุกข์ชราเป็นทุกข์มรณะเป็นทุกข์อย่างนี้ทุกทีฮะเทศอริยสัจตรงไหนแล้วเหมือนกันเพี้ยอะไรทุกผลทุกแห่งเทศตอนพระชนม์อายุ36อย่างไงตอนพระชนม์อายุ80ก็เทศอย่างนั้นแนวเดียวเพราะว่าไอ้ชาติชรามรณะนี้ไม่มีทางเป็นสุขไปได้เลยแล้วไม่มีทางเป็นกลางๆได้ด้วยมันมีแต่ทุกข์เท่านั้นเองนี่คือพูดกันแนวเดียวทุกครั้งจะพูดอย่างนั้นคนทำกรรมดีย่อมได้ผลดีทำกรรมชั่วย่อมได้ผลชั่วนี่เป็นภาษาที่เรียกว่าตรงตัวกันเลยพูดแบบตรงตัวกันไปแนวหนึ่งนั้นเรียกว่าวิพัชชพยากรณ์ตอบตรงๆไม่ได้ต้องมีการแบ่งแยกมีการจำแนกตอบทำความตกลงกันเสียก่อนว่าประเด็นของปัญหาตรงนี้มันคืออะไรคุณต้องการอะไรอย่างในปัจจุบันก็ถามว่าวิญญาณไปไหนเนี่ยคนตายแล้ววิญญาณไปไหนมันต้องพูดกันก่อนว่าวิญญาณของคุณมันคืออะไรเพราะวิญญาณเนี่ยว่ากันยุ่งไปหมดเลยในปัจจุบันวิญญาณมันเกลื่อนไปหมดพอตกลงทำความเข้าใจในคำว่าวิญญาณกันเมื่อเราตกลงคำว่าวิญญาณกันแล้วก็มองกันในแง่ของเหตุปัจจัยเราจะเห็นว่าปัญหาประเด็นนี้เราพูดเราไปไหนไม่ได้ครับเพราะอะไรพระองค์ประกอบในการไปเป็นยังมีอีกแยะยังมีกรรมยังมีกิเลสแล้วก็ใครเป็นคนตายองค์ประกอบเป็นแยกได้เกินพูดไม่ได้ต้องตกลงกันก่อนแล้วว่าใครเป็นคนตายคือว่ากันเป็นรายๆไปนะมันมีลักษณะเหมือนกับว่าคนเอาเมล็ดพืชมาเมล็ดหนึ่งมาถามเราว่าปลูกงอกไหมเรามองไกลๆบอกงอกอย่างนี้ไม่ได้มันต้องเอามาดูกันก่อนว่าองค์ประกอบของความเป็นเมล็ดพืชเนี่ยมันมีสมบูรณ์หรือเปล่าใครอาจจะเอาเหล็กแหลมๆไปตำที่หน่อเสร็จแล้วก็ได้เราก็ต้องดูให้ดีซะก่อนแล้วก็เมื่อเราดูในส่วนของเมล็ดพืชดีบอกถ้าคุณไปได้น้ำได้ดินนะได้ปุ๋ยเข้ามาแล้วก็ปลูกงอกมันยังมีองค์ประกอบในองค์ประกอบที่จะให้งอกหรือไม่งอกอยู่อีกดังนั้นเรื่องเหล่านี้จึงมีการจำแนกตอบเช่นว่าใครตายอย่างเงี้ยใครตายเราก็ต้องถามว่าคนเราทุกคนไม่ใช่ว่าตายแล้วจะต้องเกิดหรือว่าตายแล้วจะต้องตกนรกตายแล้วจะต้องขึ้นสวรรค์ตายแล้วจะต้องเป็นอะไรเนี่ยมันขึ้นอยู่กับองค์ประกอบก็คือกรรมของบุคคลแต่ละคนว่าบุคคลหนึ่งมีกรรมอีกอย่างหนึ่งแล้วต่อไปตามสมควรแก่กรรมของเขาก็ว่ากันไปเป็นรายๆในกรณีนี้นอกจากมันตรงตัวอยู่แล้วนะฮะตรงตัวอยู่แล้วคือหมายความว่าคนนั้นอิทธิพลของกรรมสำแดงเบ็ดเสร็จไปแล้วคือเขาอุบัติแล้วอันนี้เราก็บอกได้
อย่างพระพุทธเจ้าได้รับสั่งเล่าถึงคนนั้นคนนี้คนโน้นไปเกิดที่นั้นที่นี้เนี่ยอันนี้ไม่แปลกคือว่าเขาเสร็จไปแล้วก็เกิดไปแล้วเราไม่ได้พูดถึงขั้นตอนที่จะให้ไปเกิดแต่ก็พูดถึงตัวผลไปแล้วอย่างเช่นมีพราหมณ์คนหนึ่งชื่อวังคีสะท่านเรียนแตกฉานในมนต์เขาเรียกว่ามนต์เคาะศีรษะศพคือเคาะแล้วก็รู้เลยว่าใครจะไปบังเกิดในที่ใดพวกพราหมณ์ก็ถือประโยชน์จากความรอบรู้ของท่านก็นำท่านไปหากินนะฮะไปถึงเมืองสาวัตถีคนก็ไม่สนใจฮะเพราะมือขนาดนี้มันมาเทียบกับพระพุทธเจ้าแล้วก็จิ๊บจ้อยมากกันเลยก็ไม่สนใจไปเฝ้าพระพุทธเจ้าพระเจ้าให้เอาศีรษะคนมา4 ศีรษะ5 ศีรษะให้ท่านเคาะแล้วบอกได้ตลอดเลย4 ศีรษะนะพระเจ้าสาธุทุกแห่งอันนี้เราพูดผลแล้วนะคือคนนี้ก็ตายไปแล้วแล้วก็ไปเกิดแล้วเรียบร้อยไปแล้วอันนี้กลายเป็นเอกังสะได้ข้อแรกได้พอมาถึงศีรษะที่4ที่5เคาะเท่าไหร่ไม่รู้เรื่องเพราะอะไรเพราะเป็นศีรษะพระอรหันต์มันไม่มีคติไม่มีภพไม่มีอะไรท่านก็บอกไม่ได้นอกมนนะฮะนอกไปจากขอบข่ายของมนเหมือนมนของพวกปริพาชกรู้ไม่ได้แล้วในที่สุดท่านก็ขอบวชเรียนมนก็เป็นพระอรหันต์ที่มีชื่อเสียงอีกองหนึ่งนี่เราจะเห็นว่าแนวนี้เราพูดถึงผลนะฮะเพราะฉะนั้นในการวิเคราะห์ปัญหาต่างๆเราจะดูเราพูดกันช่วงไหนช่วงเหตุหรือช่วงผลก็ต้องดูให้ออกปัญหาที่ท่านโปตลิปริภาชกถามนั้นท่านถามช่วงผลช่วงเหตุนะฮะที่จริงถามช่วงเหตุคือท่านถามที่เจตนาถามที่เจตนาซึ่งท่านสมิทธิเองก็ควรจะจับทางให้ถูกแต่ท่านจับไม่ได้ปัญหาประเด็นนี้ควรจะใช้วิพัชชพยากรณ์จำแนกต่อคือต้องหมายความว่าเจตนาเขาเป็นอะไรเราถามดูซะก่อนเจตนาก็เป็นอะไรประกอบด้วยกุศลอกุศลด้วยกันกลางเมื่อถ้าเจตนาเป็นเหตุเป็นอกุศลก็ต้องมีผลเป็นทุกขเวทนาเจตนาที่เป็นกุศลก็ต้องมีผลเป็นสุขเวทนาเจตนาที่เป็นกลางกลางมันก็มีผลเป็นกลางกลางก็แล้วแต่เวทนามันก็มี3นะฮะเวทนาทำไมจะมี3มันก็ออกจากเจตนาในการกระทำจากเจตนาในการกระทำกรรมของบุคคลซึ่งไม่เหมือนกันแต่ท่านสมิทธิกลับใช้วิธีแรกคือเอกังสะพยากรณ์วิพัชชพยากรณ์ก็คือการจำแนกแบ่งแยกตอบหมายความว่าต้องดูทิศทางของปัญหาให้ชัดว่าอะไรเป็นอะไรนะอย่างยกตัวอย่างง่ายๆหนังสือที่แพร่หลายก็คือหนังสือเรื่องพระยามิลินพระยามิลินท่านจะเห็นว่าที่พระยามิลินถามพระนาคเษนว่าพระคุณเจ้าชื่ออะไรพระนาคเษนบอกชื่อนาคเษนตอนก่อนบวชยังชื่อสิงหเษนบ้างสุรเษนบ้างศรีเษนบ้างแต่ว่าตอนบวชเนี่ยเพื่อนเขาเรียกนาคเษนเป็นการถามแบบสมมตินะฮะถามแบบสมมติกันด้วยภาษาธรรมดากันแต่พระยามิลินท่านก็หักมุมไปออกไปในรูปปรมัตถ์ท่านถามอะไรชื่อว่านาคเษนก็จับจากหัวมาถึงเท้าถามมาทีละชิ้นเลยผมทีละเส้นกันเลยพระนาคเษนก็ต้องปฏิเสธเพราะอะไรถ้าตอนนี้แล้วก็ต้องแยกแล้วต้องแยกตอบแล้วอันนั้นคือผมนาคเษนอันนั้นคือผมอันนั้นคือขนนั่นคือเล็บก็แยกกันการมองปัญหาจึงต้องมองว่าในแต่ละจุดเขาต้องการพูดเรื่องอะไรเราก็ควรจะใช้แนวไหนบางแนวเราก็ใช้เอกังสะคือพูดเป็นแนวเดียวทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วเนี่ยไม่มีการเปลี่ยนแปลงหรือเกิดแก่เจ็บตายเป็นความทุกข์เนี่ยไม่มีการเปลี่ยนแปลงมันก็ต้องใช้หนึ่งแต่ถ้ารูปบางครั้งเนี่ยโอกาสที่จะเป็นอย่างอื่นได้ก็ต้องจำแนกวิธีอีกประการหนึ่งนั้นพระพุทธเจ้าใช้เรียกว่าปฏิปุจฉาพยากรณ์เป็นการพยากรณ์แบบไม่ต้องตอบเลยไม่ต้องตอบเลยถามแล้วตอบเองคือคนที่ถามเรานะจะตอบเราเองโดยเราไม่ต้องตอบอะไรเลยส่วนมากแล้วจะส่งโต้ตอบกับคนที่ถือตัวเป็นนักปราชญ์คนที่อวดเก่งมาได้เรียกว่าพวกเสือสิงห์กระทิงแร่ทั้งหลายเนี่ยฮะจะใช้วิธีตอบอย่างเงี้ยพระเจ้าไม่เคยตอบเลยฮะแต่ใช้ถามเอาถามให้คิดเอาคือพวกนี้มันเป็นอะไรมันเป็นคนที่มีความคิดดีอยู่แล้วมันมี
ความรู้นะฮะเชิงปริยัติเนี่ยเขาดีอยู่แล้วแต่แกไม่คิดของแกเองอ่ะไม่คิดของแกเองแล้วก็ถามให้คิดใช่ถามให้คิดพอคิดแล้วแกคิดออกมันก็ออกมาเป็นคำตอบเองบางทีนี่แกอาจจะมองในมุมเดียวในแง่เดียวเช่นว่ามองในรูปของความเป็นตัวเป็นตนเนี่ยโดยไม่ได้มองอีกมุมอื่นท่านก็อาจจะปักใจเชื่อลงไปเช่นนั้นได้เพราะฉะนั้นเราก็เอาคำถามเนี่ยตะล่อมมาถามท่านถามแล้วก็ออกมาจะเป็นคำตอบในปัญหาในลักษณะนี้ถ้าที่สังเกตจะใช้กับคนอวดดีนะฮะคนอวดดีหรือปัญหามันไม่ค่อยจะมั่นคงในลักษณะของปัญหาก็แนวเดียวกับที่พระนาคเษนใช้โต้ตอบพญามิลินพอพญามิลินถามอย่างนั้นนะฮะถามว่าผมหรือชื่อว่านาคเษนคิ้วหรือชื่อว่านาคเษนตาหรือชื่อว่านาคเษนเรื่อยมาท่านก็ปฏิเสธด้วยพญามิลินก็ไปหักล้างบอกว่าพระคุณเจ้านี่อะไรพูดจาไม่อยู่กับร่องกับร้อยแต่ก่อนนี่บอกว่าชื่อนาคเษนพอถามไปถามมาก็ไม่ใช่นาคเษนนี่เป็นโกหกใช่ไม่ได้นาคเษนท่านไปว่าอะไรโยมนี่มาจากวังนี่มาด้วยอะไรมาด้วยรถมาว่าพิษยืนยันนะว่ามาด้วยรถมาด้วยรถอะไรชื่อว่ารถงอนหรือแอกหรือก็เพลาหรือถามมันทีละชิ้นเนี่ยหยิบรถมาทีละชิ้นมาถามมันก็ไม่มีรถอีกเลยไม่มีรถอีกนี่เราจะเห็นว่าใช้ย้อนถามเอาเราไม่โต้ตอบเขามันเสียเวลาเปล่าเขามีอะไรเหตุปัจจัยที่จะหาคำตอบได้อยู่แล้วเราไม่ตอบเราก็ใช้วิธีถามเอาในการโต้ตอบกันแนวนี้เราจะเห็นว่าปัญหาบางอย่างแม้แต่เด็กเราอย่าไปอธิบายแกนะบางเรื่องเราถามแกอย่างนี้อย่างพระพุทธเจ้าไปพบเด็กไล่ตีงูเขียวถามอะไรรับสั่งถามมาทำอะไรกันเด็กๆตีงูตีทำไมตอบไม่ได้ตอบไม่ได้แล้วถ้าเขาตีเธอบ้างจะเอาไหมไม่เอาทำไมไม่เอากลัวเจ็บแล้วงูล่ะกลัวเจ็บเปล่าแกก็ได้คิดกลัวเจ็บพระเจ้าก็บอกเนี่ยคนเราเนี่ยสัตว์ทั้งหลายเนี่ยมันกลัวเจ็บนะคนเราต้องคิดให้เป็นทำตัวเป็นอุปมาใจเขามาใส่ใจเราได้และอย่าเบียดเบียนสัตว์อย่าฆ่าสัตว์ก็มาสรุปเอาทีหลังฮะแต่ว่าข้อมูลทั้งหมดคือความคิดทั้งหมดนี้เป็นความคิดของเขาที่เขาคิดมาได้พระเจ้านำมาสรุปให้ฟังเท่านั้นเองเป็นการใช้เขาเรียกว่าปฏิปุจฉาพยากรณ์แนวนี้มันเหมาะสำหรับการใช้ในกรณีที่คนนั้นเขาถือว่าเขาเก่งแล้วนะฮะแล้วก็จะเราใช้ย้อนเขาเรียกว่าสำนวนบาลีเขาเรียกว่าปะเลนะพลังปาเลติคือเอาผลไม้ปลาผลไม้ผลไม้ปลาผลไม้เอาผลไม้ต้นนั้นแหละปลาต้นนั้นน่ะสำนวนไทยเราก็มีนี่อาจยายซื้อขนมยายอะไรเนี่ยอาจยายซื้อขนมยายไม้ก้อนจีนตีหัวจีนเป็นสำนวนเดียวกันคือเอาคำของเขานั่นเองไปถามเขาอีกทีนึงนึกว่าที่จริงก็สนุกนะสนุกวิธีนี้ถ้าเราใช้เป็นแล้วก็สนุกอีกแนวหนึ่งนั้นเขาเรียกว่าถัปปนิยะพยากรณ์ปัญหาบางอย่างนั้นไม่ใช่ไม่พยากรณ์แต่พูดออกไปแล้วไม่เป็นประโยชน์สำหรับคนนั้นนะฮะพระเจ้าก็จะหยุดไม่พยากรณ์อย่างยกตัวอย่างที่พระมาลุงกยบุตรได้มาถามเรื่องทิฏฐิที่แพร่หลายกันในสมัยนั้นนะฮะ10 ข้อคนรู้กันแพร่หลายแล้วก็คิดกันแพร่หลายสอบถามกันแพร่หลายพระพุทธเจ้าไม่ส่งพยากรณ์ที่ไม่ส่งพยากรณ์นั้นก็เพราะหนึ่งตัวขี้เกียจจะเข้าไปในวงไพบูลย์คือถกเถียงกันเพราะตั้งปัญหาผิดมันตั้งปัญหาผิดมาตั้งแต่ต้นแล้วประการที่สองพูดไปพระมาลุงกยบุตรก็ฟังไม่รู้เรื่องเพราะว่าพื้นฐานไม่เข้าใจคล้ายๆการอธิบายเรขาคณิตให้เด็กอนุบาลฟังมันไม่รู้เรื่องและประการที่สามนั้นเป็นการมองปัญหาที่ไกลตัวคือแทนที่จะแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าแต่ก็มองปัญหาที่ไกลตัวพระพุทธเจ้ารับสั่งว่าคนเราเนี่ยมันเหมือนกับถูกลูกศรเนี่ยคนอื่นก็ยิงมากับลูกศรแล้วถูกลูกศรเสียดแทงพิษกำลังกำซาบแผ่ไปทั่วสรีระร่างกายคนก็จะมาถอนลูกศรให้แล้วมาถามอย่ารีบถอนก่อนขอดูซิว่าใครเป็นคนยิงทำไมลูกศรทำโดยไม้อะไรทำไมจึงยิงมันไม่ถามก็ตายไปดิเสียเวลาเขาถอนลูกศรก่อนเรื่องอื่นค่อยพูด
วิธีการของพระพุทธเจ้าจึงจะเห็นได้ว่าพูดไปพูดมาพระเจ้าพูดเรื่องอริยสัจสี่พระธรรมเทศนาทั้งหมดที่นำมาอธิบายก็ดีที่ใครเทศก็ดีก็คือหลักอริยสัจสี่คือต้องการให้บุคคลรู้ทุกข์รู้เหตุของทุกข์รู้ความดับทุกข์รู้ข้อปฏิบัติได้ถึงความดับทุกข์เหมือนกับคนกำลังที่ถูกลูกศรเนี่ยมันจะเป็นจะต้องไปขวายคว้าไกลขนาดนั้นรีบถอดลูกศรแล้วก็เยียวยารักษาตนเองให้เกิดความสวัสดีก็พอแล้วเสียเวลาเปล่าไปถกเถียงกันเนี่ยไม่มีประโยชน์อะไรแต่ว่าเราจะถกเถียงว่าใครสร้างโลกอย่างนี้ฮะไอ้คนนั้นก็ว่าพระเจ้าโลกมีโลกเดียวไอ้นั่นก็พระเจ้านี่ก็พระเจ้าประเดี๋ยวก็โลกเดียวก็แย่งกันสร้างพอแย่งกันสร้างก็แสดงว่าไม่ได้สร้างคนเดียวสร้างกันหลายคนก็ยุ่งไงฮะพอพูดไปพูดมาแล้วใครสร้างท่านเหล่านี้ขึ้นมาอีกอะพอพูดสมมุติหาข้อยุติได้เอาสมมุติว่าพระเจ้ากอสร้างเอาแล้วใครสร้างพระเจ้ากออีกอะก็หมุนเป็นไก่กับไข่อะไรหมุนอย่างนั้นนะมันเสียเวลาพุทธทาสเป็นเรื่องถกเถียงที่เสียเวลาพระพุทธศาสนาไม่ไปเล่นเรื่องเหล่านั้นไม่ไปพูดถกเถียงเรื่องเหล่านั้นมาหาข้อยุติอะไรไม่ได้แล้วสมมติว่ารู้แล้วมันก็ไม่เกิดอะไรขึ้นมาไม่ได้เกิดผลไม่ได้เกิดประโยชน์ไม่ได้แก้ปัญหาคือแก้ลูกศรแผลลูกศรไหนแก้เราได้เราก็ยังเจ็บเราก็ยังปวดเรายังทุกข์ทรมานกันอยู่จึงไม่เข้าไปกระโจนเข้าไปร่วมวงไพบูลย์กันในกรณีของปัญหาเหล่านั้นเราจะเห็นว่าปัญหาข้อนี้เราเลือกแนวผิดเลือกแนวการตอบผิดพระสมิทธิท่านควรจะเลือกวิพัชชพยากรณ์แต่ท่านไปเลือกเอกังสะพยากรณ์คือพูดเป็นแนวเดียวแล้วก็พูดดุยๆไปเลยนะฮะเราจะเห็นว่าคนถามก็ถามมาหลวมๆซึ่งเราจะต้องตั้งประเด็นปัญหาให้มันถูกซะก่อนแล้วท่านก็ไปกระโจนร่วมกับปัญหาหลวมๆปัญหาเหล่านี้การถามปัญหาเหล่านี้มาเคยไปร่วมอภิปรายที่พุทธสมาคมยังนึกขำนะครับมันมีคำถามอยู่ลักษณะญัตตินี้ว่าในข้อนี้เนี่ยไอ้ตัวเนื้อเรื่องนี่เป็นยังไงไม่ทราบเขาว่าอย่างไงตั้งอย่างนั้นนะท่านผู้อภิปราย3 คนท่านพูดกันได้เป็นชั่วโมงเลยนะพอถึงอาตมาบอกพูดไม่ได้ไอ้เขานี่ไม่ทราบเขาไหนอ่ะเขานี่คุณต้องบอกว่าเขามาก่อนเลยเขานี่คือใครแต่ก่อนในตั้งปัญหามาอย่างนี้มันตอบไม่ได้ไม่รู้เขาไหนเขานั้นมีความคิดยังไงเราก็ไม่รู้เป็นผู้หญิงผู้ชายเป็นชาติไหนเราก็ไม่รู้อามาไม่พูดเรื่องนี้พูดไม่ถูกถ้าเราถามว่าพระพุทธเจ้าว่ายังไงถ้าเรารู้เราจะเล่าให้ฟังนี่เป็นนิ่งๆมาตั้งมาลุ่นๆอย่างนั้นนะไม่รู้เรื่องฮะเลยพอถึงอามาก็ไม่พูดเลยบอกไปเปลี่ยนยติมาใหม่พูดอย่างนี้มันก็ชวนกันเข้าป่าก็พูดเรื่องเล่นๆไปสนุกสนานไปงั้นแต่ประเด็นเนี่ยมันพูดไม่ได้ปัญหาอย่างเงี้ยเพราะไม่รู้เขาไหนอ่ะเราไม่รู้จักเขานี่คือลักษณะการตั้งปัญหาเราจะเห็นว่ามันหลวมมาตั้งแต่ต้นพระสมิทธิท่านพูดได้แต่พระพุทธเจ้าท่านไม่รับสั่งเรื่องขนาดนั้นเพราะการตั้งปัญหาหลวมถ้าเราจะพูดเราก็ต้องตั้งปัญหาซะก่อนว่าเจตนาน่ะคืออะไรคือเจตนาที่เป็นเหตุให้ทำกรรมทางกายทางวาจาเจตนาประกอบด้วยอะไรประกอบด้วยความโลภความโกรธความหลงหรือประกอบด้วยความไม่โลภไม่โกรธไม่หลงเจตนามันเยอะนี่นะให้เขาบอกเจตนามาก่อนถ้าเจตนาเป็นอย่างนี้กระทำไปอย่างนี้ผลจะออกมาอย่างนี้เพราะเจตนาเป็นเหตุให้กระทำกรรมเจตนานั้นเป็นกรรมแล้วเมื่อกระทำออกไปก็เป็นกรรมเป็นกิริยาผลกรรมก็ออกมาตามสมควรแก่เจตนาเพราะงั้นเจตนาที่เป็นอกุศลก็ผลต้องออกมาเป็นทุกขเวทนาเจตนาเป็นอกุศลผลก็ต้องออกมาเจตนาเป็นกุศลผลก็ต้องออกมาเป็นสุขเวทนาเจตนาเป็นอกุศลผลก็ต้องออกมาเป็นทุกขเวทนาเจตนาเป็นกลางๆผลก็ออกมาเป็นกลางๆไม่ขึ้นอยู่กับเจตนานี่เราก็ต้องย้อนกลับไปทำความตกลงที่ประเด็นปัญหาแต่ก่อนซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องหลักนะฮะไม่ใช่ว่าเขาถามอะไรตอบเรื่อยถามอะไรตอบเรื่อยมันทำความตกลงกันซะก่อนไม่งั้นแล้วจะเข้ารกเข้าพงกันไปใหญ่พระพุทธเจ้ารับสั่งว่ารวมแล้วมีคำอีกคำหนึ่งซึ่งน่าสังเกตนะฮะในตรงนี้ทรงใช้คำว่าโมฆะบุรุษโมฆะบุรุษสมิทธิโมฆะบุรุษสมิทธิเราเห็นว่าคำว่าโมฆะบุรุษจึงไม่ใช่เป็นคำหยาบอะไรบกพร่องในกรณีนี้ใช้คำว่าบกพร่องเท่านั้นเองเป็นอาการตำหนิเป็นคำเรียกใครทำอะไรบกพร่องแล้วก็จะใช้คำนี้เป็นภาษาที่พอเรามาแปลเป็นไทยแล้วก็คล้ายแรงแต่ในภาษาบาลีจริงความหมายไม่ได้แรงอะไรในบางกรณีนะฮะในบางกรณีถือว่าบกพร่องทีนี้มีอีก
ท่านหนึ่งซึ่งน่าศึกษาก็คือท่านอุทายีท่านอุทายีนี่บางทีท่านเรียกว่าโลลุทายีอุทายีเลอะอุทายีเลอะเป็นพระที่ออกจะดังอยู่องค์หนึ่งนะฮะในสมัยพุทธกาลรูปร่างใหญ่โตแล้วก็ชอบวุ่นวายเรื่อยแกมีเรื่องอยู่เยอะนะฮะในโดยเฉพาะพระวินัยปิฎกนี่เป็นคนดังคนหนึ่งในอัตถกถาก็มีเรื่องอยู่หลายเรื่องมาตรงนี้ท่านก็ชอบอย่างนี้ฮะคือแสดงเป็นคนที่ชอบแสดงฮะเป็นคนแปลกเราจะเห็นว่าที่จริงพระพุทธเจ้ารับสั่งกับพระอานนท์นะตอนนี้พระสัมมิทธิเองนี่ไม่ได้พูดอะไรเลยแต่พระอุทายีก็นั่งเฝ้าอยู่ด้วยพระพุทธเจ้ารับสั่งมาเสร็จแล้วโพล่งพูดกันมาโพล่งพูดกันมาคนหลวมๆฮะพวกหลวมๆเหมือนกันพวกน็อตหลุดไอ้น็อตหลวมพวกน็อตหลวมทั้งหลายท่านก็บอกว่าทำตัวเป็นปรมัตถ์นะฮะเราจะเห็นว่านี่คือการสับสนว่าตอนนี้เราพูดกันในเรื่องธรรมดาไม่ใช่พูดปรมัตถ์แน่นอนเลยฮะถ้าพูดถึงในแง่ของความจริงแล้วเนี่ยระดับที่เป็นโลกิยะนี่มันทุกเท่านั้นเกิดขึ้นทุกเท่านั้นตั้งอยู่ทุกเท่านั้นดับไปนอกจากทุกไม่มีอะไรเกิดนอกจากทุกไม่มีอะไรดับแม้แต่สุขก็คือความทุกข์ที่มันลดลงแค่นั้นเองในแง่ปรมัตถ์นะฮะแต่เราต้องรู้ว่าตอนนี้มันปรมัตถ์หรือว่าสมมติมันไม่ใช่ปรมัตถ์เรื่อยเลยพระพุทธเจ้าพูดสมมติสาวกซึ่งยังเป็นปุถุชนเนี่ยมันล่อปรมัตถ์เลยก็พูดกันเรื่องสมมติตอนนี้แล้วท่านก็ไปปรมัตถ์ฮะท่านบอกว่าแม้แต่สุขเวทนาก็เป็นทุกข์อย่างหนึ่งไปนั่นเลยนี่เก่งนะฮะเก่งสุญญตาหมดอ่ะนี่แหละที่ทำเอาศาสนาไปไม่รอดอย่างเงี้ยเราจะต้องเข้าใจว่าเรื่องสมมติคือเรื่องสมมติเลยปรมัตถ์ก็คือเรื่องปรมัตถ์ตอนนี้ท่านโปตลิก็เป็นปุถุชนท่านสมิทธิก็เป็นปุถุชนเจตนาในการถามก็ถามเรื่องปุถุชนธรรมดาไม่ได้ถามเรื่องปรมัตถธรรมไม่ได้พูดเรื่องวิปัสสนาญาณอะไรต่ออะไรกันพระอุทายีก็แสดงภูมิปัญญาของท่านองค์นี้แปลกฮะท่านทำตั้งเยอะจนว่าขนาดความสับสนของท่านเนี่ยพระพุทธเจ้าได้รับสั่งเล่าก็เรียกว่าเป็นคนที่เรียกว่ายกให้แกเป็นของแกอย่างเงี้ยพระเจ้าว่าอุทายีเนี่ยก็เป็นก็อย่างเงี้ยแม้แต่ชาติก่อนเนี่ยพระเจ้าเล่าว่าพระองค์เคยเกิดเป็นลูกของเขานะฮะเคยเกิดเป็นลูกของอุทายีเป็นนานนะชื่อโสมทัตตมานพพ่อนั้นไถนาลูกเป็นปุโรหิตพอดีวัวมันตายพ่อก็มาลูกชายก็บอกว่าพ่อไปขอในหลวงที่ขอพระเจ้าแผ่นดินแต่ผมไม่ขอไม่น่าเกลียดก็ตกลงว่าขอแต่ทีนี้แกพูดสับไปสับมาเนี่ยแกพูดเลอะอยู่เลยลูกชายก็เรียนแนะนำว่าเข้าเฝ้าในหลวงต้องว่าอย่างนั้นทำตัวอย่างนั้นเดินอย่างนั้นนั่นเสนาบดีจัดผังให้เสร็จเลยแล้วทำหุ่นฟางให้ดูเลยวิธีเข้าเฝ้าแล้วก็ท่องคาถากราบทูลให้เสร็จไปเราะบอกข้าพระองค์นั้นไถนาด้วยโค2 ตัวในโค2 ตัวนั้นตัวหนึ่งตายไปแล้วขอพระองค์ได้โปรดกรุณาประทานโคตัวที่2ให้ต้องเรียบร้อยมั่นใจนะพ่อมั่นใจตามได้แม่นนะแม่นไปเรียบร้อยลูกชายก็ต้องไปก่อนนะเพราะว่าเขาเป็นปุโรหิตอันนี้ก็ให้คนมานำเข้าเฝ้าไปถึงอย่างไงเรียบร้อยหมดเลยฮะพอถึงกราบทูลว่าข้าพระองค์ไถนาด้วยโคอยู่2 ตัวโคตัวหนึ่งเนี่ยตายไปแล้วขอพระองค์ได้โปรดกรุณารับโคตัวที่2มาด้วยไปให้โคเขาทีเนี่ยบอกให้โคก็เลยไปขอโคแล้วลูกชายก็ยืนอยู่ข้างๆพระเจ้าพรหมทัตว่าเป็นไงโสมทัตโคที่บ้านแย่เหรอพรหมทัตก็โสมทัตก็บอกว่าโคที่พระองค์ให้มันก็แย่ครับพูดดีคือว่าถ้าพระองค์ให้มันก็แย่แหละพระเจ้าพรหมทัตเลยให้โคเป็นฝูงเลยทีนี้นี่เราจะเห็นว่าคือท่านก็เลอะของท่านอย่างนั้นนะมันติดสันดานนะเขาเรียกว่าสันดานสันตานะคือมันสะสมอยู่ภายในจิตสันดานคนมันเป็นอย่างนั้นน่ะคนบางคนเนี่ยพระพุทธเจ้าต้องรับสั่งเล่าประวัติว่าเขาสืบสันดานเขามาเป็นอย่างนั้นเองแก้ไม่ตกที่เราพูดสำนวนทางศาสนาวาสนาเขาเป็นอย่างนั้นน่ะคนอย่างเงี้ยก็เป็นเขาอย่างเงี้ยชาติก่อนก็เป็นอย่างเงี้ยย้อนไปอีกกี่ชาติก็เป็นเขาอย่างเงี้ยแล้วบางคนนี่มันเรียบร้อยสวยงามเหลือเกินอย่างสมมติว่าพระเถระบางรูปเช่นพระนนท์พวกนี้
เป็นคนที่เรียบร้อยสวยงามก็ที่จริงพระอรหันต์ท่านก็เรียบร้อยด้วยกันนั่นแหละแต่ทำไมว่าพระนนท์เป็นพุทธานุชาจึงได้รับยกย่องว่าเป็นคนเรียบร้อยเพราะว่าท่านเคยเกิดเป็นพระยาราชสีห์มันราชสีห์มันสง่าแบบราชสีห์ต้องระมัดระวังเยื่องกลายสวยงามแบบราชสีห์แล้วก็นิสัยสันดานก็ติดแบบราชสีห์จะทำอะไรสวยงามหมดเลยเยื่องกลายลีลาท่าทางเนี่ยเขาเรียบร้อยเป็นฝังมาในจิตสันดานไทยเราพูดว่าสันดานในสำนวนวาสนาเขาเรียกว่าสันดานเป็นภาษาบาลีนะฮะสันตานะคือมันเก็บสะสมมาเยอะพฤติกรรมมันก็ออกมาอย่างนั้นนะคนเราเลยไม่เหมือนกันนะอาตมาเคยสังเกตคนบางทีเดินคนมันแปลกนะเดินไม่เห็นเหมือนกันสักคนเคยสังเกตเรื่อยแปลกจริงคือมาคิดเรื่องกรรมนะฮะเราก็เดินอะไรเราก็พยายามคิดมันเป็นประโยชน์เราเดินดูคนแปลกนะคนนี้เดินไม่เหมือนกันแม้แต่เราฝึกทหารแล้วก็เอาจริงๆแกก็ไม่เหมือนกันนะวันก่อนไปอบรมทหารราชบุรีนั่งดูก็ก่อนจะพูดทหารเองมันก็เดินไม่เหมือนกันนี่คือแสดงว่าไอ้ตัวสันตานะคือสันดานจริงๆนั้นเก็บสะสมมาไม่เหมือนกันมันมีเหลื่อมล้ำต่ำสูงอะไรต่ออะไรกันนิดๆหน่อยๆแล้วทำยังไงคนก็ไม่เหมือนกันอย่างนั้นแหละพระอุทายีนี่ท่านก็เป็นของท่านอย่างนั้นท่านอุทายีเนี่ยเป็นของท่านอย่างนั้นในสมัยพุทธกาลยิ่งหนักขึ้นไปกว่านั้นอีกเรื่องหนึ่งนะฮะคือเราแสดงไอ้ลักษณะคนพร่งคนหลวมๆนะฮะมันก็ไม่ได้มีสมัยพระพุทธเจ้าหรอกในสมัยปัจจุบันก็มีคราวหนึ่งเขายกจ้องอุบาสกยกจ้องพระสารีบุตรพวกมหาเทศได้ไพเราะจับใจลึกซึ้งท่านก็แหมอิจฉานะฮะอิจฉาพระอากาสาวกเลยบอกพวกนี้ได้ยินภาษารีบุตรเทศขนาดนี้มันยอกันได้ขนาดนี้นี่ถ้าได้ยินเราเทศแล้วแหมไม่มีปากจะยอเปลยขึ้นนะคนก็ได้ยินเพราะท่าทางท่านดีฮะท่านอุตยีนี่ท่าทางท่านดีมากบุคลิกดีอุบาสกบาติกาก็เฮโลสารพาไปอยากฟังหลวงพ่อเทศอยากฟังหลวงพ่อเทศไม่เป็นไรแล้วให้องค์นี้ก็เทศไปก่อนประเดี๋ยวอาตมาจะสวดสรพัญญะให้ฟังคือก็เทศรุ่งนะฮะเมื่อก่อนในเทศรุ่งสวดสรพัญญะให้ฟังพอถึงมัชฌิมยามเขาจะให้ท่านสวดสรพัญญะท่านบอกให้องค์อื่นเขาเทศก่อนเดี๋ยวมาจะเทศตอนปัจฉิมยามพอถึงปัจฉิมยามก็ยังไม่เทศเพราะเทศจริงๆท่านก็เทศไม่ได้เทศจริงๆท่านก็เทศไม่ได้แต่มันก็อยากได้ฮะอยากได้สรรเสริญอยากได้คำยกย่องสรรเสริญก็เลยพูดแต่มันวางเขื่องเล่นๆไปงั้นอย่างน้อยๆก็คนมองท่านอยู่ครึ่งคืนแหละเดี๋ยวรอหลวงพ่อเทศดูหน่อยนี่ก็เป็นวิธีคนหนึ่งนะเป็นวิธีการอย่างหนึ่งซึ่งเราจะเห็นว่าพฤติกรรมกิเลสอาการของกิเลสมันเกิดแก่ใครในยุคใดสมัยใดมันก็ออกมาคือกันนั่นแหละเหมือนกันของโลภะโทสะโมหะออกแก่ใครในยุคไหนสมัยไหนสมัยรู้ต่างๆมันก็คือกันนั่นพอรุ่งขึ้นเช้านะฮะท่านยังไม่ยอมเทศถ้าไม่ยอมเทศชาวบ้านก็ตามตื้อเทศท่านก็วิ่งเลยทีนี้วิ่งหนีมันก็ง่วงนอนด้วยเลยตกท่วมเลยแล้วเนี่ยเรื่องมาเนี่ยกันท่านเลอะเทอะกันมาจนเหตุให้พระเจ้าต้องได้รับสั่งเล่าเรื่องว่าอุทายีแกเป็นยังไงอย่างเงี้ยแต่ว่าคราวหลังนะอามายังไม่พบหลักฐานพระเถระเคยเล่าให้ฟังว่าคือหลักฐานบางอย่างเราตามยากคนไหนที่ออกจากกลางๆอย่างในสมัยนั้นเราก็พยายามสืบพยายามสืบดูว่าต่อไปนี่เป็นยังไงพระอุทายีทีหลังท่านกลับตัวได้เหมือนกันเพราะงั้นเราจะเห็นว่าตอนนี้พระพุทธเจ้าประคับประคองเอาไว้ยังติดเนี่ยเธอมันพล่องเรื่องพล่องขึ้นมาลอยๆไม่มีเหตุมีผลอะไรไม่มีอะไรแรงๆนะฮะและตำหนิก็ไม่ตำหนิแรงๆบางทีพระพุทธเจ้าไปรับสั่งให้สันดานเขาเป็นอย่างนั้นเพราะว่าพระองค์รู้ว่าองค์นี้ต้องบ่มอินทรีย์ตรงนี้ต้องบ่มอินทรีย์อยู่ก่อนตอนนี้เราจะปล่อยแกไปก่อนเดี๋ยวจะเอาเรื่องเอาราวแกนักกันไปก็ได้แล้วแกก็เป็นของแกอย่างนั้นแต่เราพยายามบ่มอินทรีย์นั้นถ้าเราพูดก็คือความพร้อมนะฮะความพร้อมเราจะพบว่าอย่างลูกหลานอะไรแต่ไรคนใต้บังคับบัญชาของเราเนี่ยบางทีเราต้องรออินทรีย์แกนะรออินทรีย์แกจะต้องเป็นอย่างนั้นโดยชี้เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนั้นไม่ได้หรอกถ้าแกเก่งขนาดนั้นแกก็เหมือนเราแล้วแหละต้องรอแกไปก่อนรอความพร้อมแกไปก่อนรอความเจริญเติบโตในด้านอินทรีย์ต่างๆนั่นแกก่อนอย่างปัญหาเรื่องเยาวชนนะฮะถ้าเราลองเข้าใจในปัญหาเหล่านี้
มันก็หายไปนะครับพอแกโตขึ้นมาหน่อยอายุตั้ง20 กว่า25เลยไปแล้วแกก็เริ่มปรับตัวแล้วแกจะอยู่ในชุมชนอีกเหล่าหนึ่งอีกระดับหนึ่งนะเพราะงั้นในตรงนี้มันชะลอแกไปก่อนอะไรก็ให้อภัยแกอดทนแกแล้วก็พร้อมที่จะช่วยเหลือสนับสนุนส่งเสริมแกไปเรื่อยๆวิธีการเลี้ยงสาวกของพระพุทธเจ้าท่านมีลักษณะของท่านอย่างนั้นอย่างพระพุทธายีนี่ท่านยุ่งน่าดูเลยท่านยุ่งน่าดูเลยในวินัยนี่เยอะเลยท่านไปเป็นจุนจ้านเขาเรื่อยเลยแต่เอาก็จริงท่านไปกับท่านได้เพราะพระพุทธเจ้าท่านรอท่านบ่มบารมีของท่านบ่มอินทรีย์ภาษาวกเนี่ยท่านรู้คือพระพุทธเจ้าท่านรู้ภาษาวกทะลุปลุกปลุกหมดคนไหนเป็นยังไงตรงนี้ประคับประคองให้ก่อนเดี๋ยวรอไปอย่างที่เคยเล่าเรื่องพระชนะเนี่ยพระชนะนี่ท่านจุนจ้านไม่จะเล่นอย่างนั้นนะพระเจ้าก็ประคองมาตลอดพระชนมายุเลยประคองเอาไว้คือไม่ถึงอะไรก็ผิดชะกันแต่ท่านก็แหลมไปแหลมมาเรื่อยอุทายีก็มีลักษณะอย่างนั้นมีเยอะพระแบบนี้พระฉัพพคีพระอุทายีพระติสสะพระสัตรวัคคีอะไรเป็นกลุ่มเนี่ยบางทีมั่วน่าดูแต่ว่าอย่างนั้นก็ประคองไปพอท่านโตขึ้นเจริญขึ้นฟังอยู่บ่อยๆธรรมะนี่ขอให้ฟังบ่อยๆให้คิดบ่อยๆทดลองปฏิบัติบ่อยๆนั่งบนรถเมล์แทนที่จะคิดว่าอะไรแฟชั่นมาใหม่ๆมั่งจะซื้ออย่าไปคิดจ่ายตามมันคิดเป็นธรรมะใช่ไหมดูความวุ่นวายต่างๆในตลาดจอแจเหมือนกับหนังการ์ตูนอะไรบ้างวุ่นวายนี่กิเลสมันผลักดันในคนเรากิเลสมันดันแบบคนละเมอนะเรามองอะไรเป็นธรรมะเนี่ยมันก็เก็บค่อยสะสมขึ้นเก็บสะสมขึ้นเมื่อวันดีคืนดีเนี่ยไอ้ปัจจัยต่างๆที่เราเก็บสะสมไว้มีมากพอนะเราทำให้แนวความคิดอะไรต่างๆเราค่อยสมเหตุสมผลมีหลักมีเกณฑ์มากยิ่งขึ้นมันก็เป็นการบ่มอินทรีย์ในระดับหนึ่งนี่ก็เป็นเรื่องที่ท่านทั้งหลายจะเห็นว่าเหตุผลในทางพระพุทธศาสนานั้นปฏิปทาของพระในสมัยพุทธกาลเนี่ยคือพิทักษ์รักษาศาสนาเพราะฉะนั้นอย่าไปมองอะไรว่าเป็นหน้าที่ของคนโน้นเป็นหน้าที่ของคนนี้เป็นหน้าที่ของคนนั้นไม่ใช่ทั้งอุบาสกอุบาสิกาทั้งภิกษุทั้งสามเณรมีอะไรที่ใครมาบิดเบือนมาใส่ใครหรือมาลบล้างสัทธรรมบริษัทพุทธบริษัทเองขนาดพระสมิทธิอายุ3 พรรษาเองท่านก็ปกป้องกับท่านและเต็มตามกำลังความสามารถถึงแม้จะหลวมๆแต่ก็เป็นการกระทำที่ควรแก่การยกย่องนี่ก็เป็นหลักตอนหนึ่งยังไม่เข้ามหากรรมวิพังกสูตรก็อันนี้ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนขอสุขสันต์วันปีใหม่โดยทั่วกันซีดีธรรมบรรยายชุดตามพระใหม่ไปเรียนธรรมโดยพระพรหมคุณาภรณ์ปอ.ประยุตโตวัดยานเวศกวันตำบลบางกระทึกอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมบรรยายแก่พระนวกะรุ่นพรรษา 2539 ตอนที่ 55 เรื่องหนีทุกข์อยากมีสุขกันนักแต่ไม่รู้จักว่าเจอมันเข้าจะเอาอย่างไรที่คุยกันหลังทำวัดนี่ก็ในหลักการสำคัญก็ได้พูดไปคลุมพอสมควรนี่เราได้พูดกันมาเรื่องทานศีลภาวนาจนกระทั่งมาถึงข้อภาวนานี่ภาวนาเรื่องการพัฒนาก็มาลงที่ว่าที่พระพุทธเจ้าเน้นสำหรับคฤหัสถ์ก็เมตตาภาวนาแต่ว่าภาวนานั้นมันก็กว้างสามารถโยงไปถึงอย่างน้อยในความหมายที่จำกัดเอาภาวนาด้านในก็คือจิตใจและปัญญาตอนนี้เราไม่ต้องพูดถึงกายภาวนาศีลภาวนาก็เอาจิตภาวนาและปัญญาภาวนานี้ด้านจิตใจกับด้านปัญญาเราก็ออกไปสู่สมถะวิปัสสนานี่เรื่องด้านจิตใจอันหนึ่งที่สำคัญก็คือเมื่อเราพัฒนาทางด้านจิตใจไปมันก็จะมีภาวะของจิตใจอันหนึ่งที่สำคัญก็คือเรื่องความสุขซึ่งมนุษย์เรานี่ก็เป็นยอดปรารถนาและแต่นี้ความสุขในพุทธศาสนานี่ก็จะมีความหมายพิเศษที่ว่าความสุขนั้นก็จะพัฒนาไปพร้อมกับจิตใจและปัญญาที่พัฒนาด้วยและความสุขที่มนุษย์
ได้มีเพิ่มขึ้นจากการพัฒนาชีวิตทางจิตใจและปัญญาจะเป็นความสุขที่เป็นอิสระมากขึ้นมนุษย์ในตอนต้นนี่ความสุขของเขาจะขึ้นต่อสิ่งเสพวัตถุภายนอกถ้าเขาไม่พัฒนาภายในต่อไปเขาจะยิ่งขึ้นต่อวัตถุเสพภายนอกมากขึ้นตามลำดับจนกระทั่งทั้งชีวิตและความสุขของเขานี่ไม่สามารถมีความสุขด้วยตนเองต้องอาศัยความสุขจากวัตถุเสพภายนอกก็เท่ากับหมดอิสรภาพของชีวิตแต่ในพุทธศาสนานี่ลักษณะทั่วไปก็คือว่าเมื่อพัฒนาจิตใจและปัญญาขึ้นมานี่เราจะสามารถมีช่องทางที่ได้ความสุขเพิ่มขึ้นความสุขจากการอาศัยสิ่งเสพกลับลดน้อยลงเราขึ้นต่อสิ่งเสพน้อยลงในการที่จะมีความสุขอันนี้ก็เป็นลักษณะทั่วไปอย่างหนึ่งดังนั้นเรื่องความสุขก็ควรจะนำมันเน้นกันด้วยทีนี้ขอโยงกลับไปถึงตั้งแต่ต้นที่เคยพูดเรื่องอริยสัจบอกว่าคนที่ไม่เข้าใจพุทธศาสนาชัดเจนเนี่ยพอมาเห็นหลักอริยสัจเริ่มด้วยทุกข์เนี่ยอย่างเช่นฝรั่งเราไปเปิดเอนไซโคลปีเดียของฝรั่งเนี่ยก็จะมองพุทธศาสนาว่าพุทธศาสนานี่เห็นชีวิตเป็นทุกข์มองโลกในแง่ร้ายอะไรไปทำนองนี้นะมักจะมีความเข้าใจเนี่ยไม่ถูกต้องอย่างน้อยเราได้ทำความเข้าใจกันแล้วว่าพุทธศาสนาพูดถึงธรรมชาติของสิ่งทั้งหลายที่เราต้องไปเกี่ยวข้องตามที่มันเป็นจริงนี่ตรัสทุกข์ไว้เป็นข้อแรกอันนี้เป็นจุดที่มนุษย์จะไปสัมพันธ์กับสิ่งแวดล้อมในการดำเนินชีวิตของเขาถ้าเขาตั้งท่าทีไม่ถูกขาดปัญญาปั๊บมันก็จะเป็นเหตุให้ไอ้ทุกข์ที่มีอยู่ในภาวะธรรมชาติเข้ามาเป็นทุกข์ในตัวคนเลยทีนี้พระพุทธเจ้าก็ตรัสหน้าที่ต่อทุกข์ไว้แล้วว่าทุกขังปริญญายังทุกข์เป็นสิ่งสำหรับกำหนดรู้ทุกข์เป็นสิ่งสำหรับปริญญาคือรู้เท่าทันรู้ตามสภาวะของมันนั้นพูดง่ายๆก็คือทุกข์เนี่ยเป็นสิ่งสำหรับปัญญารู้สำหรับเรารู้จักนั้นรู้เท่าทันไม่ใช่สำหรับเป็นทุกข์นะนั้นในการศึกษาพุทธศาสนาถ้าในด้านของความรู้เรื่องปัญญาแล้วก็รู้เข้าใจเท่าทันทุกข์มันจะออกมาในรูปธรรมชาติของมันเองหรือออกมาในรูปที่มาเกี่ยวข้องกับชีวิตของเราที่เข้าไปสัมพันธ์กับมันก็ตามนะแต่ว่าในแง่ของการดำเนินชีวิตหรือปฏิบัติพอเราเริ่มปฏิบัติพุทธศาสนานี่มันจะกลายเป็นเรื่องของความสุขนะศัพท์ในเชิงปฏิบัตินี่เป็นศัพท์ในเชิงของสุขมากถ้าศัพท์ในเชิงปัญญารู้นี่มีเรื่องทุกข์เพราะว่าอันนั้นเกี่ยวกับเรื่องธรรมชาติของสิ่งทั้งหลายเพราะว่าเมื่อสิ่งทั้งหลายมันไม่เที่ยงเกิดดับมันก็อยู่ในภาวะเดิมมันไม่ได้ธรรมดามันเป็นอย่างนั้นนะมันก็เป็นไปตามสภาวะของมันก็สวนทางกับกระแสความยึดมั่นของมนุษย์ทีนี้พอพูดถึงแนวทางของการปฏิบัติคือการเอามาใช้ในการดำเนินชีวิตในพุทธศาสนาก็จะมีเรื่องสุขเนี่ยมากเหลือเกินพระพุทธเจ้าตรัสเรื่องสุขไว้มากนะกระบวนการปฏิบัติที่เคยพูดไปแล้วเนี่ยอย่างเราบอกว่าเราปฏิบัติเพื่อให้เกิดสมาธินี่สมาธินี่ก็เป็นจุดสำคัญอันหนึ่งคนเราจะมีสมาธิได้นี่สุขต้องเป็นตัวสำคัญจนกระทั่งท่านบอกว่าสุขขาปัฏฐานโนสมาธิมีสุขเป็นปัฏฐานปัฏฐานนั้นแปลว่าเหตุใกล้คนเราจะมีสมาธิได้เมื่อจิตเป็นสุขถ้าจิตเป็นทุกข์จิตมันก็ดิ้นรนสิดิ้นรนมันก็อยู่ไม่ได้มันก็สงบไม่ลงมันก็พลกระวนกระวายพลุ่งพล่านดังนั้นคนที่เป็นทุกข์นี่สมาธิเกิดยากต้องสุขพอสุขก็สงบแต่ก็อย่างที่ว่าไอ้สุขกับสมาธินี่มันมีลักษณะอย่างหนึ่งก็คือว่ามันดีไม่ดีมันจะเพลินสงบนิ่งก็เลยเฉยพอเฉยแล้วก็ขี้เกียจเพราะฉะนั้นเข้ากันได้กับเรื่องนี้ในพุทธศาสนาก็ไม่ได้อยู่แค่นี้ไม่ให้ติดอยู่กับสุขใช่ไหมฉะนั้นเรามีข้อปฏิบัติอื่นที่เกี่ยวข้องเยอะเป็นกระบวนการเป็นระบบการฝึกฝนพัฒนามนุษย์มันจะมาอยู่แค่อันเดียวนี่เรื่องสุขก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องทำความเข้าใจอันนี้อย่างในการปฏิบัติที่เจริญแสดงถึงการที่พัฒนาแม้แต่เครื่องมือวัดผลการปฏิบัติเนี่ยมันจะมีเรื่องสุขเยอะนะอย่างชุดหนึ่งที่ผมพูดบ่อยๆเวลาพระพุทธเจ้าตรัสถึงบุคคลกำลังปฏิบัติธรรมเนี่ย
พอปฏิบัติธรรมมาเดินจิตถูกมันจะมีปราโมทย์ร่าเริงเบิกบานใจมีปิติอิ่มใจนะปิติความอิ่มใจปรับปลื้มใจแล้วปัสสัทธิความสงบเย็นผ่อนคลายกายใจแล้วก็สุขสุขก็หมายถึงการที่คล่องใจโปร่งใจโล่งไม่มีอะไรมาบีบคั้นติดขัดคับข้องตรงข้ามกับทุกข์และสิทธิ์แล้วก็สงบเป็นสมาธิพอได้สุขเป็นบรรทัดฐานจิตเกิดสมาธิก็ตั้งมั่นแน่วแน่ไม่มีอะไรกวนไม่กระวนกระวายอยู่ตัวพออยู่ตัวดีก็ถ้าใช้เป็นก็เอาสมาธินี้ไปเป็นฐานในการที่ว่าจิตเหมาะกับการใช้งานเพราะเป็นจิตที่อยู่ตัวของมันแล้วไม่มีอะไรกวนนะมันก็พร้อมจะใช้งานอะไรก็ได้ตามปรารถนาก็นำจิตนี้ไปใช้งานในการที่ว่าพิจารณาสิ่งต่างๆให้เกิดปัญญาเนี่ยจุดมุ่งมันจะมาเผชิญแล้วนอกจากนั้นแล้วจิตเป็นสมาธิมันก็มีพลังทั้งสงบทั้งมีพลังด้วยก็ไปเอื้อในการที่จิตมันใสมันทำงานในการพิจารณาให้เกิดปัญญาได้ผลดีเป้ามันก็จะไปประสานกันสมาธิเป็นฝ่ายสมถะก็ไปเข้ากับปัญญาเป็นฝ่ายวิปัสสนาทำให้ได้ผลแต่ว่าตอนที่ถึงสมาธิซึ่งเกี่ยวเรื่องสุขด้วยเนี่ยมันก็ต้องระวังเขวอย่างที่ว่าถ้าเขวไปก็ไปมัวเพลินกับการฝ่ายหนึ่งก็ใช้พลังจิตที่เป็นสมาธินั้นมุ่งฤทธิปาฏิหาริย์หรือไม่งั้นก็ไปเสวยสุขก็เลยเพลินเกียจคร้านไปเลยนะก็เลยจมอยู่นั่นเป็นสิ่งกล่อมไปนะพุทธศาสนาก็เลยว่าทั้งเห็นคุณค่าของสุขแต่ในเวลาเดียวกันก็ให้ไม่ประมาทระวังโทษที่เกิดจากสุขด้วยเหมือนกันนะต้องระวังทั้งคู่ก็รู้จักใช้นั่นเองอ่ะแต่ว่าในกระบวนการปฏิบัติแล้วเราจะเห็นเยอะเลยเรื่องสุขเนี่ยอย่างที่ว่าข้อคุณสมบัติของจิต5ประการเนี่ยเป็นสิ่งที่ควรจะปลูกฝังไว้เป็นประจำเป็นคุณสมบัติที่ดีคือว่าปราโมทย์ร่าเริงเบิกบานใจปิติอิ่มใจปัสสัทธิสงบเย็นผ่อนคลายกายใจสุขคล่องโล่งโปร่งใจนะแล้วก็สมาธิก็สงบแน่วแน่อยู่ตัวไม่มีอะไรกวนได้นะอันเนี้ยเป็นสิ่งที่มีไว้เป็นประจำแล้วจะทำให้พัฒนาก้าวหน้าไปในการปฏิบัติพระพุทธเจ้าจะตรัสบ่อยธรรมะชุดนี้นะในกระบวนการปฏิบัติก็เลยมาวัดคนปฏิบัติธรรมได้ด้วยว่าปฏิบัติไปแล้วมันได้ไหมเนี่ยถ้าปฏิบัติไปแล้วมันไม่ได้สิ่งเหล่านี้มันอาจจะเกิดความวุ่นวายจิตกลายเป็นแทนที่จะปฏิบัติแล้วจิตดีกลับเป็นจิตวุ่นหนักแสดงว่ามันผิดใช่ไหมมันเป็นเครื่องวัดในตัวเลยแต่ว่าที่พูดในวันนี้มุ่งให้เห็นว่าเรื่องความสุขเนี่ยสำคัญมากในการปฏิบัตินะในแง่ของปัญญารู้จักทุกข์เป็นสิ่งสำหรับปัญญารู้แต่ในแง่ปฏิบัติแล้วมันออกเรื่องสุขแหละมันจะทุกข์น้อยลงตามลำดับมันจะสุขมากขึ้นพระพุทธเจ้าตรัสไว้แห่งหนึ่งบอกถ้ามองเห็นนิพพานเป็นสุขมีทางเจริญก้าวหน้าในการปฏิบัติถ้าเห็นนิพพานเป็นทุกข์หมดทางว่างั้นตรัสไว้อย่างนั้นเลยในพระไตรปิฎกถ้ามองเห็นนิพพานว่าเป็นทุกข์แล้วก็แสดงว่าไปไม่ได้แล้วในการปฏิบัติไม่สำเร็จเพราะนั้นเรื่องสุขนี่ก็เป็นเรื่องที่สำคัญบางทีชาวพุทธนี่มองข้ามไปเน้นเรื่องทุกข์เนี่ยโดยจับผิดแล้วไม่รู้จักหน้าที่ต่ออริยสัจข้อหนึ่งคือทุกข์ต้องจำให้แม่นเลยหน้าที่ต่อทุกข์คือปริญญารู้เท่าทันมันนะแล้วทุกข์เป็นสิ่งสำหรับปัญญารู้หน้าที่ต่อทุกข์เรามีแต่เรื่องรู้เรื่องปัญญาเท่านั้นเราไม่มีหน้าที่ไปเป็นทุกข์นะถ้าเราไปเป็นทุกข์เมื่อไรแสดงว่าพลาดแล้วนะนั่นในการปฏิบัตินี่มันมีแต่ต้องหมดทุกข์น้อยลงแล้วก็สุขมากขึ้นจนกระทั่งว่าสุขชนิดไม่มีทุกข์เหลือเลยก็เป็นบรมสุขเพราะว่ามันไม่มีทุกข์เหลือนั่นเองเพราะฉะนั้นท่านจะใช้คำว่าหมดทุกข์หรือไม่มีทุกข์ก็เป็นอันว่าแสดงว่าเป็นภาวะที่สมบูรณ์เพราะว่าสุขโดยทั่วไปเนี่ยมันยังมีทุกข์เหลืออยู่ลึกลงไปก็คือมีทุกข์แฝงถ้ามันทุกข์หมดจริงๆก็เป็นอันว่าไม่ต้องพูดถึงคำว่าสุขนะอันนี้พระพุทธเจ้าจะตรัสเรื่องสุขไว้เนี่ยมีเยอะแยะหมดนะอย่างในหมวด2เนี่ยนะสำหรับคฤหัสถ์ก็เพียงว่าเป็นสุขของคนที่ควรจะมุ่งหมาย
ควรจะทำให้มีให้เป็นขึ้นพระพุทธเจ้าก็ตรัสไว้นะสุขฤหัสสี่ไปดูในพระไตรปิฎกจะตรัสไว้ด้วยว่าควรจะเข้าถึงอยู่เสมอที่ว่าหนึ่งสุขจากความมีทรัพย์อัตถิสุขสองสุขจากการใช้จ่ายทรัพย์โภคสุขสามอนันตสุขสุขจากการไม่เป็นหนี้แล้วก็สี่อนวัชสุขสุขจากความประพฤติที่ไม่มีโทษทั้งกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมทีนี้มาแปลกันว่าสุขจะเกิดจากการงานไม่มีโทษเลยแปลความหมายกันเป็นการทำงานที่ไม่ผิดกฎหมายเลยไปดูพระไตรปิฎกกันชัดเลยอนวัชสุขสุขเกิดจากการกระทำที่ไม่มีโทษคือยังไงคือมีกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมที่เป็นสุจริต พระไตรปิฎกอธิบายไว้ชัดไม่ใช่หมายถึงว่าไปประกอบการงานอาชีพหลักสูตรที่บอกประกอบการงานก็นั่นแหละมันยุ่งตอนที่ว่าสมากัมมันตะทำการงานชอบใช่ไหมก็เข้าใจเป็นตัวประกอบอาชีพการงานสี่คือคำว่าการงานสมัยก่อนหมายถึงการกระทำการกระทำทางกายนี่สมากัมมันตะทำการงานชอบหมายถึงอะไรเว้นจากปาณาติบาตเว้นจากอทินนาทานเว้นจากกาเมสุมิจฉาจารถูกไหมแล้วทำไมนี่การงานหรือ การงานอะไรล่ะการกระทำที่ถูกต้องมันเป็นสำนวนโบราณเราไปหลงเองเราไปนึกว่าคำว่าการงานของท่านหมายถึงไปประกอบอาชีพการงานหมายถึงการกระทำเนี่ยสุขเกิดจากการงานไม่มีโทษเนี่ยหมายถึงกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมที่สุจริตใครติเตียนไม่ได้ทั้งกายวาจาใจอันนี้เป็นสุขสำหรับคฤหัสถ์แต่มันยังมีอีกอย่างในหมวดสองพระพุทธเจ้าตรัสสุขไว้ตั้งกี่คู่เยอะแยะหมดเช่นว่าคิหิสุขปปชิตสุขสุขของคฤหัสถ์สุขของบรรพชิตแล้วก็มีกามสุขสุขทางกามพระพุทธเจ้าก็ไม่ได้ปฏิเสธนะกามสุขว่าสุขกามไม่มีตรัสว่ากามสุขแต่ว่ามันมีปัญหาที่มันยังมีทุกข์มีโทษกามสุขมีเป็นสุขสุขจากกามมีข้อดีของกามเนี่ยนะท่านเรียกว่ากรรมอัศาธาของกามส่วนดีของกามเป็นยังไงแต่ว่ามันมีส่วนเสียเพราะฉะนั้นส่วนเสียมันอาจจะทำให้เกิดโทษมากมายก็ต้องแก้ไขป้องกันถ้าคนจะเสพกามมีสุขจากกามก็ต้องระวังโทษจากมันด้วยอย่าไปลุ่มหลงโมเมาแล้วพยายามไม่ประมาทแต่ว่ามันยังมีสุขอื่นที่พัฒนาได้กว่านี้นั้นมีกามสุขแล้วมีเนคขมสุขก็คู่กันเนคขมสุขสุขจากการออกจากกามไม่ต้องอาศัยกามแล้วมีอะไรอีกมีอุปธิสุขสุขของคนมีกิเลสเป็นสุขโลกิยะแล้วก็นิรูปธิสุขสุขไม่มีอุปธิสุขแบบโลกุตระเป็นโลกุตระสุขสาสวะสุขสุขที่ยังมีอาสวะอนาสวะสุขสุขที่ไม่มีอาสวะสุขที่มีอาสวะก็ย่ำทำให้วนเวียนอยู่ในสังสารวัฏถ้าเป็นอนาสวะสุขสุขที่ทำให้ไม่มาวนเวียนในสังสารวัฏแล้วก็ยังมีอะไรอีกอริยสุขสุขของพระอริยะอนาริยสุขสุขของอนาริยชนว่างั้นนะแล้วมีอะไรอีกมีสามิสสุขสุขที่อาศัยอามิตรต้องอาศัยเหยื่อล่อต้องอาศัยวัตถุเสพแล้วก็นิรามิตสุขสุขที่จะไม่ต้องอาศัยอามิตรไม่ต้องขึ้นต่ออามิตรไม่ต้องมีวัตถุเสพก็มีสุขได้มีอะไรอีกมีกายิกสุขสุขทางกายเจตสิกสุขสุขทางกายทางใจนะเยอะแยะหมดพระพุทธเจ้าตรัสไว้สาธสุขสุขที่มีความอร่อยแล้วก็อุเบกขาสุขสุขแบบอุเบกขาอุเบกขาก็เป็นสุขกันนะอุเบกขาอย่างในจตุตถฌานนี่เป็นอุเบกขาที่มาประสานระหว่างภาวะจิตที่มีดุลยภาพกับเวทนาที่เป็นอุเบกขาด้วยมาประสานกันอุเบกขาเวทนาปกติสำหรับมนุษย์ปุถุชนมันจะมากับโมหะคือมันเพลินนะที่เคยเล่าให้ฟังอธิบายคนที่เป็นมนุษย์ปุถุชนเนี่ยมันเฉยมันก็สบายถ้าบอกมันมากับโมหะแต่ทีนี้ถ้าเป็นพระอรหันต์นี่อุเบกขาของท่านมากับปัญญาตรงข้ามเลยแล้วอุเบกขา
เวทนาก็จะมากับอุเบกขาฝ่ายสังขารที่เป็นภาวะจิตที่ได้ดุลยภาพเกิดจากปัญญารู้ความจริงเป็นจิตที่ลงตัวเลยนะมีดุลยภาพนะเป็นกลางอันเนี้ยนี่เพียงยกตัวอย่างไว้เห็นว่าพระพุทธเจ้าตรัสเรื่องสุขไว้เยอะแยะนะอันนั้นคำว่าสุขนี่มากมายบางทีชาวพุทธเองไปปฏิบัติก็บางทีไปรังเกียจสุขเลยก็มีบางคนไปเป็นอย่างนั้นเข้าใจไปว่าพระพุทธเจ้าสอนเรื่องทุกข์ให้เห็นทุกข์อะไรต่างๆอะไรไปมองในแง่หาทางทำให้ตัวทุกข์จะได้เห็นทุกข์เพราะนั้นอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่จะต้องทำความเข้าใจจะเทียบกับลัทธินิครนนะในพระสูตรหนึ่งชื่อเทวทหสูตรเคยเล่าให้ฟังแล้วในพระไตรปิฎกเล่ม14เป็นสูตรแรกเลยพุทธเจ้าตรัสถึงเรื่องลัทธินิครนก่อนนี้ที่อื่นก็มีเล่าอันนั้นสั้นดีเล่าให้ฟังซะก่อนพุทธเจ้าเคยตรัสบอกว่ามีลัทธิบางพวกเขาถือว่าสุขจะบรรลุถึงได้ด้วยทุกข์คือลัทธินิครนพุทธศาสนาไม่ได้ถืออย่างนั้นลัทธินิครนก็ถือว่าคนเราจะบรรลุสุขได้ด้วยทุกข์เพราะฉะนั้นเขาจึงบำเพ็ญตบะลัทธินิครนเนี่ยบำเพ็ญตบะนะแกจะทำทรมานร่างกายอย่างที่ผมเคยเล่านะแม้แต่จะโกนผมนี่เขาจะถอนทีละเส้นเลยนะเอาแหนบถอนทีละเส้นเจ็บไหมถอนผมทีละเส้นเนี่ยนะจนหดหัวแหละนะแล้วก็มีการทรมานร่างกายในวิธีต่างๆเยอะแยะนะทีนี้เขาบอกว่าคนเราจะบรรลุสุขได้ต้องด้วยทุกข์เพราะนั้นเขาจึงทรมานร่างกายเพื่อจะได้บรรลุสุขที่แท้จริงนี่ในพุทธศาสนาไม่ถือว่ามนุษย์จะบรรลุสุขได้ด้วยทุกข์ทุกขาปฏิปทาทันทาพิญญาทุกขาปฏิปทาขิปปาพิญญาสุขาปฏิปทาทันทาพิญญาสุขาปฏิปทาขิปปาพิญญามีตั้งเยอะหมายความมนุษย์มีความแตกต่างกันแต่ละบุคคลไม่เหมือนกันในเชิงข้อปฏิบัติบางคนปฏิบัติยากรู้ช้าบางคนปฏิบัติยากรู้เร็วบางคนปฏิบัติสุขง่ายรู้ช้าบางคนปฏิบัติเป็นสุขแล้วก็รู้ไวก็มีแต่นี้เป็นเพียงแยกประเภทบุคคลแต่เอาหลักการในแง่หลักการก็พุทธศาสนาไม่ถือว่าสุขจะต้องบรรลุได้ด้วยทุกข์สุขก็บรรลุได้โดยการทำเหตุแห่งความสุขสิว่างั้นนะเหตุปัจจัยที่จะทำให้เป็นสุขซึ่งเหตุปัจจัยเนี่ยมันก็มีหลายอย่างนะซึ่งมันไม่จำเป็นจะต้องเป็นอย่างหนึ่งอย่างเดียวเอาทีนี้มาสู่เทวทหสูตรอันนี้จะขยายความเรื่องสุขไม่จำเป็นต้องบรรลุได้ทุกข์เนี่ยชัดยิ่งขึ้นพระพุทธเจ้าก็ตรัสบอกว่านี่นะพวกมันมีลัทธิอยู่พวกหนึ่งเขาถือว่าคนเราจะได้สุขได้ทุกข์ยังไงหรือไม่สุขไม่ทุกข์ก็ตามเนี่ยเป็นเพราะกรรมที่ทำไว้ในชาติก่อนเป็นปุพเพกตะเหตุวาทพระพุทธเจ้าก็ตรัสว่าพวกนิครนเนี่ยเขามีความเห็นอย่างนี้อันนี้ในเมื่อถือว่าสุขทุกข์จะได้ยังไงมันขึ้นต่อกรรมที่ทำไว้ในชาติปางก่อนพวกนิครนก็เลยจะต้องทำให้กรรมในชาติปางก่อนหรือกรรมเก่าเนี่ยหมดสิ้นไปเสียทำไงจะทำให้กรรมเก่าหมดสิ้นไปก็ทำได้ในการบำเพ็ญตบะเพราะนั้นพวกนิครนซึ่งปัจจุบันเรียกศาสนาเชนเนี่ยก็จะบำเพ็ญตบะด้วยการบำเพ็ญตบะนั้นก็จะทำให้กรรมเก่าเนี่ยสิ้นไปแล้วก็ไม่ทำกรรมใหม่ทำกรรมเก่าให้สิ้นไปไม่ทำกรรมใหม่เมื่อไม่ทำให้ทำเมื่อบำเพ็ญตบะทำกรรมเก่าให้สิ้นไปแล้วเนี่ยเมื่อกรรมเก่ามันสิ้นไปแล้วเราก็ไม่ถูกบังคับเข้าใจไหมฮะเพราะว่าไอ้ที่เราจะเป็นยังไงเนี่ยเป็นเพราะกรรมเก่ามันบังคับตัวเราอยู่พอบำเพ็ญตบะแล้วทำให้หมดกรรมเก่าไอ้กรรมเก่าหมดไปกรรมใหม่ก็ไม่ทำก็ไม่มีอะไรมาบังคับเมื่อเราไม่ถูกบังคับนะกรรมสิ้นไปทุกข์ก็สิ้นไปด้วยทุกข์สิ้นเวทนาก็สิ้นไปทุกข์ก็หมดนะทุกข์ก็ไปอนุโมทนะนี่คือลัทธินิครนนะมองในทัศนะพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าถือว่าลัทธินิครนนี่เอาทุกข์มาทับถมตนโดยไม่มีเหตุผลนะก็ตัวเองอยู่นะแล้วก็ไปเอาทุกข์มาทับถมมาเป็นตบะนะ
เป็นทุกข์ที่ว่าตัวเองไม่ได้มีถ้าตัวเองมีทุกข์อยู่แล้วก็มีอยู่แล้วแถมไปเอาทุกข์มาเพิ่มให้ตัวเองมันเป็นตบะทรมานร่างกายอันนี้พระพุทธเจ้าก็เลยตรัสหลักเรื่องความสุขในพุทธศาสนาหรือเป็นข้อปฏิบัติต่อสุขและทุกข์นี่สรุปได้เป็น4ข้อด้วยกัน 1. ไม่เอาทุกข์ทับถมตนที่ไม่มีทุกข์นะหนึ่งแล้วนะหนึ่งไม่เอาทุกข์ทับถมตนที่ไม่ได้เป็นทุกข์ 2. ไม่ละทิ้งสุขที่ชอบทำท่านใช้คำว่าธรรมิกังสุขังณปริจจชติไม่ละทิ้งสุขที่ชอบทำ 3. ถึงแม้ในสุขที่ชอบทำนั้นก็ไม่สยบไม่ล่มหลงมัวเมานี่เอาแล้วนะสุขที่ชอบทำนั้นเราไม่ละทิ้งแต่ก็ไม่สยบไม่หลงมัวเมาในสุขแม้แต่ที่เป็นธรรมนั้นนะแล้วก็ 4. เมื่อรู้เข้าใจอยู่ว่าเหตุของทุกข์ยังไม่หมดไปก็เพียรพยายามปฏิบัติเพื่อให้ทุกข์หมดสิ้นอันนี้จะเห็นเป็นลำดับเลยนะฮะขอทวนอีกทีหนึ่ง ไม่เอาทุกข์ทับถมตนที่ไม่มีทุกข์ 2. ไม่ละทิ้งสุขที่ชอบทำ 3. แม้ในสุขที่ชอบทำนั้นก็ไม่สยบลุ่มหลงโมเมา 4. เมื่อรู้เข้าใจอยู่ว่าเหตุของทุกข์ยังไม่หมดไปก็รู้จักปฏิบัติเพื่อให้ทุกข์หมดสิ้นไปเสีย 4 ขั้นของนิครนนี่เอาทุกข์ทับถมตนที่ไม่มีทุกข์ก็เลยละทุกข์ละทิ้งสุขที่ชอบทำที่ควรจะมีแต่ทีนี้คนที่ได้สุขชอบทำแล้วก็มักสยบลุ่มหลงซะอีกใช่ไหมก็ติดแล้วก็ไม่กล้าไปอีกขั้นหนึ่งก็คือว่าเหตุของทุกข์ยังไม่หมดไปนี่ไอ้คนที่มีสุขทั่วไปเนี่ยยังไม่หมดเหตุแห่งทุกข์ใช่ไหมเมื่อยังไม่หมดเหตุแห่งทุกข์นี่มันก็ทิ้งศักยภาพเชื้อของการที่จะเป็นทุกข์ได้อยู่เพราะนั้นพุทธศาสนาก็ปฏิบัติให้หมดทุกข์ก็คือให้มันสิ้นเหตุของทุกข์ไปซะเลยอันนี้ก็จึงต้องถึงขั้นที่ปฏิบัติตามหลักศีลสมาธิปัญญาไตรสิกขาจนกระทั่งถึงกระบวนการภายในที่ว่าเป็นสมถะวิปัสสนาให้ปัญญารู้ความจริงของสัจธรรมจนกระทั่งว่าทุกข์มันเป็นภาวะอยู่ในธรรมชาติตามธรรมดาของสังขารมันก็เป็นทุกข์ตามธรรมชาติไม่เข้ามาเป็นทุกข์ในตัวเราจิตก็เป็นอิสระไปได้นี่ก็กำจัดถึงเหตุปัจจัยแห่งทุกข์เลยก็เป็นอนุ4ขั้นนี่ข้อปฏิบัติต่อทุกข์ในพุทธศาสนาที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้นะเป็นหลักที่สำคัญดีเราจะได้มองถูกต้องเมื่องั้นแล้วการปฏิบัติต่อทุกข์ต่อสุขนี่อาจจะพลาดได้นะหลักใหญ่ที่ว่าไปต้นก็คือว่าทุกขังปริญญายังทุกขาริยสัจเป็นสิ่งสำหรับปัญญารู้นะอย่าไปเป็นทุกข์นะแล้วก็มาหลักนี้อีกหลักนี้4ข้อเนี่ยเอาไว้ได้และช่วยได้เยอะเลยทีนี้เป็นอันว่าพวกนิครนก็เป็นพวกที่เอาทุกข์มาทับถมตนก็เลยพลอยละทิ้งสุขที่ชอบทำทีนี้คนที่ไม่ละทิ้งสุขบางทีก็ไม่เอาทั้งสุขที่ไม่ชอบทำก็เอาอันนั้นก็พลาดแล้วใช่ไหมนี่ท่านให้เอาแต่สุขที่ชอบทำแล้วก็สุขที่ชอบทำคนนี่แม้ได้สุขที่ไม่ชอบทำก็หลงยิ่งมาสุขชอบทำก็หลงอีกแหละหลงหมกมุ่นมัวเมาก็ไปไม่รอดแล้วเชื้อแห่งทุกข์เหตุแห่งทุกข์ที่มีอยู่ก็ไม่แก้ไขเพราะนั้นจะต้องก้าวไปให้ครบนี้พอมาในการปฏิบัติพระพุทธเจ้าก็สอนวิธีปฏิบัติต่อทุกข์ให้ถูกต้องซึ่งเป็นท่าทีต่อทุกข์อย่างถูกต้องซึ่งไม่จำเป็นจะต้องไปทำให้ตัวเองทุกข์ด้วยซ้ำนะ1การปฏิบัติที่บอกว่าจะกำจัดเหตุแห่งทุกข์ให้หมดสิ้นไปเลยเนี่ยการปฏิบัติแม้ในข้อสุดท้ายข้อ4ที่สูงสุดเนี่ยก็ไม่จำเป็นจะต้องเป็นทุกข์1แล้วนะ1ไม่จำเป็น2เป็นทุกข์มีวิธีปฏิบัติแต่2ในบางกรณีพระพุทธเจ้าก็ตรัสว่ามันก็มีอยู่ที่ว่าเราอาจจะต้องฝึกตนพัฒนาตนแล้วจะต้องยอมทุกข์บ้างในกรณีอย่างนี้ก็คือเพื่อฝึกตนเพราะว่าถ้าไม่ยอมก็คนเรามันจะเอาอย่างใจตนนี่มันนึกแต่ในแง่ตัณหาใช่ไหมจะสนองตัณหาของตัวเองนี่
อันนี้พอไปฝืนตัณหาเข้ามันกลายเป็นทุกข์โดยที่จริงนั้นถ้าคนที่ฝึกแล้วจะไม่ทุกข์ใช่ไหมแต่ว่าคนที่ยังไม่ได้ฝึกนี่มันมองเห็นเป็นทุกข์ฉะนั้นในกรณีนี้ก็ต้องฝึกยอมทุกข์บ้างนั้นการที่ปฏิบัติในระหว่างนั้นการที่ว่าอาจจะต้องมีการทุกข์บ้างนี่ก็มีได้พระพุทธเจ้าก็เปรียบเทียบบอกในกรณีอย่างนี้ก็เหมือนกับเราจะดัดลูกศรให้ตรงการที่จะดัดลูกศรให้ตรงคือหมายความพัฒนาชีวิตฝึกตนให้ดีให้เป็นชีวิตที่ดีงามสมบูรณ์เป็นชีวิตที่ได้ฝึกฝนพัฒนาดีแล้วเนี่ยบางทีมันก็ต้องมีการดัดกันบ้างว่างั้นนะเหมือนกับลูกศรที่จะดัดให้ตรงคนโบราณเขาจะดัดลูกศรนี่เขาใช้ไฟหล่นใช่ไหมเขาเรียกว่าข่าผมก็ไม่รู้จักไม่เคยเห็นนะคือเอาลูกศรมาวางบนข่าก็คงจะเป็นที่สำหรับตั้งวางลูกศรแล้วก็เอาไฟลนแล้วก็ดัดบอกว่าเนี่ยเขาจะดัดลูกศรให้ตรงเขาต้องใช้ไฟลนก็เหมือนกับผู้ที่จะปฏิบัติเพื่อกำจัดเหตุแห่งทุกข์ให้สิ้นก็อาจจะต้องมีการที่มองในแง่ของตัวเองที่เคยมากับการเห็นสิ่งเหล่านี้เป็นสุขหรือตามใจตัวเองแบบนี้นะเมื่อมาปฏิบัติอย่างนี้ก็รู้สึกว่ามันเป็นทุกข์ไปก็ทำด้วยเจตนาเพื่อฝึกตนเองนะมันก็อาจจะต้องลำบากหรือทุกข์บ้างในกรณีนี้ก็ถือเป็นเรื่องฝึกไปนะแต่ไม่ใช่เป็นเรื่องของการเอาทุกข์มาทับถมตนนะแต่เป็นเรื่องของกระบวนการฝึกซึ่งมันอยู่ในเรื่องของตัวเองที่ว่าเมื่อเจอสภาพอย่างนี้มันจะเอาแต่ใจของตัวเองตามสบายในความเคยชินตามอำนาจตัณหาหรือกระแสกิเลสก็เลยมองเห็นการปฏิบัติอย่างนี้เป็นทุกข์ซึ่งถ้าฝึกตัวเองดีแล้วก็จะไม่รู้สึกอะไรดังนั้นก็จะต้องมีการฝึกกันบ้างถ้ามองความยากลำบากหรือทุกข์นี้เป็นเรื่องของการฝึกฝนตัวเองมันก็เป็นขั้นหนึ่งในกระบวนการปฏิบัติให้ผ่านไปเพื่อจะกำจัดเหตุแห่งทุกข์ให้หมดสิ้นไปนี่ให้หลักการทั่วไปก่อนนี่พรุ่งนี้ถ้ามีเวลาก็จะต่อไปถึงสุขในระดับต่างๆนะว่าคนเรานี่สามารถพัฒนาชีวิตให้มีความสุขในลักษณะต่างๆประเภทต่างๆได้อย่างไรบ้างซึ่งที่จริงก็พูดไปเยอะแล้วนะแต่คล้ายๆว่าเอามาพูดเฉพาะในเรื่องสุขกันอีกทีหนึ่งนะคล้ายๆประมวลจากที่พูดไปแล้วพอพูดไปแล้วกระจายอยู่โน่นอยู่นี่ก็วันนี้ก็มีอะไรไหมฮะเฉพาะสำหรับวันนี้โดยตรงที่เป็นเรื่องคำถามข้อสงสัยถ้าไม่มีก็จะผ่านไปก่อนขณะนี้ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนา FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์บัดนี้จัดแสดงธรรมะเพื่อเป็นอุปการะแก่การปฏิบัติกรรมฐานของท่านสาธุชนทั้งหลายสืบต่อไปแต่การมาถึงเรื่องสัญญาข้อที่5คือการกำหนดหมายเห็นโทษของกิเลสอันนั้นแล้วก็เปลี่ยนพยายามละแต่ในที่นี้ทรงเน้นไปที่กิเลสซึ่งเกิดขึ้นปรุงจิตเมื่อเกิดขึ้นแล้วจะสร้างความเปลี่ยนแปลงภายในจิตให้ออกไปในลักษณะเร่าร้อนสัดสายกวัดแกว่งจนถึงกับมีลักษณะแผดเผาที่รุนแรงบังเกิดขึ้นในกลุ่มนี้ก็คือกลุ่มของกิเลสทั้งหลายอย่างที่เคยศึกษามาประเด็นสำคัญผู้ศึกษาจะต้องมองเห็นโทษจนประจักษ์แก่ใจของตนเองเสียก่อนเพราะถ้าหากว่ายังไม่เห็นโทษความคิดที่จะหลีกหนีหรือลดละบรรเทาก็จะเกิดขึ้นไม่ได้การพิจารณาเห็นโทษนั้นอาจจะศึกษาจากพฤติกรรมของบุคคลอื่นที่กระทำไปด้วยอำนาจของความรุนแรงเหล่านั้นหรืออาจจะมองผลที่เกิดขึ้นจากความรุนแรงที่บุคคลในหลายฝ่ายกระทำหรือจะมองจากบ
บทเรียนในอดีตของตนเองเพราะว่าแต่ละคนนั้นได้เคยทำอะไรไปตามอำนาจของกิเลสในลักษณะนั้นๆมาบ้างแล้วจะมากหรือน้อยก็ตามตัวอย่างก็เป็นบทเรียนที่จะก่อให้เกิดความคิดสร้างเสริมสำนึกก็จะมีความคิดในทางที่หลาบจำไม่พยายามให้ความรู้สึกเหล่านั้นบังเกิดขึ้นในโอกาสต่อไปหรือว่าอย่างนั้นก็ลองดูขณะที่ความรู้สึกเหล่านั้นบังเกิดขึ้นภายในจิตของเราเองจะเห็นว่าจิตใจนั้นได้เปลี่ยนแปลงไปในลักษณะที่เราร้อนรุนแรงส่วนอาการนั้นได้จำแนกแสดงเอาไว้หลายวิธีด้วยกันแต่พูดง่ายๆก็คือร้อนก็เป็นพวกของไฟที่สงสัยคำว่าอัคคิคือไฟตอนก่อนนั้นได้พูดมาถึงเรื่องของกามวิตกคือจิตที่เหนียวนึกหรือตรึกนึกไปถึงสิ่งที่ตนใคร่ตนพอใจโดยหน้าความรู้สึกที่ท่านเรียกว่ากิเลสกามคือกิเลสเป็นเหตุให้ตรึกนึกถึงเรื่องเหล่านั้นในทางของการปฏิบัติหรือแนวทางในการปฏิบัตินั้นจะส่งสอนแนวเดียวกันเพราะว่าเป็นเรื่องของกิเลสด้วยกันข้อต่อไปก็คือพยาบาทวิตกคือจิตที่ตรึกนึกหรือเหนียวนึกไปด้วยอำนาจของความอาฆาตพยาบาทข้อนี้ผู้ปฏิบัติธรรมจะต้องมองเห็นทั้งระบบของกิเลสสายนี้ที่มีความหยาบความละเอียดที่แตกต่างกันออกไปแต่การของมันนั้นพอเกิดขึ้นแล้วจะต้องมีความแผดเผาและจะมีความร้อนปรากฏให้เห็นแก่จิตของตัวเองในขณะนั้นๆเป็นความยินดีความไม่ยินดีความไม่ชอบความหงุดหงิดความรุ่มง่านการกระทบกระทั่งทางใจความโกรธด้วยความอาฆาตด้วยความพยาบาทด้วยการประทุษร้ายก็แล้วแต่จะเรียกเราจะเห็นว่าที่จริงท่านเรียกอาการของกิเลสออกไปมากมายแก่กองจริงๆแล้วก็คือความโกรธนั่นเองเพียงแต่ว่าอาการลักษณะเขาปรากฏในที่นั้นๆไม่เหมือนกันมีความรุนแรงออกมาไม่เหมือนกันโดยคำที่นำมาเรียกจึงสามารถสะท้อนความรู้สึกเหล่านั้นออกไปเป็นรูปธรรมได้เป็นโทสะแปลว่าประทุษร้ายหมายความว่าจะต้องมีผลกระทบต่อใจตัวเองก่อนแล้วถึงไปประทุษร้ายกับบุคคลอื่นการประทุษร้ายนั้นอาจจะออกมาทางกายก็ได้อาจจะออกมาทางวาจาก็ได้อยากจะนึกแช่งภายในใจมุ่งให้เกิดความพิบัติต่อบุคคลที่เราไม่ชอบก็ได้แต่ว่าบางครั้งถ้าหากว่ามีความรุนแรงที่ต่อเนื่องไม่ยอมหย่อนหรือไม่ยอมหยุดก็อาจจะออกมาทางกายทางวาจาทางใจในลักษณะที่ต่อเนื่องกันไปเป็นความรุนแรงที่บังเกิดขึ้นก็ได้คุณสังเกตว่าเวลาพวกนี้เกิดขึ้นแล้วไม่ยอมลดพฤติกรรมของบุคคลที่ออกมาทางกายทางวาจาก็จะมีอาการที่ต่อเนื่องเช่นสมมติก็โกรธแล้วมีการด่าว่าก็จะด่าว่าได้นานๆโดยทุบตีชกต่อยก็จะทุบตีชกต่อยได้นานๆแต่ว่าอาการทุบตีชกต่อยนั้นที่จริงแล้วมันเพิ่มขึ้นมาด้วยเพราะการที่เราต่อยนั้นเป็นการระบายความโกรธออกไปแต่คนอื่นต่อยตอบมันก็เพิ่มความโกรธให้แก่เราเพราะงั้นมันก็เทความโกรธใส่กันไปใส่กันมาแต่บางครั้งก็หมดเรี่ยวหมดแรงไปด้วยกันหรืออาจจะต้องฆ่ากันนั่นก็คืออาการที่เราเห็นได้ชัดว่ามันต่อเนื่องคือโทสะที่มันเกิดขึ้นมันต่อเนื่องแล้วก็ไม่ยอมหยุดแต่ที่จริงถ้าให้ทำได้ฝ่ายเดียวมันก็หยุดได้แต่พอดีฝ่ายหนึ่งก็โต้ตอบมาด้วยแล้วก็เพิ่มให้เราเรื่อยๆทีนี้ลักษณะของความคิดเหล่านี้บางครั้งก็ไม่แรงจนถึงขนาดนั้นเพียงแต่ว่าอยู่ภายในใจมุ่งมา่ปรารถนาที่จะเห็นความพิบัติเดือดร้อนเกิดขึ้นแก่ผู้กระทำบางทีก็ออกมาในรูปของอาฆาตบางทีก็ออกมาในรูปของพยาบาทในรูปของอาฆาตนั้นอาจจะทำให้ใจสายไปในการทั้งสามหรือในบุคคลในสัตว์ทั้งหลายแล้วก็มีความต่อเนื่องในบุคคลในสัตว์ที่เราปรารภเหล่านั้นด้วยจนอาจจะปรารภคนคนหนึ่งแล้วได้เชื่อมโยงกับอีกคนหนึ่งเป็นเหตุให้เกิดพยาบาทก็ได้หรือเป็นเหตุลดพยาบาทลงไปก็ได้ก็แล้วแต่ว่าสติปัญญาที่เกิดขึ้นปรุงจิตทำให้มองบุคคลนั้นในแง่ไหนเป็นตัวอย่างว่าเราเกิดไม่ชอบนายกนายกก็ทำให้เราไม่มีความพอใจในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง
พอดีรู้คนนั้นเป็นพ่อแม่ของนายกก็เกิดโกรธพ่อแม่เข้าไปด้วยรู้ว่าคนนั้นเป็นเพื่อนของนายกก็โกรธเพื่อนนายกตามเข้าไปด้วยนี่เป็นลักษณะลามปามของความคิดซึ่งอาจจะโกรธเหมาเป็นตำบลเป็นอำเภอหรือเป็นจังหวัดเป็นภาคไปเลยก็ได้ตลอดถึงเป็นชาติไปเลยก็ได้ก็ให้เราสังเกตคำพูดที่อยู่ในความรู้สึกนึกคิดของคนไทยแต่ก็ไม่เคยมีใครคิดพิสูจน์ทดสอบมันเป็นจริงได้หรือไม่ที่เราพูดว่าเจองูก็แขกให้ตีแขกก่อนจะเห็นได้ว่านั่นเป็นอาการของพยาบาทของใครก็ไม่รู้คนใดคนหนึ่งที่มีการกระทบกระทั่งกับคนแขกแล้วก็สร้างความรู้สึกเหล่านั้นแล้วก็พยายามที่จะดึงคนอื่นเข้ามาเป็นแนวร่วมกับตนเพื่อให้รู้สึกจริงชังแขกร่วมกับตนซึ่งว่าก็ตามความเป็นจริงแล้วเป็นเรื่องเฉพาะคนกับคนหนึ่งกับคนหนึ่งเท่านั้นเองสมมุติว่าจะมีมันก็เป็นเรื่องอาจจะเป็นคนไทยคนหนึ่งกับคนแขกคนหนึ่งแต่ว่าเพราะเวลาโทสะเกิดขึ้นนั้นโมหะเพิ่มตามขึ้นไปด้วยเพราะสติปัญญาที่จะแยกแยะพิจารณาโดยเหตุโดยผลเป็นเรื่องของใครเรื่องของคนนั้นกรรมใครกรรมของคนนั้นมันก็แยกไม่ออกมันเกิดเหมาออกมาในลักษณะอย่างนั้นที่เราพูดกันว่าเป็นการเหมาโลกความอาฆาตพยาบาทพระพุทธเจ้าจึงทรงสอนไว้ในแง่มุมต่างๆที่จริงเราก็เคยเจอในพวกของนิวรณ์หรือพวกตัวในที่อื่นเพราะจริงๆแล้วกิเลสมันก็สามสายนี่เองแต่ทรงสอนให้เห็นว่าความพยาบาทนั้นจะเหมือนโรคที่มันเกิดขึ้นในร่างกายเรามันเกิดขึ้นแล้วจะทำที่เสียดแทงแผดเผาก่อให้เกิดความเร่าร้อนรุนแรงแล้วแสดงอาการออกมาในลักษณะต่างๆคราวนี้ลองสังเกตพิจารณาดูใจตัวเองมาดูอาการที่ปรากฏที่ใจอย่างต่อเนื่องหรือไม่ต่อเนื่องตลอดถึงที่ออกมาทางกายกับทางวาจาแม้ในอยู่ในถ้ำอยู่ในที่รับเพียงคนเดียวก็อาจจะแสดงออกมาจะรู้สึกหงุดหงิดนอนไม่หลับกระสับกระส่ายก็เกิดความรู้สึกอาฆาตพยาบาทเสียดแทงเอาในขณะนั้นๆบางครั้งอาจจะลุกขึ้นมาและแสดงอาการใดๆอย่างหนึ่งเป็นอาการของงุ่นง่านไม่สามารถที่จะควบคุมความนึกคิดเหล่านั้นเอาไว้ได้หรือบางทีอาจจะเป็นประทุษร้ายอะไรอาจจะทุบอาจจะหยิกอาจจะกวนอาจจะเตะต่อยวัตถุสิ่งของต่างๆที่ใกล้ตัวหรืออาจจะจับสิ่งของโยนไปต่างๆเป็นต้นนี่คือการไหลของกิเลสที่มันไหลออกมาจากจิตแล้วก็ควบคุมอาการทางกายของบุคคลให้วิปริตออกไปด้วยประการต่างๆเพราะฉะนั้นผู้ปฏิบัติจะต้องมองเห็นโทษในลักษณะดังกล่าวแล้วคืออาจจะมองจากคนอื่นก็ได้อาจจะมองจากเราเองในอดีตก็ได้หรืออาจจะมองจากเราในขณะนั้นๆก็ได้มองเห็นโทษประจักษ์แก่ใจแล้วก็เพียรพยายามที่จะบรรเทาซึ่งสังเกตว่าทรงสอนระดับบรรเทาไว้ในตอนต้นเพราะจริงๆการจะดับความรุนแรงของกิเลสในลักษณะนี้พูดง่ายแต่ว่าการปฏิบัติแล้วเป็นเรื่องที่ทำได้ยากบางทีก็พยายามกันตั้งนานยังไม่ได้มีความเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นภายในใจขั้นตอนในที่นี้ทรงจำแนกแสดงไว้เป็น5 ขั้นตอนด้วยกันแต่เรื่องของขั้นตอนนั้นอย่าไปติดใจในรูปแบบไว้มากเกินไปเพราะจริงๆแล้วจะสำเร็จประโยชน์ในแนวเดียวกันเพียงแต่เป็นโวหารในการเทศการสั่งสอนเพื่อให้รู้ทันอารมณ์ที่บังเกิดขึ้นแล้วก็แก้ปัญหาที่ปรากฏขึ้นในขณะนั้นๆเท่านั้นอันนี้เช่นยกตัวอย่างว่าเราพยายามทำใจสงบด้วยบทของพุทโธแต่พอดีช่วงหายใจเรายาวไปในขณะที่จากพุทถึงโธนั้นก็มีช่องว่างอยู่อาจจะมีความรู้สึกแป๊บๆของกิเลสผ่านเข้ามาภายในใจเพราะงั้นเราจะใส่พุทโธออกเอาพุทโธเข้าพุทโธออกหรือพุทโธธัมโมสังโฆก็ได้แต่หายใจยาวๆไม่จะเป็นเรื่องที่มีปัญหาอะไรเพราะว่าจุดมุ่งหมายจริงๆไม่ได้อยู่ที่ว่าพุทโธธัมโมสังโฆหรือว่าจะพุทเข้าโธออกแต่ว่าอยู่ที่ใจสงบจากนิวรณ์เป็นประการสำคัญเพราะงั้นทำด้วยอุบายวิธีใดก็ตามที่นิวรณ์สงบไปได้การกระทำเช่นนั้นก็ชื่อว่าเป็นการกระทำที่ถูกต้องการที่จะกำหนดหมายให้เห็นโทษของกิเลสและเพียรพยายามลดละก็มีลักษณะเช่นเดียวกันบางครั้งจะทรงสอนละอย่างเดียวซึ่งหมายความว่าเกิดขึ้นในขณะนั้นก็พยายามละที่เกิดขึ้นแล้วก็พยายามละคือมองในแง่เดียวในแง่ละบางทีทรงใช้คำว่าภาณะแล้วก็ภาวนาคือส่วนที่เกิดขึ้นในขณะนั้นก็พยายามละส่วนที่เกิดขึ้นแล้วก็พยายามละด้วยแต่ในขณะเดียวกันความดีต่างๆที่ยังไม่เกิดก็พยายามสร้างขึ้นและที่เกิดขึ้นแล้วก็พยายามรักษาไว้นี่ก็เรียกว่าแนวภาณะภาวนาหรือละชั่วประพฤติดีนั่นเองแต่
แต่บางครั้งจะทรงสอนในแนวหนึ่งที่เราเรียกว่าแนวของสัมมาประธานคือสัมมาวายามะได้แก่ความเพียรพยายามในทางที่ชอบวันนี้ก็แบ่งออกเป็น4 ขั้นตอนในส่วนของความชั่วก็ว่าไว้2 ขั้นคือส่วนที่ยังไม่เกิดก็พยายามป้องกันส่วนที่เกิดแล้วก็พยายามละของความดีนั้นส่วนที่ยังไม่เกิดก็พยายามสร้างขึ้นส่วนที่เกิดขึ้นแล้วก็พยายามรักษาไว้แล้วก็พัฒนาต่อไปนั่นแสดงว่าเป็นการสอนในแนวของสัมมาวายามะที่กินได้รอบตัวแต่บางอย่างก็อาจจะสอนแนวภาวนาเฉยๆแต่ที่เคยยกตัวอย่างว่าเหมือนกับสอนให้นำน้ำสะอาดใส่เข้าไปในสระที่มีน้ำขุ่นโดยไม่ต้องพูดถึงน้ำขุ่นเพราะปริมาณของน้ำที่สะอาดนั่นเองจะทำหน้าที่สลายน้ำขุ่นภายในสระให้จางลงไปจนกลายเป็นน้ำใสในที่สุดได้การปฏิบัติธรรมะก็มีลักษณะอย่างนั้นเพราะฉะนั้นเมื่อได้ยินได้ฟังในเชิงรูปแบบว่าอย่างนั้นเขาว่าอย่างนั้นองค์นี้ว่าอย่างนี้หรือนัยยะหนึ่งว่าอย่างนั้นทำไมจึงแตกต่างกันโดยจะมองที่ผลซึ่งเกิดขึ้นจากการปฏิบัติเป็นประการสำคัญพอถ้าผลปฏิบัติออกมาในลักษณะสงบกิเลสได้ก็ใช้ได้หรือว่าไม่งั้นอาจจะมองในด้านเพิ่มของการเพิ่มขึ้นของธรรมะเห็นว่ามีธรรมะบังเกิดเพิ่มขึ้นภายในจิตก็ถือว่าใช้ได้เหมือนกันเพราะการที่ธรรมะบังเกิดเพิ่มขึ้นนั้นแสดงว่ากิเลสลดหรือว่าการที่กิเลสลดลงไปแสดงว่าธรรมะเพิ่มมันก็เป็นการสะท้อนกลับไปกระพาให้เห็นภายในใจของบุคคลในขณะนั้นๆแต่ในที่นี้ทรงสอนไว้เป็น5 ขั้นเราต้องทำให้ได้ขั้นใดขั้นหนึ่งในชั้นแรกก็คือไม่รับได้แก่การปฏิเสธอารมณ์ที่ก่อให้เกิดความอาฆาตพยาบาทที่จริงพยาบาทนั้นเป็นช่วงต่อมาคือต้องป้องกันไม่ให้เกิดความไม่ยินดีไม่พอใจความโกรธความหงุดหงิดความประทุษร้ายเป็นต้นซึ่งต่อไปนั้นจะตกค้างมาเป็นพยาบาทต้องป้องกันความรู้สึกเหล่านี้เอาไว้ซึ่งจะเห็นได้ว่าถ้ามองจะสายกับความไม่ประมาทก็คือการระมัดระวังใจของตนเอาไว้อย่าให้เกิดความขัดเคืองในอารมณ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความขัดเคืองอารมณ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความขัดเคืองนั้นอาจจะผ่านมาทางตาหูจมูกลิ้นกายหรืออาจจะเป็นการตรึกนึกขึ้นภายในใจแต่การตรึกนึกนั้นจะเห็นได้ว่าอาจจะตรึกนึกประรบเรื่องราวในอดีตก็เกิดขัดเคืองได้ประรบเรื่องราวในปัจจุบันที่ปรากฏในขณะนั้นๆก็เกิดขัดเคืองได้หรืออาจจะมีการคาดหมายว่าการกระทำของบุคคลนั้นจะเป็นภัยเป็นอันตรายต่อเราในโอกาสข้างหน้าก็อาจจะเกิดความพยาบาทขึ้นมาได้เช่นเดียวกันดังการไม่รับจึงในชั้นแรกก็คือไม่ใส่ใจต่ออารมณ์ที่ผ่านมาตามประสาทสัมผัสเพื่อจะถอยห่างออกไปก็แล้วแต่กรณีนั้นเพราะบางอย่างเราก็ถอยห่างได้บางอย่างไม่สามารถที่จะหลีกเว้นได้เราก็ต้องใช้ความไม่สนใจหรือไม่ใส่ใจต่ออารมณ์ที่มากระทบทางประสาทสัมผัสในขณะนั้นๆทีนี้จิตเวลาเหนียวนึกนั้นจะต้องมีสติระลึกรู้ทันเรานึกเรื่องอะไรนึกไปเพื่ออะไรนึกไปแล้วได้ประโยชน์อย่างไรเมื่อมีการจำแนกจะแยกออกไปถึงผลที่เราจะได้จากการตรึกนึกได้จะเห็นได้ชัดว่าการตรึกนึกด้วยแรงดันของกิเลสที่มีความรุนแรงจะไม่เกิดประโยชน์อะไรขึ้นมาเลยพอใจเองก็จะเร่าร้อนและถ้าทำอะไรไปทางกายทางวาจาตามความรุนแรงของกิเลสในขณะนั้นมันก็กลายเป็นทุจริตทางกายทางวาจาก็กลายเป็นการสั่งสมบาปขึ้นในจิตสันดานของตนเพราะได้จึงสอนให้พยายามไม่รับในตอนต้นเรียกว่าไม่มนสิการคือไม่ใส่ใจถึงแม้จะมีคำด่าคำว่าผ่านมาหรือการกระทำในลักษณะยั่วยุโดยประการต่างๆของบุคคลทั้งหลายที่จริงแล้วคุณสังเกตว่าถ้าเราเฉยๆมันก็ไม่มีอะไรจนนั้นเราคนด่าเราก็ยินบ่อยๆแต่ว่าเราไม่เอาตัวเราเข้าไปรับแล้วก็เรื่องนั้นก็ไม่มีอิทธิพลอะไรต่อความรู้สึกของเราแต่ที่แกสามารถสร้างเป็นความโกรธความไม่พอใจความอาฆาตพยาบาทได้เพราะเราไปรับเขาก็ด่าเราอย่างที่ทรงแสดงไว้เป็นรูปของพุทธภาษิตที่จำทรงนั้นแปลว่าเมื่อใดบุคคลไปปลุกใจว่าคนนั้นได้ด่าเราคนนั้นประทุษร้ายเราคนนั้นไปประหารเราคนนั้นไปทำลายทรัพย์สินญาติพี่น้องของเราเป็นต้นเรื่องของบุคคลนั้นไม่สงบหรอกเพราะอะไรเพราะใจมันจะสายหาเรื่องไปเรื่อยๆแม้จะไม่มีเรื่องก็ไปคิดคาดหมายเอาว่ามีเรื่องหรือว่าเขามุ่งประทุษร้ายต่อตนเองทุกวันนี้ผมสังเกตว่าบางครั้งบางโอกาสแม้เราเดินไปในที่ใดที่หนึ่งเจอคนก็ซุบซิบกันก็หันมามองที่เราแล้วก็หันไปซุบซิบต่อหรืออาจจะหัวเราะกันเราก็ไปเหนียวนึกเอาเรื่องเหล่านั้นเข้ามาไป
เราเขาประรบถึงเราซึ่งถ้าหากว่าในขณะนั้นปัญญาเราเกิดขึ้นมากพอจะวินิจฉัยว่าที่จริงคนทั้งสองนี้ก็ซุบซิบกันมานานแล้วตั้งแต่เขาไม่เห็นเราแต่แสดงเขาซุบซิบเรื่องอื่นหรือแม้จะซุบซิบเรื่องเรามันก็เป็นเรื่องของเขาเขาพูดทุจริตไปก็รับผลของทุจริตในตัวของเราเองเรื่องอะไรจะต้องไปรับทุจริตของเขาด้วยบางครั้งทรงสอนให้มองให้เห็นว่าคือการกระทำในลักษณะที่ยั่วยุนั้นถ้าหากว่าเราตื่นเต้นไปตามเป็นเขาต้องการด่าเพื่อจะให้เราโกรธจะให้เจ็บใจใจน้อยใจจะประสบความทุกข์แล้วเราโกรธเราก็เจ็บใจเราก็น้อยใจประสบความทุกข์แสดงว่าสมใจอยากของบุคคลผู้นั้นคือเราเปิดช่องให้เขาทำทีนี้ถ้าหากว่าเขาด่าว่ามาแต่ไม่ใส่ใจไม่สนใจก็เรียกว่าทำให้ข้าศึกผิดหวังข้าศึกต้องกลับไปนอนเป็นทุกข์มีความกระตุ้มเร่าร้อนด้วยตัวเขาเองแต่ที่เราจะร้อนก็คนอื่นกลายเป็นคนร้อนให้สังเกตว่าที่จริงเขาร้อนก่อนถ้าเราไม่รับเราก็ไม่ร้อนคือเขาจะร้อนเพิ่มขึ้นเพราะไม่สมใจที่เขาหวังตั้งเอาไว้ต้องการจะสร้างความเจ็บช้ำให้เกิดขึ้นแก่เราความเดือดร้อนความวิตกกังวลให้เกิดขึ้นแก่เราก็ไม่รับเขาก็ร้อนซ้ำขึ้นทีนี้สมมติว่าเราไปรับเราก็ร้อนเขาก็หายร้อนตอนหายร้อนเขาก็สมใจอยากแล้วคือต้องการให้เจ็บใจต้องการให้เสียใจต้องการให้กลุ้มต้องการนอนเป็นทุกข์เราสมใจทั้งหมดแล้วเขาก็สบายแต่เรื่องนี้น่าสังเกตถ้ามองภาพให้ชัดที่เป็นรูปธรรมจะเห็นได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นก็เช่นคนก็ถือเหล็กร้อนๆหรือโคลนหรือสกปรกอยู่แล้วก็พอเห็นเราก็โยนให้เราก็แสดงว่าเหล็กนั้นก็หลุดจากมือเขาถ้าเราไปรับไอ้ความร้อนนั้นก็อยู่ที่มือเราแต่ถ้าเราไม่รับเราก็ไม่ร้อนเขาเองก็ต้องร้อนไปแต่ว่าไอ้เหล็กนั้นเมื่อหลุดจากมือเขามันก็ร้อนเฉพาะในตอนต้นตอนหลังก็ไม่ร้อนเหมือนกันแต่ส่วนกิเลสนั้นจะไม่มีลักษณะอย่างนั้นคือถ้าว่าเขาผิดหวังมันเป็นลักษณะของกิเลสสายโทสะอย่างที่เคยแสดงเอาไว้ว่ากิเลสสายโทสะนั้นถ้าหากว่ามีความรู้สึกต่อคนต่อสิ่งของถ้าไม่มีก็ต้องการไม่ให้มีเลยถ้ามีอยู่แล้วก็ต้องการจะพิบัติไปต้องการให้พิบัติไปถ้าพิบัติไปได้ก็จะดีใจถ้าไม่ยอมพิบัติไปก็จะเกิดเสียใจเพราะเวลาเกิดความรู้สึกกับคนเราก็รู้สึกว่าคนนั้นเป็นศัตรูแต่ถ้าหากว่าต้องการจะทำลายศัตรูประสบความพิบัติก็แต่ทำลายเสียหายหรือว่าล้มตายหรือมีทุกข์ก็ตามและเป็นไปตามที่เราต้องการเราสบายใจแต่ถ้าไม่เป็นไปตามที่เราต้องการเราก็ทุกข์ใจเพราะงั้นมันเข้าสูตรเดียวกันฉะนั้นทำยังไงว่าในกรณีที่จะรับนั้นเราไม่รับก็จบอยู่ตรงนั้นเองเขาก็ต้องร้อนไปนอนเป็นทุกข์อยู่ด้วยตัวของเขาเองเราก็กลับไปนอนสบายเพราะจริงๆการกระทำเหล่านั้นไม่ว่าจะออกมาทางกายหรือแม้จะออกทางวาจาก็ตามไม่เป็นการกระทำทางกายหรือจะออกมาทางวาจาก็ตามเลยแต่พบว่าทางกายเราก็หลบได้ด้วยทางวาจายิ่งไม่ได้เรื่องใหญ่คือถ้าเราไม่รับมันก็ไม่มีอะไรมันเป็นอากาศธาตุไปเท่านั้นเองที่จริงวาจานั้นมันเป็นคลื่นของเสียงที่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปมันก็วิ่งมาเป็นแถวมาเราก็ปล่อยมันดับไปตามสภาพมันเราไม่ไปรับเรื่องเหล่านั้นถ้าแก้ปัญหาตรงนี้ได้มันก็ดีแต่การแก้ปัญหาในช่วงนี้จะต้องมีก็เรียกว่าหลักของโยนิโสมนสิการคือคิดได้คมคายคิดได้ลึกซึ้งมากแล้วก็มีปัญญาเข้ากำกับเทียบเคียงมากเพราะไฟโทสะนั้นมันหยุดไม่ได้ทันที่ว่าจะควบคุมตัวเองได้ก็โกรธไปแล้วแสดงไปแล้วอาจจะพูดคำหยาบคายไปแล้วหรือแสดงกริยาอาการที่ไม่เหมาะสมไปแล้วเกิดสำนึกเสียใจในการภายหลังเพราะสติสัมปชัญญะซึ่งเป็นตัวระลึกนั้นจะต้องระลึกได้เร็วระลึกได้ทันและได้จะมองเช่นที่พระเจ้าทรงแสดงแก่พระรัตวาชพราหมณ์ถึงเรื่องของการด่าหรือคำด่าของบุคคลอื่นที่ทรงคือพระรัตวาชพราหมณ์นั้นไม่พอใจปัญญาจะทะเลาะกับปัญญาซึ่งเป็นลูกศิษย์ของพระพุทธเจ้าแต่ว่าทำอะไรปัญญาไม่ได้ก็รุ่งเช้าก็มาก็ด่ากระทบพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็รับฟังเฉยแต่เมื่อพราหมณ์พอจะเข้าใจเหตุผลอะไรได้แล้วก็ชวนคุยคล้ายๆกับเรื่องอื่นแต่ที่จริงก็เรื่องนั้นแล้วสั่งถามว่าเมื่อมีแขกมาถึงบ้านนั้นท่านจะทำยังไงพราหมณ์ก็บอกว่าก็มีของมาต้อนรับแขกตามสมควรกับฐานะของชาวบ้านถามว่าถ้าแขกไม่รับประทานของที่ท่านนำมาต้อนรับแล้วของนั้นจะเป็นของใครพราหมณ์ก็ตอบว่าก็กลายเป็นของท่านพระเจ้าก็รับสั่งว่าเช่นเดียวกันคือคำด่าทั้งหมดตั้งที่พราหมณ์ด่ามาตั้งแต่มาเนี่ยตถาคตไม่รับหรอกตถาคตไม่บริโภคร่วมด้วย
ก็ไม่ถึงกับบอกว่าเป็นของท่านแต่ก็พราหมณ์ก็รู้ว่าก็กลายเป็นของท่านนั่นเองก็ทำให้พราหมณ์เกิดความศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธเจ้านี่ก็แสดงให้เห็นนึงว่าถ้าเราสามารถคิดในรูปของต้อนรับแขกเขามาต้อนรับเราไม่รับเขาก็กลายเป็นของเขาเดี๋ยวก็โยนสกปรกของสกปรกใส่เราถ้าเราไม่รับเขาก็มือเปื้อนเขาคนเดียวเดี๋ยวก็ทำอะไรต้องการให้เราเจ็บใจเสียใจน้อยใจเป็นทุกข์แล้วเราก็ไปรับเรื่องเหล่านั้นเขาก็เจ็บใจเสียใจน้อยใจเป็นทุกข์ด้วยตัวเองก็เรียกว่าอะไรควายใครเข้าข้อคนนั้นหรือจะมองในแนวโบราณเรียกว่าลูกศรย้อนกลับคือยิงไปแล้วมันก็ยิงกลับมาตัวของผู้นั้นเองหรือที่ท่านผู้ได้เห็นเป็นรูปธรรมว่าทมน้ำลายรถฟ้าหรือว่าซัดฝุ่นทวนลมเป็นลักษณะของผู้ที่มุ่งประสงค์ประทุษร้ายต่อบุคคลอื่นแล้วผลสุดท้ายสิ่งที่ตัวส่งไปหรือผลักไปหรือซัดไปนั้นกลับมาเป็นภัยอันตรายแก่ตัวเองมันเรื่องของอารมณ์ที่ผ่านมาทางตาหูจมูกลิ้นกายนั้นจะมีลักษณะอย่างนั้นคือถ้าพอไม่รับได้โดยวิธีดังกล่าวแล้วเราก็แก้ปัญหาสุขภาพใจของเราได้ส่วนการฝึกนึกการเดี่ยวนึกนั้นจะต้องมีสติสัมปชัญญะระลึกได้ทันแต่สกัดความคิดเหล่านั้นเอาไว้เพราะตามปกติแล้วจิตมันแล่นไปสายนี้เร็วให้เราสังเกตว่าโทสะนั้นจะมีลักษณะล้างผลาญคือรุนแรงถ้าโกรธก็อาจจะทุบจะทำลายจะคว่ำปาหรือจะยิงอะไรไปเลยจะทำลายเลยซึ่งผิดกับกิเลสสายโลภะหรือสายราคะจะมีการทนุถนอมประคบประงมไม่ใช่วิธีรุนแรงเพราะว่าเป็นกิเลสประเภทประเภทประคับประคองไว้มันไม่เหมือนกิเลสประเภทโทสะซึ่งเป็นกิเลสประเภททำลายเวลาแกเกิดแกจึงเกิดแรงตามลักษณะของแกแต่ถ้าก็เรามีวิธีที่จะดับแกก็ดับได้เร็วเหมือนกันเพราะเป็นคุณสมบัติพิเศษของแกคือแกเกิดขึ้นเร็วแกก็ดับได้เร็วซึ่งผิดกับกิเลสประเภทกามวิตกอย่างที่กล่าวแล้วพวกนั้นมันเกิดขึ้นค่อยๆเกิดขึ้นแต่ว่าเวลาเกิดขึ้นแล้วมั่นคงหนักแน่นไม่ค่อยจะถูกโยกคลอนให้หวั่นไหวได้ง่ายเพราะงั้นความรักที่ปักใจนั้นจะตรึงตราอยู่ภายในใจของบุคคลได้เป็นเวลานานแต่กลายเป็นลูกศรที่สมชายคำว่าลูกศรคือปักใจของบุคคลเอาไว้บางทีก็ถอนได้ยากแต่โทสะนั้นถ้าเรามีวิธีที่จะถอนมันก็ถอนได้ง่ายเพราะว่ามันไม่มีชดเชยคือมีแต่เสียก็เสียนั่นคือแค่ความรู้สึกสายกามะคือสายกามะนั้นเราได้แล้วรู้สึกเพลิดเพลินสนุกสนานในโทสะนี่มีแต่เสียมีเสียใจมีทุกข์ใจถ้าจนถึงออกมาไปถึงทำลายวัตถุสิ่งของเข้าของก็แตกด้วยแต่เกิดเสียหายด้วยเกิดแตกมิตรเกิดขาดพวกพ้องเพื่อนฝูงเป็นต้นขาดคนเข้าพบหาสมาคมด้วยนี่ก็เป็นตัวอย่างที่เห็นได้อย่างเป็นชัดว่าถ้าพอไม่รับได้ก็ส่งสอนไม่ให้รับแต่อย่างที่บอกมาแล้วว่าการไม่รับนั้นจะต้องอาศัยความฉับไวของสติสัมปชัญญะเพราะว่าอารมณ์นั้นจะเกิดดับมาอย่างต่อเนื่องทีนี้สมมติว่าแกเกิดมาแล้วก็ส่งสอนให้พยายามระงับคือใกล้ๆกับไฟลุกไหม้ก็พยายามดับเพื่อไม่ให้ลุกไหม้ต่อไปไอ้ส่วนที่ไหม้แล้วก็ไหม้กันไปแต่ว่าเพื่อไม่ไหม้รุนแรงต่อไปกิเลสที่เกิดขึ้นภายในใจของบุคคลเราก็มีลักษณะอย่างนั้นคือบางอย่างถ้าเราถอยห่างไปได้มันก็ไม่ต้องแก้ปัญหาอะไรแต่ถ้าเกิดขึ้นก็ต้องพยายามให้มีปัญหาน้อยที่สุดแต่ส่วนที่จะไม่มีปัญหาเลยนั้นเราทำได้ในช่วงแรกแต่ช่วงที่สองก็ต้องมีปัญหาแล้วแต่ทำยังไงอย่าให้ปัญหามันมากเมื่อปัญหาไม่มากการแก้ไขก็ไม่ต้องมีวิธีการอะไรมากมายแต่ถ้าเกิดมีความสลับซับซ้อนขึ้นมาก็ต้องหาวิธีที่จะแก้ไขคือให้ระงับเสียในจุดนั้นทีนี้การระงับนั้นก็อาจจะใช้หลายวิธีเหมือนกันอย่างตัวอย่างที่พระยาบุคคลในอดีตท่านใช้เช่นพระปุณณเถระซึ่งไปเมืองสุนาปรันตะที่พระเจ้ารับสั่งสอบถามโดยพระพุทธเจ้าทรงชี้ว่าในเมืองนั้นคนดุร้ายมากการไปในที่นั้นเธอจะอยู่ได้หรือพระพุทธเจ้าท่านมีความเชื่อมั่นว่าท่านอยู่ได้พระเจ้าก็ตั้งปัญหาในรูปของการสมมติขึ้นพอสมมติเราไปถึงก็ด่าว่าเธอจะคิดยังไงท่านก็บอกเขาด่าว่าก็คิดว่าก็ด่าว่าก็ดีแล้วมันก็ดีกว่าพวกขว้างปลาหรือก้อนอิฐก้อนหินแต่พวกขว้างปลาหรือก้อนอิฐก้อนหินจะทำยังไงท่านก็บอกว่ามันก็ดีกว่าที่เขาจะทุบตีด้วยสัจจะทุบตีด้วยไม้พรองทีนี้ถ้าสมมติว่าเขาทุบตีด้วยไม้พรองเนี่ยเธอจะคิดยังไงท่านก็บอกว่าก็ดีกว่าเขาฟันด้วยสัจจาวุธถ้าฟันด้วยสัจจาวุธเธอจะคิดยังไงคือคิดว่าดีกว่าฆ่าให้ตาย
แต่สมมติเขาฆ่าตัวตายเราจะคิดยังไงแล้วเขาบอกว่าแล้วก็ดีกว่าฆ่าตัวเองเพราะคนบางคนอยากจะฆ่าตัวเองอยากจะตายแต่ก็ไม่ได้ตายคนที่ฆ่าตัวเองนี่เราไม่ต้องลงทุนฆ่าตัวเองเพื่อนฆ่าให้มันก็ดีแล้วนี่แสดงเห็นว่าเป็นการมองให้เห็นว่าจริงๆเรื่องที่ทำให้เราโกรธคับแค้นขัดเคืองประสบความเดือดร้อนทุกข์ทรมานนั้นเป็นการมองจุดแคบๆเพราะถ้าเรามองให้มุมกว้างๆแล้วในขณะที่เราประสบความทุกข์ทรมานเจ็บแค้นถูกข่มขู่หรือเกิดด่าว่าประทุษร้ายอะไรก็ตามที่จะก่อให้เกิดเป็นความโกรธนั้นมันมีเพื่อนพี่น้องของเราหรือคนร่วมชาติร่วมประเทศของเราประสบรุนแรงมากกว่าเราแต่ทำไมเขาอยู่ได้แล้วทำไมเราจะอยู่ไม่ได้ก็พยายามที่จะอยู่ให้ได้แล้วก็ค่อยลดละความรู้สึกรุนแรงที่จะด่าต่อประหารต่อประทุษร้ายต่อไปเบาบางลงไปจากจิตใจเพราะฉะนั้นการมองจึงไม่ใช่มองเฉพาะมุมใดมุมหนึ่งโดยตามปกติแล้วเราจะไปตัดสินมาจากมุมแคบๆเป็นเห็นคนอื่นก็สบายแล้วก็ซ้ำเติมตัวเองดูหมิ่นตัวเองหมดอะไรตายอยากในชีวิตเราเกิดมาชาติหนึ่งอย่างอาภัพเกินคนอื่นก็อยู่สบายแต่เรานั้นแย่ลำบากเดือดร้อนตลอดชีวิตนี่เป็นการมองจากคนที่สบายแต่จริงแล้วในรัศมีไม่กี่กิโลหรอกรอบตัวเรานั้นเองในขณะที่เรารู้สึกว่าเราไม่สบายแต่คนอื่นก็สบายนั้นมีคนที่เขาไม่สบายกว่าเราและมีคนที่สบายกว่าคนที่เราคิดว่าเขาสบายเลยทำไปเพราะฉะนั้นถ้าจิตเราจะดิ้นขึ้นไปหาในสายนั้นแต่เทียบเคียงกันในสายนั้นเรื่อยๆในที่สุดมันก็หาจุดสิ้นสุดไม่ได้อย่างที่พระพุทธเจ้าทรงใช้วิธีทรมานพระนนท์พระพุทธอนุชาที่นำไปดูนางเทพอัปสรซึ่งท่านมีความรู้สึกว่าสวยแต่ดูกี่คนมีคนทั้งบอกว่าสวยด้วยแล้วก็อยากได้ทุกคนไปเรื่อยๆก็สรุปว่าในสุดมันไม่มีที่สิ้นสุดทีนี้การที่เห็นคนซึ่งต่ำกว่าเราก็มีลักษณะเช่นเดียวกันคือประสบความทุกข์ความเดือดร้อนที่มากกว่าเรานั้นเราจะเห็นว่าในขณะที่เขาเดือดร้อนนั้นมันมีคนที่ก็เดือดร้อนกับเขาอีกเพราะฉะนั้นคนเหล่านั้นก็เทียบเคียงลงไปข้างล่างก็เห็นว่าโอกาสที่ตนจะได้รับความสุขนั้นที่จริงมันก็ใกล้กับคนที่ประสบความทุกข์มากกว่าเราเพราะฉะนั้นยังไงก็พยายามควบคุมใจตัวเองให้ดำเนินอยู่ในคันลองแห่งธรรมไว้ได้ฉะนั้นเรื่องหลักสำคัญที่สุดที่เกี่ยวกับโทสะก็คือเรื่องของการใช้ปัญญานั้นเป็นสายหนึ่งคือการใช้ปัญญาวิเคราะห์ตรวจสอบนั้นอีกสายหนึ่งอีกสายหนึ่งก็คือการใช้เมตตาอดทนให้อภัยนั่นก็เป็นอีกขั้นหนึ่งซึ่งจะเห็นว่าเราจะใช้ในสายใดก็ตามใช้ในสายของการอดทนก็เป็นการปะทะอารมณ์เอาไว้คือไม่ให้ลุกลามต่อไปโดยการให้อภัยก็เป็นการตัดกระแสของอารมณ์เหล่านั้นเอาไว้การใช้เมตตาก็เป็นการใช้ของรูปของการสลายความรู้สึกที่จะโต้ตอบรุนแรงส่วนการใช้ปัญญานั้นเป็นการใช้ในแนวของการขจัดความรุนแรงเหล่านั้นซึ่งผลก็จะออกมาในรูปของการสามารถระงับความอาฆาตหรือความพยาบาทให้เบาบางลงไปจากจิตใจได้ด้วยกันทั้งนั้นต่อจากนี้ไปก็ขอให้ตั้งใจทำความสงบสุขต่อไปบัดนี้จะแสดงธรรมะเพื่อเป็นอุปการะแก่การปฏิบัติกรรมฐานของท่านสาธุชนทั้งหลายสืบต่อไปเรื่องปหานะสัญญาคือการใช้ปัญญากำหนดหมายเห็นถึงความเป็นโทษของความคิดต่างๆแล้วพยายามลดละบรรเทาไปนั้นจะเล่นไปที่อภิสุทธิปัฏฐานทั้งสามประการซึ่งเป็นความคิดของบุคคลในลักษณะรูปยอดฝ่ายอกุศลก็ถ้าเราจะจำแนกแยกแยะประเภทของความคิดออกไปตามอาการต่างๆแล้วมันก็มีมากมายถ้าเกิดแต่ถ้าจะไปแก้ปัญหากันที่ปลายเหตุเช่นนั้นคงจะไม่มีวันจบสิ้นวิธีการของพระพุทธศาสนาแสดงเป็นสูตรไว้ว่าสิ่งทั้งหลายนั้นเกิดขึ้นมาจากเหตุบางครั้งไม่ต้องการผลบางอย่างก็ต้องแก้ที่เหตุจะตัดเป็นเหตุที่เกิดผลเช่นนั้นเสียผลมันก็ไม่เกิดแล้วการใดที่เป็นกุ
ริญแก่ตนก็ทรงสอนให้กระทำลักษณะความคิดเหล่านี้เป็นสูตรที่สากลไม่ใช่เจาะจงเฉพาะเรื่องนี้โดยสังเกตว่าเมื่อก่อนที่พระพุทธเจ้าจะเสด็จออกผนวดจะมองเห็นกระบวนการของความทุกข์ที่เกิดขึ้นในชีวิตของคนในส่วนนั้นก็จะเห็นความแก่คนแก่คนเจ็บคนตายแต่จะมองเห็นว่าที่จริงมันเป็นกระบวนการความแก่ความเจ็บความตายนั้นจะมีไม่ได้ถ้าไม่มีความเกิดในต้องการจะแก้ปัญหาในลักษณะรากของโคนเป็นจริงๆแต่ยังแก้ที่ตัวความเกิดแต่ในที่สุดก็แสวงหาคนคว้าจนพบเหตุให้เกิดความเกิดอีกทีหนึ่งก็จะไม่แก้ในที่นั้นแต่เป็นนั้นที่ติดความเกิดในสังสารวัฏสำหรับพระองค์และสำหรับพระอรหันต์ทั้งหลายเพราะว่าพอมาถึงเรื่องของความคิดก็มีลักษณะอย่างนั้นทรงสอนให้มองสองด้านคือด้านที่เป็นคุณกับด้านที่เป็นโทษด้านที่เป็นคุณก็สอนให้เพิ่มพูนแต่ในกรณีนี้ทรงสอนให้มองด้านที่เป็นโทษซึ่งกระแสความคิดที่ไหลไปแล้วก็เกิดโทษนานาประการนั้นมันจะเกิดจากแรงดันของโลภะโทสะโมหะเป็นพื้นเพราะว่าโดยรูปแบบจะหลากหลายยังไงก็ได้แต่เราศึกษามาถึงต้นตอก็จะเกิดจากโลภะโทสะโมหะแต่ในที่นี้ทรงใช้กรรมวิตกคือความติดนึกด้วยอำนาจของความใคร่ในสิ่งที่ตนใคร่พยาบาทวิตกความติดนึกด้วยอำนาจพยาบาทในวัตถุในบุคคลที่ตนพยาบาทสำหรับวันนี้จะกล่าวถึงวิหิงสาวิตกคือความติดนึกในทางเบียดเบียนในวัตถุในบุคคลที่ตนต้องการที่จะเบียดเบียนข้อนี้เป็นสังเกตว่าจะมีเงื่อนไขอยู่สองอย่างเสมอไปคือถ้ามีเพียงอย่างเดียวอาการเหล่านั้นจะเกิดขึ้นไม่ได้จะมีวัตถุหรือมีบุคคลเป็นที่ตั้งของการเบียดเบียนแต่เราไม่คิดเบียดเบียนเขาความคิดเบียดเบียนก็ไม่มีหรือว่าภายในจิตใจของเรามีวิหิงสาอยู่คือความคิดเบียดเบียนอยู่แต่ไม่มีวัตถุบุคคลที่เราอยากจะเบียดเบียนความคิดตัวนั้นไม่ออกไปแต่ถ้าองค์ประกอบมีสองประการพร้อมกันเกิดขึ้นในวัตถุในบุคคลในอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งก็ตามกระแสของความคิดก็จะแล่นไปในทางเบียดเบียนความคิดเบียดเบียนนั้นเป็นอาการของโมหะที่ออกรูปมาเป็นโลภะและโทสะให้มองตัวเนื้อหาของแกจะก่อนว่าการที่คนเบียดเบียนนั้นเป็นการกระทำที่ไม่ได้ประโยชน์อะไรเพราะตนเองก็ต้องเดือดร้อนคนอื่นก็ต้องเดือดร้อนแต่คนก็ยังสายคิดไปในเรื่องเหล่านั้นเป็นสังเกตเช่นแต่ไม่ทุกใครคนใดคนหนึ่งด้วยเหตุการณ์ใดอย่างหนึ่งจนเขาไม่ได้ทำอะไรเราเดือดร้อนเราอยากเห็นความวิบัติเดือดร้อนของคนของสัตว์เหล่านั้นของบ้านเมืองนั้นบ้านเมืองนั้นสัตว์นั้นคนนั้นก็คงเป็นอย่างนั้นเองแต่เขาอยู่อย่างที่เขาอยู่ก็เป็นอย่างที่เขาเป็นแต่ใจเราเองไม่จะเดือดร้อนเราจะนึกแช่งคนให้ประสบความวิบัติเดือดร้อนคนเหล่านั้นก็ทำงานเราคงหยุดคงทำงานอยู่ก็นอนเราคงนอนอยู่แต่เราเองนั้นจะกระสับกระส่ายจะเดือดร้อนดังนั้นความคิดจึงเป็นเรื่องการเบียดเบียนตัวเองพระเจ้าจึงทรงแสดงหลักที่เป็นพื้นฐานให้เข้าใจเลยว่าบุคคลทั้งหลายที่มีการประพฤติร้ายเบียดเบียนกันอยู่ข้างนอกนั้นมันทำมาสร้างภัยสร้างอันตรายให้แก่กันไม่ได้มากหรอกอย่างนี้ก็แค่ตายเท่านั้นเองจะทำให้เกินจากตายไม่ได้แต่จิตใจของบุคคลที่ตั้งไว้ผิดแล้วจะสร้างความวิบัติเดือดร้อนให้แก่บุคคลทั้งในปัจจุบันภายภาคหน้าและตลอดกาลยาวนาน
คำนิดหน่อยแต่นั้นเองโดยใช้คำว่าตามสังกัปปะคือตรึกนึกด้วยอำนาจความใคร่ในสิ่งที่ตนใคร่พยาบาทตามสังกัปปะคือตรึกนึกด้วยอำนาจของความพยาบาทในบุคคลในสัตว์ที่ตนพยาบาทวิงสาสังกัปปะคือดำริหรือตรึกนึกถึงคนหรือสัตว์ที่ตนต้องการจะเบียดเบียนให้เกิดความเร่าร้อนก็ต้องลงว่าไม่จะใช้คำว่าวิตกหรือใช้คำว่าสังกัปปะหรือใช้ในยะอื่นแต่ไม่หมายถึงก็เดียวกันฉะนั้นจึงทรงสอนให้มองเห็นโทษของความคิดที่เรียกว่าผิดทั้งสามประการนี้จะเป็นข้อใดก็ตามโดยพื้นฐานใจของคนเราจะชอบมองดูความพิบัติเดือดร้อนรู้สึกสะใจรู้สึกมันในอารมณ์ที่ได้รู้ได้เห็นเรื่องราวความพิบัติเดือดร้อนต่างๆเพราะพฤติกรรมที่ออกมาของบุคคลเห็นได้ชัดคือการนิยมส่งเสริมให้เกิดความแตกแยกเป็นอาการของวิหิงสาที่ชัดเจนคือต้องการเบียดเบียนที่ชัดเจนถ้าคนที่แสดงอาการออกมาอย่างนั้นมันจะมีเจตนารมณ์ในการกระทำอยู่สองสายหนึ่งก็คือเกิดจากโลภะต้องการได้ผลประโยชน์จากบุคคลทั้งสองฝ่ายนั้นที่นำความข้างนี้ไปบอกข้างโน้นนำความข้างโน้นไปบอกข้างนี้โดยสายเลยนั้นเกิดจากวิหิงสาคืออยากดูความพิบัติเดือดร้อนอยากดูคนทะเลาะกันอยากดูคนวิวาทกันอยากดูศึกสงครามที่เกิดแต่เกิดนิยมโดยมันต้องการเป็นความมันต้องการเป็นความสะใจเท่านั้นเองโดยความวิบัติเดือดร้อนเหล่านั้นเพราะนั้นความเบียดเบียนในลักษณะต่างๆที่ออกมาทางกายก็ดีทางวาจาก็ดีมีจำนวนมากที่บุคคลสัตว์เหล่านั้นไม่สร้างความเดือดร้อนอะไรให้แก่เราแต่ใจเรามีวิหิงสาคือความคิดเบียดเบียนที่คุมได้ไม่ได้แล้วก็ออกมาทางกายทางวาจาขอให้เกิดความแตกแยกเดือดร้อนในวิธีการต่างๆดังนั้นเวลาพระพุทธเจ้าทรงตรวจดูสัตว์โลกตอนประสูติใหม่ๆทรงพิจารณาเห็นการอยู่ของชาวโลกว่าทั้งสัตว์โลกทั้งชาวโลกจะมีการเบียดเบียนและทุจริตกันมากเลยมากจนเกิดเหตุจึงทรงเป็นรูปพุทธอุทานประการไม่เบียดเบียนกันคือการสำรวมระวังในสัตว์ทั้งหลายเป็นความสุขในโลกและเรื่องการแสดงออกทางกายก็ดีทางวาจาก็ดีแม้แต่ความคิดก็ดีระหว่างกันและกันนั้นแปลออกมาในรูปของการเบียดเบียนและความสุขก็จะบังเกิดขึ้นลักษณะของวิหิงสาจึงตรงกันไม่เหมือนกับพยาบาทนั้นเขาต้องทำให้เราโกรธซะก่อนเราจึงเกิดพยาบาทแต่วิหิงสาไม่เป็นเช่นนั้นคือเขาไม่ได้ทำอะไรเราเลยแต่เราอยากดูจะสะใจรู้สึกมีความมันขึ้นมาจะได้เห็นอาการเช่นนั้นที่ออกมาเป็นการเอาสัตว์มาชนกันเอาไก่มาชนกันเอาโคมาชนกันเอามวยมาต่อยกันเอาคนมาสู้กับสัตว์ต่างๆเป็นนั่นคือภาพสะท้อนของวิหิงสาที่เกิดขึ้นภายในใจทำไมจึงบอกว่าเป็นโมหะที่ออกมาเป็นรูปของโทสะและเป็นรูปของโลภะเพราะว่าต้องการความคิดเป็นนิจเจนาที่มีเหตุมีผลที่มีเหตุผลมันน้อยกว่าพยาบาทถ้าพยาบาทเป็นยังไงเขาก็ทำอะไรจิตใจแต่วิหิงสาเขาไม่ได้ทำอะไรเราแต่เราก็อยากดูเขาที่ปัดจนสัตว์กับสัตว์มันชนกันถ้าปัญญาเรามีสักระดับหนึ่งคิดได้มีเหตุมีผลแต่ถ้าใครก็จับเราไปชนกันเนี่ยเราจะเอาไหมจะพอใจไหมเราก็ตอบได้ว่าไม่พอใจแต่ว่าเวลาเราเอาสัตว์อื่นคนอื่นมาประทุษร้ายกันเราก็ไม่ได้คิดเช่นนั้นในความคิดเหล่านี้จึงเป็นโทษมากแต่มาในเรื่องของการเบียดเบียนเนื่องจากเป็นเรื่องของความคิดการเบียดเบียนมันออกมาสองสายสายใหญ่จริงๆมันก็เกิดขึ้นที่เราอย่างที่กล่าวแล้วเพราะว่าคนที่เราคิดเบียดเบียนนั้นเขาไม่รู้ไม่เห็นในขณะที่เราคิดเบียดเบียนเขาก็อาจจะนอนหลับอยู่ก็ได้
หรืออาจจะสนุกสนานโดยที่ใดที่หนึ่งก็ได้ดังผู้ที่ถูกเบียดมากเป็นพิเศษก็คือเราเองประการโดยสรุปก็คือการตั้งจิตไปในทางที่ผิดกระแสของความคิดอาจจะสายไปในเรื่องที่เกิดเหตุเกิดผลจนเราไม่อาจจะคุมได้เป็นความโลภที่เกินเหตุไปอาจจะออกมาด้วยความโลภที่เกินเหตุไปที่อยากได้ของบุคคลอื่นจนไม่นึกถึงใจเขาใจเราที่แม้แต่คิดออกมาในเรื่องของพยาบาทมันก็เป็นการเบียดเบียนที่น่าน้อยใจที่สุดก็คือเรื่องแล้วความคิดในแนวนี้หรือความคิดเรื่องนี้คิดที่ไหนก็สร้างความกระสับกระส่ายดิ้นรนเกิดขึ้นเกิดใจอยู่เรื่อยๆแล้วก็ยังไม่สามารถคิดเป็นเกลียดเป็นคิดเรื่อยๆเป็นอาการของจิตที่ไม่รู้จักหลับจำเคยประสบกับความทุกข์ความเดือดร้อนกับสิ่งนั้นซ้ำๆซักๆมาแล้วในอดีตแล้วก็ยังเหลือนึกเอาเรื่องเหล่านั้นมาคิดถึงข้อนี้มันสังเกตว่าบางอย่างความคิดในเรื่องของเบียดเบียนหรือแม้แต่พยาบาทหรือในแง่ของใครก็ตามสร้างความทุกข์ทรมานให้เกิดขึ้นกับเรามาแล้วในอดีตแล้วก็ดึงมาคิดเรื่อยๆตอนเราจะอาจจะคิดเบียดเบียนในเรื่องเดียวกันนั่นเองหลายครั้งหลายคราวด้วยกันแล้วก็เดือดร้อนทุกครั้งทุกคราวแต่ก็ยังคิดอีกพระเจ้าจึงทรงสอนให้มองเห็นโทษอะไรก็ตามประเด็นสำคัญในกรณีที่เป็นโทษถ้ามองไม่เห็นโทษประจักษ์ชัดแล้วการหลีกเล่นการถอยห่างการลดละนั้นจะไม่เกิดขึ้นบางคนอาจจะตกเป็นทาสของสิ่งเสพติดอยู่ตลอดชีวิตแม้เคยเจ็บไข้ได้ป่วยหมอก็บอกว่านี่เพราะสูบบุหรี่เพราะดื่มเหล้าหรือเพราะสิ่งนั้นสิ่งนี้แต่ก็ไม่ยอมลดละสิ่งนั้นแล้วถูกประสบความทุกข์ทรมานกันจนตายแต่สาวไปลึกๆไปทำไมจึงเป็นเช่นนั้นก็ตอบไปว่าเพราะเขามองไม่เห็นโทษที่ประจักษ์แจ้งแก่ใจของตัวเองและการลดละการผ่อนคลายจะไม่เกิดขึ้นในขณะที่ประสบความทุกข์ทรมานเพราะโรคเหล่านั้นอาจจะคิดถึงที่จะเลิกหรืออาจจะเลิกไปทั้งไปแต่ว่าพออาการโรคหายออกไปความอ่อนไหวภายในใจที่ยังมีอยู่นั้นก็อ่อนไหวไปอีกรู้สึกว่าตกเป็นทาสของสิ่งนั้นต่อไปซึ่งเดินได้ง่ายๆจะว่าคนติดบุหรี่หรือก็เลิกบุหรี่หรือก็ติดบุหรี่แล้วเลิกอีกครั้งแล้วครั้งเล่าตัวเลิกไม่ได้สักทีตอนถูกโรคภัยเสียใจมันนึกออกเป็นโทษเลยชัดแจ้งแต่พอการโรคหายก็อยากจะสูบความอยากถูกกำลังมากกว่าก็สูบต่อไปโอกาสที่จะเลิกก็มีไม่ได้ดังนั้นเราเห็นว่าความคิดในแนวเบียดนั้นจะออกมาในหลายลักษณะด้วยกันที่บางคนนั้นจะเบียดเบียนทั้งตนเองแล้วก็เบียดเบียนทั้งบุคคลอื่นบางคนก็อาจจะเบียดเบียนเฉพาะตัวเองแต่คนอื่นไม่ได้เกี่ยวข้องหรือบางครั้งก็อาจจะมุ่งเบียดเบียนเฉพาะคนอื่นแต่ส่วนมากวันนี้จะต้องออกมาทางอาการกายกับวาจาแต่ไม่งั้นมันก็ไม่ถึงคนอื่นจริงความคิดในกระแสนี้จริงถือว่าถ้ามองดูคล้ายๆแต่รู้สึกสะใจดีรู้สึกผสมปรารถนาที่ได้เป็นเช่นนั้นแต่แท้จริงแล้วเป็นการเพิ่มความกระด้างความหยาบกร้านให้มีมากขึ้นภายในใจแต่คือก็จะแสวงหาสิ่งมาสนองตอบวิหิงสาวิตกของตนอยู่เรื่อยไปการมองเห็นโทษก็เป็นสอนให้ปฏิบัติโดยนิยามที่กล่าวแล้วในข้ออื่นจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับกิเลสโดยใช้สูตรไหนชนะมันก็ใช้สูตรนั้นก็ได้ด้วยไปทุกๆข้อเป็นเพียงแค่ประการแรกว่าไม่รับคือหมายความว่าพอกระแสความคิดตัวนี้จะเกิดขึ้นภายในจิตจึงต้องเกิดว่าความคิดเบียดเบียนกับจิตนั้นเป็นคนละอย่างกันแล้วก็จะเกิดขึ้นอยู่ตลอดไปคือถ้าจะเป็นอย่างเดียวกับจิตจะอยู่กับจิตตลอดไปใจคนก็จะเบียดเบียนต
ความพิบัติเดือดร้อนให้เกิดขึ้นแก่คนกับสัตว์เท่านั้นปัญญาจะต้องเกิดขึ้นวินิจฉัยอารมณ์ให้ทันเราคิดอะไรคิดไปเพื่ออะไรคิดไปแล้วเราจะได้ประโยชน์อะไรหรือเขาจะเสียประโยชน์อะไรจึงเรียกว่าถ้าตั้งคำถามขึ้นมาถามได้กระแสความคิดแบบนี้จะต้องลดเพราะเป็นอาการของโมหะโมปัญญาเกิดขึ้นวินิจฉัยแต่ก็ต้องลดแสดงว่าเราก็ไม่รับอารมณ์เหล่านั้นได้ในแนวที่ช่างก็เถอะไม่เป็นไรอย่าไปสนใจด้วยตัวอย่างนั้นถ้านำไปสู่ภาคปฏิบัติได้แล้วก็จับกระแสอารมณ์ได้เป็นมีเหตุการณ์อะไรที่ก่อให้เกิดความไม่พอใจที่คนมาบอกมาเล่าอะไรก็ตามไม่เป็นไรช่างก็เถอะอย่าสนใจเลยเรื่องของใครไปเรื่องของคนนั้นใครไปข้อคนนั้นแต่ละประโยคไม่ใช่แต่ละประโยคแต่ละคำแต่ละวลีแต่ถ้าได้จริงๆจะไม่ได้พูดแต่ปากแต่ว่าพูดถึงใจมันก็ตัดกระแสอารมณ์เหล่านั้นได้แต่ด้านต่อไปผมใช้คำอีกคำหนึ่งว่าละหรือดับแต่ถ้าเกิดว่าในช่วงแรกคือถ้าไม่รับได้มันจะดีไปแต่ทีนี้ดังที่กล่าวแล้วส่วนใหญ่มันก็เลยเกิดมาแล้วแต่สิ่งคือกิเลสก็เลยเกิดมาแล้วจะมาอยู่ในจิตจะทำยังไงจึงจะดับไปได้จึงจะละไปได้การดับความคิดในแนววิหิงสานั้นมันมีอยู่สองวิธีวิธีหนึ่งก็คือเพิ่มกรุณาจิตขึ้นตัวอย่างที่เคยบอกแล้วว่ากรุณาเดินไม่ได้ถ้าไม่มีเมตตาเราต้องสร้างเมตตาจิตในคนในสัตว์ทั้งหลายให้ได้และขยายผลของเมตตาจิตออกมาในรูปที่จะบำบัดทุกข์ซึ่งเกิดขึ้นกับบุคคลทั้งหลายด้วยความกรุณาแต่กรุณานั้นจะต้องอยู่ในขอบข่ายของเขาอย่าให้ถึงก็ออกไปในโลกของความโศกเพราะความสงสารบางครั้งบางคราวนั้นมันกลายเป็นความโศกเป็นเราสงสารนายกคนายกประสบความวิบัติเราก็ร้องไห้เสียอกเสียใจแต่เศร้าโศกกับนายกแต่ลักษณะเราอย่างนี้เราเห็นไม่ชัดมันเหมือนคนนั่งเรือไปแล้วก็เรือเกิดแตกเกิดจมทุกคนต่างตื่นตระหนกหมดเลยไม่มีใครช่วยใครได้แต่ถ้ามีคนส่วนหนึ่งไม่ตื่นตระหนกมากเกินไปคนส่วนนี้แหละจะช่วยคนที่กำลังตื่นตระหนกได้แต่สังคมเราก็มีลักษณะเช่นเดียวกันพยายามมีคนหนึ่งประสบความโศกแล้วถ้าเราโศกด้วยเราก็หาคนช่วยแก้โศกไม่ได้ปัญหาที่เกิดขึ้นจำเป็นจะต้องมีคนแก้จึงสอนไม่ให้กรุณาจะถึงโศกถ้ากรุณาที่อยู่ในกรอบข่ายของกรุณามันจะเป็นพลานุภาพของธรรมะที่จะปิดกั้นกระแสความคิดประเภทวิหิงสาออกไปอีกประการหนึ่งคือสติสัมปชัญญะเช่นเดิมเพราะสติสัมปชัญญะนั้นเป็นตัวหลักอย่างที่เคยบอกอยู่เสมอว่าจุดมุ่งหมายสูงสุดของการปฏิบัตินั้นพอเป็นพระอรหันต์ท่านเรียกว่ามีปัญญาตรัสรู้มีปัญญาเป็นเครื่องรู้ธรรมหรือสัมมาญาณะในความรู้ในทางชอบนั้นเป็นอาการของปัญญาแต่เมื่อรู้แล้วเราก็กลายเป็นผู้มีสติสมบูรณ์ผลสุดยอดของสติสัมปชัญญะจึงทำให้คนเข้าถึงจุดสุดยอดของการปฏิบัติธรรมแต่เรามีสติสัมปชัญญะระลึกรู้ทันถึงกระแสความคิดที่เกิดขึ้นภายในจิตในแต่ละขณะวินิจฉัยได้ในขณะนั้นแล้วก็ตัดออกไปได้ในขณะนั้นมันก็ดับได้ในขณะนั้นตัวอย่างที่บอกแล้วว่าในกรณีนี้กำลังของสติสัมปชัญญะต้องเร็วถ้าไม่เร็วก็เอาไม่ทันให้เราได้เกิดบางครั้งมันก็เกิดเหมือนกันแต่เกิดช้าตัวอย่างนี้ไม่ใช่เป็นเกิดโลกขึ้นมาก็ไปหยิบฉวยของเขาแล้วก็แสดงว่าถ้าจะเกิดสำนึกเสียใจ
ขึ้นมาในการภายหลังถ้าเกิดจับได้ไล่ทันในขณะนั้นเราก็แย่แล้วถ้าเกิดโกรธขึ้นมาต้องการจะด่าแล้วก็ด่าไปก่อนแล้วก็นึกบางทีเราก็นึกทันจะหลุดปากด่ากันไปแล้วก็ยกมือปิดปากตัวเองนี่แสดงว่าสติสัมปชัญญะเกิดแต่เกิดช้าไปหน่อยแต่เกิดช้าขนาดนี้พอทำเมาบางทีด่าไปจะมากแล้วมันเกิดทีหลังแก้ปัญหายากเลยปริมาณสติสัมปชัญญะจึงต้องสูงจะดึงมีกำลังวินิจฉัยได้ทันตัดสินใจได้ทันไม่จะปล่อยให้ช้าไปแต่ถ้าช้ามันก็อาจจะแก้ได้บางกรณีแต่ว่าแก้ยากก็ใกล้ๆกับเสื้อผ้าเปื้อนถ้าเปื้อนไปมากมันก็ซักง่ายเปื้อนมากก็ซักยากหน่อยจิตใจคนจะเป็นเปื้อนก็มีลักษณะเช่นเดียวกันถ้าปล่อยเปื้อนมากๆก็ซักยากที่จะเรียกว่ากลายเป็นอนุสัยคือนอนเนื่องอยู่ภายในจิตอันนี้ก็ยิ่งใหญ่ที่จริงการปฏิบัติทางจิตนั้นต้องมองในแง่ธรรมดาอย่างนี้ให้เห็นร่างกายสกปรกมากก็ต้องอาบน้ำกันนานหน่อยถึงจะอาบถ้ามีสกปรกมากเท่าไหร่ก็ไม่ต้องอาบมากเท่าไหร่เสื้อผ้าบ้านเรือนทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เป็นไปในลักษณะนั้นคือถ้าหมักหมมมากสะสมไม่มากก็แก้ปัญหายากสะสางยากกิเลสที่มันเกิดขึ้นภายในใจแล้วปล่อยหมักหมมอยู่ไว้มากๆเวลาเราจะแก้เราก็แก้ยากมันถ้าดับได้ต้องอาศัยกำลังของกรุณาที่สูงเพราะกรุณาเป็นลักษณะสลายก็เกิดกับเมตตาเหมือนกับน้ำใสที่ว่ามีสิ่งขุ่นข้นตกลงไปมันก็สลายได้ดังนั้นก็ใช้สติสัมปชัญญะในชั้นชีวิตของเราก็คงจะสติสัมปชัญญะระลึกทันในแต่ละขณะแต่สังเกตได้ว่าในกรณีนี้จริงไม่อยู่ที่อิริยาบถไหนต้องอยู่ที่ต้องนั่งสมาธิเสียก่อนต้องภาวนาพุทโธเสียก่อนตัวการใหญ่มันอยู่ที่พื้นฐานจิตคือกรุณาหรือสติสัมปชัญญะที่ระลึกรู้ทันอยู่ที่ไหนก็ได้อิริยาบถใดก็ได้ที่เดินนั่งนอนก็ได้แม้แต่ไปในยานพาหนะต่างๆก็เหมือนกันเราทำได้เพราะมันเรื่องความคิดนั่นเองประการต่อไปถ้าทำไม่ได้ก็มีการต่อรองมาว่าให้บรรเทาคำสอนในแนวบรรเทาโดยสังเกตว่าจะสอนมาตั้งแต่มโนสุจริตก็คือความคิดที่เรียกว่าสุจริตมันไม่ถึงกับไม่มีกิเลสแต่ลดความรุนแรงของกิเลสที่จริงก็คือพูดด้วยกันแต่ว่าในที่นั้นต้องใช้คำว่าโลภะโลภะโทสะโมหะโลภะก็คือกามโทสะก็คือพยาบาทโมหะก็คือวิหิงสาก็คือกันเพราะโลภก็มีแต่อย่าถึงโลภอยากได้ของคนอื่นคือแสดงว่าเขาลดความรุนแรงเป็นการบรรเทาความคิดที่รุนแรงเพราะว่าอยู่ในจุดที่โลภไม่ถึงกับโลภอยากได้ของคนอื่นการควบคุมตัวเองในด้านศีลมันก็มีอยู่ได้การสร้างเวรสร้างภัยมันก็สงบลงไปในที่นี้จึงทรงใช้คำว่าบรรเทาในการลดความรุนแรงวิธีบรรเทานั้นก็คงใช้สองแนวเหมือนกันคือแนวป้องกันกับแนวที่เกิดขึ้นแล้วจะมีอยู่แล้วก็พยายามลดเก็บไปแต่การลดนั้นจะต้องป้องกันด้วยเพราะถ้าหากว่าเราไม่ป้องกันไว้ส่วนที่ดีส่วนที่ไม่ดีก็ถูกละไปส่วนไม่ดีก็เข้ามาอีกด้านหนึ่งอย่างนี้ก็จบสิ้นกันจะทำอะไรไม่เสร็จสักทีนึงแต่ก็สอนไว้ทั้งสองอย่างคือสอนทั้งป้องกันและก็สอนที่ในการบรรเทาถ้าเป็นไปได้ก็มาเดินมาขั้นที่สี่ที่ทรงใช้คำว่าทำไม่ให้มีอีกการทำไม่ให้มีอีกนั้นให้มองไปที่การรักษาศีลปฐมานั้นแนวขัดเราจะไปเล่นผลเลิกเราจะต้องอย่างนั้นอย่างนี้เอากันเท่าที่ได้ก่อนนะการทำให้มีอีกเช่นว่าความคิดเบียดเบียนในหมู่คนใกล้เคียงอย่าคิดเบียดเบียนคนที่ใกล้เคียงกับตัวเองเอามาขยับใกล้ๆตัวนี้แต่ที่สำคัญอย่างยิ่งก็คืออย่าคิดเบียดเบียนตัวเอง
ดเบียนคนอื่นจุดแรกก็แก้ปัญหาว่าอย่าคิดเบียดเบียนตัวเองด้วยความฟุ้งซ่านเบียดเบียนตัวเองไหมก็เบียดเบียนตัวเองความเหนื่อยหน่ายท้อถอยปวดหูเพลิดเพลินซึมต่อชีวิตหมดอะไรตายอยากในชีวิตเป็นการเบียดเบียนตัวเองไหมมันก็เบียดเบียนตัวเองหรือแม้แต่พวกอาฆาตพยาบาทหรือสึกนึกโดยหน้าความใคร่ดังที่กล่าวแล้วก็เป็นการเบียดเบียนตัวเองวินิจฉัยดูเห็นว่าเป็นการเบียดเบียนตัวเองก็บรรเทาเสียหรือว่าทำให้มีในเฉพาะส่วนตัวเองก็เหมือนการรักษาศีลที่ท่านเรียกว่าเป็นสมุจเฉทวิมุตติคือจะเอารวดเดียว5 ข้อมันก็ทำไม่ได้ง่ายหรอกมันทำยังไงดูข้อไหนที่มันน่าจะทำได้สักข้อนึงอาจจะเอาปาณาติบาตคือไม่ฆ่าสัตว์ตลอดชีวิตทำง่ายหน่อยแต่ส่วนการจะเดินไปเหยียบสัตว์ตายอะไรนั้นเขาก็ไม่ถือว่าขาดศีลเพียงแต่เรามาระวังกันนั่นเองแต่ว่าบางครั้งเราก็เดินมืดๆเดินกลางคืนเราก็ไม่รู้เหมือนกันแต่นั้นถ้าไม่ถือว่าขาดศีลแต่โดยว่าปาณาเนี่ยจะง่ายกว่าเพื่อนและต่อมาในสุราเนี่ยจะง่ายคือจะไม่ดื่มไม่ติดสิ่งเสพติดต่างๆเพราะพวกนี้ที่จริงต้องลงทุนลงแรงมากกว่าจะเอามาเสพมาสูบได้แล้วต่อไปอย่างคือกาเมนั้นก็ตัดขาดได้แล้วต่อมาก็ขึ้นมาที่อธินามุสานั้นอาจจะยากหน่อยเพราะถูกบางทีก็พูดง่ายๆแต่ว่าสรุปว่าก็พยายามตัดขาดไปได้ทีละข้องดเว้นแบบเด็ดขาดเรื่องสมุจเฉทวิจักรการทำให้เกิดอาจจะไม่เกิดในจุดเล็กๆซะก่อนแล้วก็พยายามเพิ่มจุดตรงนั้นขึ้นมาในสุดกำลังจิตใจของเราก็จะเข้มแข็งมากยิ่งขึ้นสามารถที่จะสยบวิหิงสาวิตกอย่างน้อยก็ลดความรุนแรงลงไปได้ตามสมควรแก่การประพฤติปฏิบัติต่อจากนี้ไปก็ขอให้ตั้งใจในความสงบสืบต่อไปขอประทานกับเรียนพระเดชพระคุณท่านเจ้าวาดราชาธิวาสพระเทรานุเทระและขอความสุขความเจริญจงมีแด่ท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลายก็เป็นที่น่าชื่นชมยินดีที่กิจกรรมซึ่งศูนย์พิทักษ์ได้จัดขึ้นประจำปีและการส่งเสริมสนับสนุนจากพุทธศาสนิกชนทั้งหลายทั้งฝ่ายบรรพชิตและคฤหัสถ์สืบเนื่องกันมาด้วยดีหัวข้อที่นำมาประรบกันในวันนี้ก็คือเรื่องสถานการณ์พระพุทธศาสนาในปัจจุบันซึ่งเราก็รับรู้กันว่าสถานการณ์พุทธศาสนาในปัจจุบันค่อนข้างมีปัญหาแล้วก็น่าวิตกกังวลก่อนอื่นขอให้ย้อนมองประวัติศาสตร์โดยสรุปเราจะเห็นว่าพระพุทธศาสนาเราเวลาเสื่อมทรุดลงไปจนถึงบางครั้งบางคราวก็อันตรธานไปจากส่วนต่างๆของโลกนั้นก็จะเกิดขึ้นมาจากสาเหตุ 3-4 ประการด้วยกันประการแรกก็คือความขัดแย้งกันในเรื่องศีลและทิฏฐิของพระภิกษุในพระพุทธศาสนาเองเป็นลักษณะคล้ายๆกับราชสีห์ที่ตายด้วยพยาธิในท้องของราชสีห์เองเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นที่เป็นเหตุที่ต้องมีการสังคายนากันหลายครั้งในครั้งแรกก็เกิดขึ้นจากความเห็นในด้านทิฏฐิในครั้งที่สองก็ทั้งทิฏฐิแล้วก็ทั้งศีลในครั้งที่สามก็มีลักษณะเช่นเดียวกันคือแตกแยกทั้งด้านศีลและก็ด้านทิฏฐิแล้วก็มีคนเข้ามาปลอมบวชในพระพุทธศาสนาด้วยในครั้งที่สี่นั้นเป็นการแตกแยกกันในด้านทิฏฐิคือมันมีนิกายหลายๆนิกายแต่ว่าพูดธรรมะไม่ตรงกันจะต้องมีการสังคายนาของฝ่ายเทรวาสติวาสในครั้งต่อไปก็จะมีการ
ไม่ถึงกับแตกแยกแต่ว่าจะพยายามรวบรวมคำสอนในพระพุทธศาสนาจารึกเอาไว้ในใบลานและในการต่อมาจนถึงวาระสุดท้ายของพระพุทธศาสนาในอินเดียตอนกลางมันก็เกิดขึ้นจากความเชื่อในสองแนวก็มีปัญหาทางด้านศีลและด้านทิฏฐิเช่นเดียวกันคือกระแสหนึ่งก็ไปเน้นเรื่องสุญญตาของท่านนาคริชุนแล้วฝ่ายหนึ่งก็ไปเน้นที่มนตรญาณซึ่งบางทีก็เรียกว่าวิจารวาทหลักการสอนทั้งสองฝ่ายนั้นแตกต่างกันมากคือฝ่ายมนตรญาณนั้นเป็นเรื่องของเครื่องรางของขลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายตลอดถึงคาถาเพียงประโยคเดียวก็ถือว่าขลังศักดิ์สิทธิ์ที่ยิ่งใหญ่แล้วคาถาว่าโอมมณิปตเมหุมคำเดียวก็ขลังไม่รู้เรื่องไปแล้วแต่ในขณะเดียวกันฝ่ายท่านนาคริชุนเองก็นำพระพุทธศาสนาไปแขวนไว้เบื้องบนเป็นยากที่คนทั้งหลายจะทำความเข้าใจเพราะในที่สุดสิ่งทั้งหลายมันสูญหมดพอสูญไปสูญมามันก็พูดกับชาวบ้านทั่วไปเนี่ยเขาก็ไม่เข้าใจกลายเป็นว่าบาปบุญก็สูญไปด้วยเลยไม่รู้หมายความว่าอย่างไงแล้วก็อุปมาว่ามันเหมือนกับการดักบ่วงต้องการจะจับสัตว์แล้วก็ดักบ่วงแบบมนตรญาณนั้นมันต่ำเกินไปคนเดินสัตว์เดินเหยียบไปหมดเลยดักไม่ติดดวงแบบสุญญตาวาสหรือสุญญตาวาทินนั้นมันสูงเกินไปคือสัตว์เดินลอดไปหมดเลยก็ทำให้พระพุทธศาสนาเสื่อมมาจากเหตุปัจจัยภายในก่อนมันคล้ายๆกับมีมอดมีปลวกซ่อนชัยอยู่ข้างในก่อนแล้วก็ผลักนิดเดียวก็พังอีกอย่างหนึ่งก็เกิดขึ้นมาจากลัทธิศาสนาอื่นซึ่งเราจะพบว่าถ้าเรามองประวัติศาสตร์มันก็มีอยู่3ศาสนาคือศาสนาฮินดูแล้วก็ศาสนาอิสลามแล้วต่อมาก็เป็นศาสนาคริสต์ซึ่งว่ากันตามกันจริงถ้าเรามองกันด้วยความยุติธรรมนะฮะคือต่างคนต่างก็เผยแผ่ศาสนาและเราเองก็เผยแผ่ศาสนาเอาศาสนิกในศาสนาอื่นมาเป็นพุทธศาสนิกเหมือนกันเขาเองก็ด้วยความเชื่อของเขาว่าศาสนาของเขานั้นดีกว่าศาสนาไหนๆในโลกก็ต้องการในคนอื่นนับถือศาสนาเช่นเดียวกับเขาการบริหารจัดการองค์กรทางศาสนาของเขาค่อนข้างมีประสิทธิภาพแล้วก็เอาจริงเอาจังมีการกำกับควบคุมพฤติกรรมของศาสนิกในศาสนาอย่างเข้มงวดทำให้การขยายตัวของศาสนาเหล่านี้เราจะเห็นว่าศาสนาคริสต์เกิดทีหลังเรา500 กว่าปีแต่ปรากฏว่าตอนนี้ศาสนิกมากกว่าเราเป็นพันศาสนาอิสลามเกิดหลังเรา1,000 กว่าปีแต่ว่าก็มีศาสนิกอีกไม่กี่ปีเขาก็จะนำโลกแล้วหมายความว่าศาสนาเขาจะมีศาสนิกเหนือกว่าศาสนาทั้งหลายในโลกอีกประการหนึ่งก็เกิดจากลัทธิต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือการเกิดขึ้นของลัทธิคอมมิวนิสต์เมื่อประมาณ100 ปีที่แล้วเนี่ยก็ทำให้พระพุทธศาสนาอันตรธานไปจากโลกจำนวนศาสนิกได้หายไปในหลายประเทศปัจจุบันแม้จะฟื้นคืนขึ้นมาบ้างแต่ว่ามันก็ไม่มีจำนวนมากพออย่างที่เราเคยมีมาในสมัยหนึ่งคือสมัยประชากรโลกมี 3,000 กว่าล้านเนี่ยเราก็มีพุทธศาสนิกชนถึง 1,500 กว่าล้านในขณะนี้ประชากรโลก 6,300 ล้านเรามีศาสนิกไม่เกิน700 ล้านถ้าเอาตัวเลขของเรานะฮะแต่ถ้าเอาตัวเลขของฝรั่งก็มีแค่300 กว่าล้านเท่านั้นเองอันนี้ก็คือเขาที่มันเป็นการหมุนกลับของประวัติศาสตร์เวลานี้สังคมเราก็ตกอยู่ในสภาพอย่างนี้เพียงแต่ว่าเพิ่มเงื่อนไขกระแสทางสังคมที่เราเรียกว่ากระแสโลกาภิวัตน์เป็นสังคมวัตถุนิยมหรือสังคมบริโภคสังคมในแนวนี้มันจะมีกระแสมีการบริหารการจัดการที่ก็ถือว่าทุกศาสนานั้นถูกโจมตีด้วยกระแสของโลกาภิวัตน์
อ่อนไหวไปตามกันนะฮะความเสื่อมทางศาสนาได้เกิดขึ้นในทุกๆศาสนาแล้วก็เสื่อมค่อนข้างน่าวิตกกังวลเพราะว่าศาสนิกเหล่านั้นได้ห่างเหินจากศีลธรรมทางศาสนาเพราะกระแสของวัตถุนิยมสังคมบริโภคเนี่ยมันจะทำให้คนถูกชี้นำด้วยความโลภหลงคือกระตุ้นด้วยกามราคะกระตุ้นด้วยโลภะกระตุ้นด้วยโมหะลักษณะทั้งมอมเมาแล้วก็ยั่วยวนด้วยพิธีการต่างๆทำให้พระศาสนาแต่ที่จริงก็ทุกศาสนานะฮะทุกศาสนาก็สุดลงไปในด้านของศาสนาศึกษากับศาสนาปฏิบัติแต่การเผยแผ่ยังทำกันเป็นกิจลักษณะคือเอาจริงเอาจังแต่ว่าเราจะต้องมองถึงว่าการเผยแผ่นั้นในศาสนาอื่นเขามีการบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพมีองค์กรซึ่งเป็นที่มาของแต่ละจุดโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือเงินกับบุคคลที่จะทำหน้าที่ในการเผยแผ่ศาสนานั้นเขามีประสิทธิภาพมากทีนี้เรามาดูในพระพุทธศาสนาของเราซึ่งเอาเฉพาะสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยใกล้ๆหน่อยนะครับคือเราจะเห็นว่าพระพุทธศาสนาของเราเมื่อหลายปีมานี้ก็เรียกว่าประมาณเอาสักตรงไหนดีล่ะเอาประมาณสัก30 ปีนะฮะประมาณสัก30 กว่าปีมานี้มันมีความเปลี่ยนแปลงในด้านศีลและทิฏฐิที่ค่อนข้างแรงและแรงจนเป็นเรื่องน่ากลัวว่าด้วยอาศัยรัฐธรรมนูญแบบ50นี่แหละหรือแม้แต่รัฐธรรมนูญจะคิดขึ้นใหม่แล้วกระแสความคิดในแนวการเมืองใหม่อย่างที่เกิดขึ้นแถวทำเนียบเนี่ยเราจะเห็นว่าแนวตรงนี้ที่จริงไม่ใช่เรื่องพิเศษอัศจรรย์อะไรนะฮะเพราะว่าเป็นความคิดดั้งเดิมตั้งแต่สมัยเปลี่ยนแปลงการปกครองคือเมื่อ76 ปีที่แล้วมันเป็นความคิดย้อนรอยเข้าหาหลักการเดิมซึ่งต้องการที่จะกำกับควบคุมทุกอย่างไว้ในมือของตัวเองก็ค่อนข้างไปทางเผด็จการทางความคิดแล้วก็คิดว่าตัวเองเป็นผู้ครอบงำอำนาจรัฐเอาไว้เพราะงั้นไม่สามารถจะชี้ต้นตายปลายเป็นได้มันก็คิดอะไรขึ้นมาก็ไม่รู้แหละแต่ถ้าเราคอยดูกันแล้วกันว่า30-70มันก็ไม่มีอะไรนะฮะ30-70ไม่มีอะไรเพราะตอน76มัน50-50ไปซ้ำไปแต่ว่าเวลานี้มันโลกมันพัฒนาไปเยอะแล้วแต่ว่าความเปลี่ยนแปลงในสังคมพุทธเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือจะมองจากคือต้องมององค์รวมอย่าไปคิดถึงพระอย่างเดียวนะฮะพระมันเป็นคนจำนวนน้อยแค่350,000เท่านั้นเองถ้าเราจะโยนอะไรให้พระทั้งหมดเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้หรอกเราต้องยอมรับความจริงว่าพระเราจำนวน350,000จริงแต่ถ้าถามมาทำงานได้เท่าไหร่ก็ประมาณสักไม่เกิน 60,000 นะฮะคือประมาณ 20% ของจำนวนพระสงฆ์ทั้งปวงพระสงฆ์จำนวนหนึ่งเป็นนักเรียน 65% เนี่ยเป็นนักเรียน15อาจจะถึง18แล้วโดยทั้งไปฮะคือเป็นพระแก่2แก่นะฮะแก่หนึ่งก็คือแก่บวชนานแก่หนึ่งก็คือบวชตอนแก่ซึ่งหมายความว่าที่บวชนานท่านก็ไม่มีแรงทำงานแล้วที่บวชตอนแก่ท่านก็ไม่มีความรู้ในการทำงานแต่นี้ก็คือสมาชิกในสังคมสงฆ์ซึ่งก็มีอยู่จริงๆก็ประมาณ 20% หรืออาจจะ17-18% ไปซ้ำไปก็เป็นปัญหาที่น่าห่วงว่าท่านเหล่านี้ต้องไปรับผิดชอบงานคณะสงฆ์ทั้งหลายถ้าเรามีการประชุมพระสังฆาธิการในเรื่องอะไรก็ตามเราจะพบว่าพระจะซ้ำหน้าอยู่ประมาณ 30% เสมอหมายความว่ายังไงหมายความว่าจำนวนคนที่น้อยเนี่ยไปรับผิดชอบมากมันก็ไม่มีประสิทธิภาพเราคนเราไปรับผิดชอบอะไรมากเกินไปเราก็มีกำลังที่จะไปกำกับควบคุมอะไรให้เป็นไปตามที่เราต้องการได้ในช่วงประมาณ30 กว่าปีมานี้มันได้เกิดกระแสความคิดที่เราถือว่าแรงถ้ามองถึงอนาคตศาสนาแล้วเนี่ยฮะมันพร้อมจะเป็นนิกายออกต่างหากอย่างน้อยที่สุดเวลาเนี้ยนะฮะอย่างน้อยก็3 นิกายแล้วอาจจะถึงมากกว่านั้นก็คือนิกายพวกพุทธภูมิ
พระพุทธบูรณ์ที่มีอยู่จะเป็นจำนวนมากผู้สัจจะโลกุตระพวกอะไรแม้จะซาซานะฮะแต่อย่าลืมว่าเขาจะมีการเคลื่อนไหวอยู่คือการเกิดขึ้นของวัดพระธรรมกายที่จริงก็เกิดมานานนะฮะก็เกิดมานานแล้วสมัยหลวงพ่อสดก็เกิดก็คิดว่าก็ประมาณสัก80 ปีมาแล้วแต่ว่ากระแสที่มันมาแรงก็คือกระแสอายตนะนิพพานซึ่งหมายความว่าไอ้ส่วนข้างล่างเนี่ยส่วนศีลธรรมจัญญาที่จริงน่าชื่นชมเราต้องยอมว่าเป็นวัดที่ทำงานในด้านศีลธรรมจัญญานี้ได้สูงมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งจะสามารถจะนำคนมารักษาศีลอุโบสถศีล8ได้เนี่ยก็ถือว่าเก่งจริงๆแต่ว่าปัญหาสำคัญว่าส่วนยอดมันจะแตกออกไปก็คืออายตนะนิพพานมันก็คือสุขาวดีพุทธเกษตรมันไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรอาทิพุทธะนี่มันมีมาในนิกายมหายานนานแล้วแต่เราก็อย่าลืมว่ามันลดตัวเองลงไปเป็นศาสนาพราหมณ์เพราะหมายความว่าการเข้าไปอยู่ร่วมกับพระผู้เป็นเจ้าที่จริงก็คือการเข้าอยู่ร่วมกับปรมาตมันพรหมมันในสมัยก่อนพระพุทธเจ้าแล้วก็ในขณะเดียวกันก็ไปอยู่ร่วมกับอายตนะนิพพานหรือพระพุทธเจ้าองค์เดิมอะไรที่เขาเรียกอะไรมากมายไก่กองมันก็กลายเป็นมหายานขึ้นมามันจะถามว่าแปลกไหมมันไม่แปลกหรอกแต่ว่ามันจะเกิดเป็นกระแสน้ำที่ไหลบ่าเจิ่งนองซึ่งไม่มีประสิทธิภาพคณะสงฆ์ไม่สามารถรวมตัวกันได้ในการจะพิทักษ์รักษาพระศาสนาเพราะฉะนั้นธรรมเสนาคือกองทัพธรรมเนี่ยมันจะมีลักษณะอ่อนแอโดยแต่ละฝ่ายก็สร้างเป็นอาณาจักรขึ้นแล้วเราจะเห็นกระแสความคิดเหล่านี้เวลานี้จะมีการอ้างอิงครูบาอาจารย์ของตัวเองในสถานที่ต่างๆมีการสัมมนาวิชาการอะไรต่างๆเราจะเห็นว่าก็ลูกศิษย์ใครล่ะลูกศิษย์ท่านพุทธทาสก็อ้างพุทธทาสลูกศิษย์วัดอัมพวันก็อ้างอัมพวันก็อ้างกันมากมายก่ายกองกรรมฐานเองก็มาแตกกันเพราะยึดถือในรูปแบบโดยไม่เข้าถึงเนื้อหาของกรรมฐานว่าสมถะก็คือสงบนิวรณ์คุณทำยังไงไม่รู้สงบนิวรณ์ได้ไหมวิปัสสนาก็คือเห็นแจ้งตามปัจจัยลักษณ์แล้วก็ลดตัณหามานะทิฏฐิจนดับตัณหามานะทิฏฐิได้ก็คือเท่านั้นแต่ว่าเราก็มายึดติดในรูปแบบเป็นการแสดงให้เห็นถึงว่าเราสื่อสารทางเดียวหมายความว่าลูกศิษย์กรรมฐานจะเรียนกรรมฐานจากอาจารย์เพียงอย่างเดียวแล้วก็ห้ามศึกษาจากคัมภีร์พระไตรปิฎกปัญหาอาจารย์ฉลาดพอหรือเปล่าถ้าอาจารย์ฉลาดพอมันก็ไม่แปลกแต่อาจารย์ฉลาดจริงหรือเปล่าเพราะบางทีสอนเอาตัวเองเป็นศูนย์เป็นฐานเป็นคตินิยมที่เราเห็นได้ชัดเจนว่าเราไปในวัดกรรมฐานเป็นอันมากจะเจออาสนะอาจารย์เนี่ยวางไว้ต่อหน้าพระพุทธปฏิมาแล้วตัวเองก็ไปนั่งอยู่ตรงนั้นเวลาเราไปวัดนั้นๆเราก็ไปกราบพระเลยกราบอาสนะของอาจารย์เขาด้วยนั้นแสดงให้เห็นว่าไงแสดงให้เห็นว่าอาจารย์ที่ถือว่าเป็นคณาจารย์ที่สอนกรรมฐานเองก็อัตตาเขื่องอัตตามันใหญ่แล้วก็กลายเป็นจักรวรรดิย่อมๆขึ้นมามากมายไก่กองนะฮะเอานิมนต์อาจารย์มาสัก 4-5 รูปมาบรรยายเรื่องกรรมฐานแล้วเราจะเห็นว่าจะตีกันเองกลางอากาศนั่นคือปัญหาเรื่องการศึกษาในทั้งการศึกษาและทั้งการปฏิบัติมันก็กลายเป็นอาจาริยวาทย่อมๆนะแทนที่เราจะหาข้อยุติกันที่พระไตรปิฎกมันก็ไม่ได้หาข้อยุติที่พระไตรปิฎกแม้บางครั้งบางคราวอ้างพระไตรปิฎกแต่ก็ไม่ได้มองด้วยเหตุโดยผลคือไปตีความเอาตามที่ตนเข้าใจนี่ก็ส่วนหนึ่งนะฮะส่วนหนึ่งคือเราจะเห็นว่าเวลานี้ธรรมกายมีดาวธรรมมีโทรทัศน์มีอะไรต่ออะไรเผยแพร่ออก24 ชั่วโมงกระแสเหล่านี้มันจะเป็นกระแสที่เขาเรียกว่าเป็นสงครามแย่งชิงมวลชนเนี่ยคือหมายความว่าพระเถระทั้งหลายของเราคณะสงฆ์เรานี้ไม่มีบทบาทในการที่จะเผยแพร่24 ชั่วโมงเพราะไม่มีสตางค์จะทำงานแล้วเราก็ไม่ได้มีศูนย์รวมที่จะทำงานในด้านการเผยแพร่กันเพราะในสิ่งที่สังคมสัมผัสเนี่ยเขาสัมผัสจากธรรมกายเขาไม่ได้สัมผัสจากคณะสงฆ์โดยสาธารณะโดยทั่วไปนะฮะเราจะเห็นว่าเขาจะสัมผัสจากธรรมกายง่าย
เวลานี้ธรรมกายมีสถานีวิทยุกระจายไปทั่วโลกวันหนึ่งออกตั้งหลายภาษานะฮะมีอักษรมีตัววิ่งเป็นภาษาจีนเป็นภาษาอะไรต่ออะไรมากมายไกลก่อนถามว่าชื่นชมไหมที่จริงชื่นชมในเชิงรูปแบบแต่ก็ไม่ค่อยชื่นชมในเชิงเนื้อหาเพราะว่าระดับบนนะฮะระดับบนไม่ใช่ระดับล่างไม่ใช่ระดับผิดธรรมสัญญามันไปขัดแย้งกับหลักคำสอนในพระพุทธศาสนาระดับสูงโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือระดับมรรคผลนิพพานแสดงความเป็นอัตตาตัวตนที่ชัดเจนมากซึ่งก็หมายความว่าก็ไปตรงกับศาสนาพราหมณ์ถ้าตรงกับศาสนาพราหมณ์อย่างที่เขาอธิบายท่านจะลืมนะฮะว่ามันก็คืออาลาดาบทกาลามโคตอุทกดาบทรามบุตรมันก็ไปอยู่ที่พรหมนั่นแหละอยู่ที่พรหมโลกนั่นแหละแล้วก็ว่าที่จริงแล้วอาราดาบทสูงกว่าเพราะเขาเป็นรูปประพรหมอันนี้มันเป็นรูปนะฮะธรรมกายเป็นรูปที่สามารถสัมผัสได้ก็อย่างดีก็คือรูปฌานทีนี้ไอ้รูปฌานกายเป็นนิพพานเนี่ยมันย้อนประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติโดยเฉพาะชมพูทวีปไปหลายพันปีนะฮะมันไม่ใช่เรียกง่ายๆคือเราหมุนศาสนากลับไปแทนที่จะก้าวหน้าไปตามการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าการเกิดของนิกายสันติอโศกเป็นการเกิดที่น่ากลัวเป็นสนิมเหล็กที่เกิดในเนื้อในตนนะเราจะเห็นว่าสันติอโศกแสดงให้เห็นโดยเฉพาะโพธิรักษ์นะฮะโพธิรักษ์คนเดียวคนอื่นมันเป็นลูกแถวแต่นั้นเองแต่ว่าอย่าลืมจำลองคือเราอย่าลืมว่าจำลองกับโพธิรักษ์นี่คือหนึ่งเดียวกันแล้วเวลานี้ที่เขามีการเคลื่อนไหวถ้าถามว่าใหม่ไหมมันไม่ได้ใหม่หรอกมันก่อนที่จะตั้งพรรคพลังธรรมนั่นแหละไปพลิกเอกสารการตั้งพรรคพลังธรรมอ่านดูได้เลยวัตถุประสงค์แม้แต่การเมืองใหม่มันก็คือเข้าไปในแนวของพรรคพลังธรรมนั่นเองไม่ได้มีอะไรใหม่เลยคอยดูกันแล้วกันอีก2-3 วันเนี่ยเขาจะประชุมกันพรุ่งนี้เขาจะประชุมกันนะครับเดี๋ยวท่านคอยติดตามดูว่าที่เขาออกมาคืออะไรเป็นการอาศัยนักวิชาการเข้ามาเป็นเครื่องมือแต่อย่าลืมมันนักวิชาการถูกล้างสมองด้วยกลุ่มนี้หมดแล้วฟังวิทยุ24 ชั่วโมงมากี่เดือนแล้วฟังวิทยุของเขามา24 ชั่วโมงกี่เดือนแล้วจนนักวิชาการนี่เพี้ยนไปเยอะเลยนะฮะไม่น่าเชื่อว่านักวิชาการบ้านเราไม่มีวุฒิภาวะในการวินิจฉัยข้อมูลข่าวสารอะไรเลยโดยเฉพาะยิ่งคือฐานข้อมูลที่จะปรับเข้าไปวินิจฉัยสารซึ่งมีการเสนอออกมาทางวิทยุเนี่ยเป็นเรื่องที่น่ากลัวนะฮะระดับศาสตราจารย์ระดับอธิการบดีระดับคณะบดียังออกมาได้อย่างนั้นไม่ใช่ทุกคนนะฮะแต่ว่าบางคนที่เราฟังเราก็ไม่ได้ฟังได้ทั้งหมดหรอกแต่มันเป็นเครื่องวัดอย่างหนึ่งว่าระบบการศึกษาของเรานั้นไม่ได้ส่งเสริมการวิเคราะห์วิจัยการมีมาตรวัดในการเทียบเคียงการวินิจฉัยตัดสินอะไรเป็นอะไรเนี่ยคือเราจะเห็นว่าแม้แต่เราเอาหลักของอธิกรณสมถะมาจับเนี่ยมันไม่ได้หลักนะฮะไม่ได้หลักของอธิกรณสมถะเพราะการวินิจฉัยแบบอธิกรณสมถะนั้นก็คือสังขารสมุกตาวัตถุสมุกตาบุคละสมุกตาธรรมวินิยสมุกตามันใช่4 หลักมันใช้ตัววัตถุก็คือมูลกรณีที่มีความขัดแย้งแล้วเอาพระธรรมวินัยเป็นบทตั้งในขณะเดียวกันก็มีคณะบุคคลที่เป็นประธานในเรื่องเหล่านี้คือสงฆ์ในขณะเดียวกันก็มีฝ่ายที่ขัดแย้งต้องมาหาข้อยุติร่วมกันแต่เราก็ไม่ได้ใช้วิธีนั้นเพราะงั้นเราจะพบว่าแนวการกระทำของสันติอโศกถ้าเรามองไปที่ตอนเขาประกาศตั้งพรรคพลังธรรมแล้วเวลานี้เขาพูดยังเหมือนเดิมนะฮะถ้าท่านติดตามไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยเพราะว่ามันตกผลึกไปแล้วก่อนจะตั้งเป็นพรรคการเมืองนี่มันอบรมกันจนตกผลึกเขาจะเปลี่ยนแปลงปฏิวัติคณะสงฆ์เนี่ยแล้วก็หมายความว่าความฝันค่อนข้างใหญ่ถ้าท่านอ่านเอกสารของกองทัพธรรมระยะใกล้ๆที่เผยแพร่ไปในที่ทั่วไปเนี่ยเป้าหมายก็จะตั้งโพธิรักษ์เป็นศาสดานะครับเพราะว่าเวลานี้พวกนี้มีอุปทานที่ไปคิดว่าตัวเองยึดครองประเทศได้แล้วสั่งการมันยึดทำเนียบได้แล้วนี่รัฐบาลเร่ร่อนไปแล้วรัฐบาลไปเร่ร่อนได้ข่าวว่าจะไปอาศัยกองทัพอากาศ
ไม่ใช่กองทัพอากาศจะไปอาศัยสนามบินในฝ่ายต่างประเทศไปทำงานที่นั่นถอยร่นอันนี้ก็คือสิ่งที่เราจะเห็นว่าอันตรายที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นจากเนื้อในตนแล้วก็อีกประการหนึ่งก็คือใครฮะคือท่านจะเห็นว่าวัดอ้อน้อยไม่ใช่ธรรมดาเข้าร่วมกิจกรรมตั้งแต่รัฐบาลทักษิณมาแล้วก็เป็นผู้ชี้นำเวลานี้เราจะเห็นว่ามันไม่มีลักษณะเป็นสงครามตัวแทนคือหมายความว่าส่วนหนึ่งนั้นมาจากสันติอโศกสันติอโศกตัวกุญซือจริงๆคือโพธิรักษ์แล้วก็จำลองก็เป็นตัวออกมาข้างหน้าแต่ในขณะเดียวกันอย่าลืมว่าสนธินั้นเป็นลูกศิษย์วัดอ้อน้อยเป็นลูกศิษย์วัดอ้อน้อยแล้วในขณะเดียวกันเขาก็ประสานแนวร่วมเวลาเนี้ยมันใช้หลักการของแสวงจุดร่วมสงวนจุดต่างอย่างที่คอมมิวนิสต์เขาใช้เนี่ยเพราะฉะนั้นเขาจะประนีประนอมเขาจะประสานประโยชน์กันทั้งหมดแต่ว่าอย่าลืมนะฮะพวกนี้จะกลายเป็นนั่งร้านให้เขาขึ้นไปอยู่ตอนนั้นเองแล้วเสร็จแล้วนั่งร้านนั้นเขาผังนี่ก็คือปัญหาซึ่งเกิดขึ้นมาจากระบบการเมืองเวลานี้คนไทยสำคัญว่าไม่ขาดการสังเกตผมไปบรรยายที่สถาบันการศึกษาชั้นสูงแห่งหนึ่งนะฮะแล้วเขาก็ยกเรื่องจำลองขึ้นมาสมัยนั้นสมัยร้านพึ่งนะฮะสะดุดีหยดย้อยเลยเป็นคนใจบุญเปิดร้านพึ่งขึ้นมาราคาเท่าทุนโดยไม่เอากำไรจากราษฎรถามว่าคุณคิดอย่างนั้นจริงพอคิดอย่างนั้นจริงบอกนี้คุณไม่เข้าใจเรื่องคุณรู้หรือเปล่าว่าคุณต้องเรียงว่าจำลองมาด้วยทายาทปองแปงตอนสมัครเลือกตั้งนะฮะเป็นทายาทปองแปงแล้วก็กลายเป็นหุ่นไล่กาแล้วก็กลายเป็นคนจนนะก้องแกงแล้วก็คุณพี่ชัยบอกว่าไอ้ของห้างสรรพสินค้าแกของแบกระดินจะซื้ออะไรอันนี้ก็คือตัวที่ทำให้ประชาชนเกิดความสงสารเพราะแกแสดงภาพของคนยากจนที่สมถะมากๆแล้วก็ตั้งการมาช่วยชาติและพอดีชาติกับว่ามาหาซึ่งอาจารย์สังเวียนเป็นคนเรียกเข้าไปด้วยเขาก็เขาเป็นมหาปรริญญาก็คงจะเป็นคนดีอะไรต่ออะไรเนี่ยฮะเขาก็ได้ไปจากคำเรียกของอาจารย์สังเวียนเนี่ยคำหนึ่งแล้วก็ในการต่อมาจะมีการสวดมีพลเอกสมคิดคงนึกออกนะฮะเขามีการสวดอาคารในกรุงเทพปรากฏว่าเขาบอกว่าอาคารที่ผิดเทศบัญญัตินั้นมี500 กว่าอาคารจะต้องแก้ไขหมดไม่เคยแก้ไขสักอันหนึ่งแต่ในการต่อมาก็เกิดร้านพึ่งถามมาร้านพึ่งมาจากไหนมันทุนมันเป็นศูนย์ร้านพึ่งอ่ะเข้าใจป่ะมันเป็นยุทธการเหยียบบ่าแกะส้มทุนมันมาจากไหนทุนมาจากพวกผิดเทศบัญญัตินั่นแหละเขาบริจาคแล้วเอารถใครล่ะรถก็บริษัทนั่นแหละมันส่งเพราะงั้นกระบวนการทุนตรงนี้จนมาถึงที่วางอยู่ที่สวนจตุจักรเนี่ยมันไม่มีทุนเลยสักบาทเนี่ยแล้วใครขายล่ะฮะพนักงานกทมอาคารของใครสถานที่ของใครก็ของกทมราคา1 บาทก็คือ 100% ได้กำไร 100%แล้วในการต่อมาเราไม่ดูต่อไปว่าจำลองเข้ามาอย่างคนยากจนออกไปมีเจ้าของมูลนิธิมหาพลตรีจำลองศรีเมืองอยู่ใกล้ๆวัดเทพวิลาศเอาเงินมาจากไหนอ่ะทำไมไม่ดูล่ะเอาเงินมาจากไหนเรามาเป็นแถวมาเลยแล้วคุณจะเห็นว่าคนนี้ใช้แผนอะไรแผนที่จริงไม่ได้ลึกซึ้งแผนวัดสการพามแผน7 ตัวทั้ง2 ครั้งใช้แผน7 ตัวทั้ง2 ครั้งเลยครั้งแรกหมาจำลองแย่แน่แต่พ่อแม่ไม่ช่วยเมื่อกลอมจนโยมสงสารแล้วประโยคนี้ก็ขึ้นมาก่อน3 วันจะเลือกตั้งครั้งที่2ออกข่าวไปว่าหมาจำลองถูกไล่ล่าต้องเปลี่ยนที่นอนคืน 5-6 แห่งแล้วก็ต่อมาก็มีข่าวจำลองส่งดินสอปากกายอะไรต่ออะไรตุ๊กตาไปให้เด็กๆทางบ้านแล้วต่อมาก็มีสโลแกนเกิดขึ้นว่ารักลูกให้ถูกที่เลือกคนดีให้ลูกดูคือลูกอะไรคนดีคืออะไรคนดีคือคนที่ให้ขนมสำหรับเด็กแล้วก็ต่อมาก็บอกว่า
ลุงจำลองถูกรังแกคุณพ่อคุณแม่ช่วยลุงด้วยอันนี้เหลือ3 วันจะเลือกตั้งแล้วก็ลูกกับพ่อแม่ก็ทะเลาะกันที่บ้านเพราะฉะนั้นจำลองสร้างความแตกแยกในบ้านเมืองนี้3 ครั้งมาแล้วก่อนพฤษภาธมิฬก่อนเลือกตั้งครั้งที่2แล้วก็ตอนนี้คนจำกันหรือเปล่าว่าวิธีการเดียวกันทั้งหมดนี่คืออะไรคือมาจากในรูปแบบของนักการศาสนาอย่าลืมว่านักพวกนี้มันเผยแผ่ธรรมะมาก่อนเผยแผ่ธรรมะทั้งคู่ออกทั้งโทรทัศน์ทั้งวิทยุเผยแผ่ธรรมะทั้งคู่แต่ว่าคนมีธรรมะเป็นอย่างนี้แหละเพราะมันเกิดสนิมขึ้นในเนื้อในตัวเป็นปัญหาที่น่าห่วงใหญ่โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือว่าจากการกระทำของคนกลุ่มนี้แต่ว่าผมเองยังเชื่อมั่นนะฮะว่าคนไทยจำนวนตั้ง60 กว่าล้านนี่คงไม่โง่ขนาดนั้นนะให้คนปัญหาสำคัญว่าวันก่อนในสอนหนังสือระดับปริญญาโทนะฮะแกบอกว่าคนเป็นแสนถามว่าเอามาจากไหนเป็นแสนคุณรู้หรือเปล่าว่าสนามหลวงนะ69 ไร่69 ไร่1 ไร่เนี่ยเท่ากับ400 ตารางวา400 ตารางวาในก็ 1,600 ตารางเมตร1 ตารางเมตรเนี่ยคนอยู่ได้2 คนคุณใช้หัวคำนวณหน่อยสิสนามหลวงนะอยู่ได้100,000แต่ถ้าราชดำเนินต้องมาถึงราชดำเนินนอกต่อกันมาตั้งแต่ชายสนามหลวงนั่นแหละมาถึงราชดำเนินนอกจริงคนเป็นแสนรัฐสภาคนเป็นแสนโถ่20,000ก็บุญแล้วอยู่ได้ที่ไหนแล้วสถานที่มันกินพื้นที่แล้วมัคควานเนี่ยคนอยู่ได้เป็นแสนยังไงทำเนียบมีกี่ไร่ที่ว่างเห็นไหมคนรับสารไม่ได้คิดเลยเขาบอกว่าแสนก็แสนคือนั้นมองดูจำลองบอกว่าเรามาเป็นแสนผมดูจริงๆไม่ใช่บาปกรรมอะไรถ้าเฉพาะที่โทรทัศน์ก็ถ่ายนะฮะไม่เกิน 3,000 นี่คือเราเชื่อง่ายแสดงอะไรแสดงเราเชื่อง่ายเราไม่ได้วินิจฉัยศาลอะไรเลยทีนี้พอศาลมันค่อนข้างจะเป็นระบบค่อนข้างจะเป็นระบบเราจะเห็นว่านี่ตัดมาอันหนึ่งนะฮะ3 ทับจากพ่อท่านสมณะโพธิรักษ์ถึงการเมืองใหม่เขาบอกว่าเพราะพ่อท่านได้ออกมานิยามการเมืองคือการทำเพื่อผู้อื่นเพื่อประมวลประชาชนทั้งปวงเพื่อประโยชน์ของคนอื่นเขาอันนี้ใช่เห็นไหมฮะเห็นอันนี้ใช่เท็จบนจริงจริงบนเท็จแล้วเสร็จแล้วคืออะไรสรุปว่านี่คือการเมืองที่พระพุทธเจ้านำพาทำมันไม่ใช่การเมืองของพระพุทธเจ้าเป็นการศาสนาเห็นไหมชักผสมกลมกลืนแล้วชักผสมกลมกลืนแล้วบรรทัดข้ามมานิดเดียวนั่นเองพระพุทธเจ้าไม่ได้ทำอย่างนี้ใช่บาหุชนะหิตายะบูชนะสุขายะโลกานุกัปปายะหิตายะสุขายะเดวมนุษย์สานังแต่เป็นการอนุเคราะห์โลกที่ด่าก็ทุกวันเนี่ยอนุเคราะห์โลกที่ใส่ร้ายกล่าวหารัฐบาลยังไม่ได้แถลงนโยบายเลยมันบอกรัฐบาลชั่วเพราะอะไรมนุษย์ต้องทำชั่วพูดชั่วคิดชั่วแล้วเขายังไม่ได้ทำอะไรแล้วคุณบอกเขาชั่วได้ไงอันนี้เป็นอะไรอ่ะเป็นความโกรธที่เกิดจากความโกรธเพราะโกรธทักษิณก็ขอสตางค์ 23,000 ล้านไม่ให้แล้วก็โกรธก็เท่านั้นเองก็ไม่ได้มีอะไรคนหนึ่งก็ขอเงินขอสนับสนุนกิจกรรมของธนาคารให้ผู้จัดการธนาคารคนหนึ่งเป็นพวกกันจะไปแก้หนี้สินเขา 5,000 ล้านแล้วก็ทักษิณก็ช่วยไม่ได้เขาก็เกิดโกรธตั้งแต่วันนั้นมันไม่มีอะไรมันเป็นความโกรธที่เกิดขึ้นจากความโกรธแล้วก็ถือว่าพรรคพลังประชาชนเป็นพวกของทักษิณก็เกิดความโกรธจนถึงจะถอดรากถอนโคนนี่นายกใหม่ไปพากกันเนี่ยจะไปปูภาคกลางอีกละเขายืนอยู่ตรงนั้นมันไม่มีทางที่เขาจะไปเล่นด้วยหรอกคืนไปเจรจาแล้วโง่ตายเลยมันก็เหมือนกับทรยุทธ์นั่นแหละขึ้นมาถึงจะปูภาคกลางเลยเพราะเขาจุดยืนอยู่อย่างนั้นอย่าลืมว่าภาคใต้เนี่ยเป็นสงครามอุดมการณ์สงครามอุดมการณ์สู้อย่างนั้นไม่ได้อันนี้มันเป็นสงครามอุดมการณ์โดยอุดมการณ์เพี้ยนไม่รู้ว่าตัวเองมีสิทธิอะไรมีหน้าที่อะไรมีตำแหน่งอะไรมีอำนาจอะไรที่ทำเนี่ยไม่มีสักอย่างหนึ่งอ่ะ
แล้วคนไม่ยอมรับได้ยังไงเป็นครูบาอาจารย์เป็นอะไรต่ออะไรต่างๆมาไปยอมได้ยังไงอาการกระทำอย่างนี้มันต้องสิทธิมันต้องมีอำนาจมันมีหน้าที่มันมีสิทธิมันมีตำแหน่งแล้วก็ระบบประชาธิปไตยอำนาจอธิปไตยของปวงชนชาวไทยเธอได้รับอำนาจจากปวงชนชาวไทยมาหรือเปล่าทำไมเราไม่มีนิจฉัยล่ะนี่คือจุดอ่อนของเราที่จะนำไปสู่ปัญหาก็คือว่าคนของเราไม่วินิจฉัยศาลรับศาลแล้วก็เชื่อจริงลองสังเกตดูนะฮะพระพุทธเจ้าสามารถทำในขณะที่ยุคนั้นสังคมเป็นสมบูรณาสิทธิราชสังคมทานท่านตั้งอิสระรัฐอิสระได้อย่างอิสระเสรีเห็นไหมเอาไปสวมตัวเองว่าตัวเองที่ประกาศแยกจากคณะสงฆ์นั้นมันเป็นไปตามรอยบาทพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าตั้งรัฐอิสระเสรีขึ้นมาเห็นไหม4-5 บรรทัดได้โกหก2 ครั้งแล้วโกหก2 ครั้งแล้วไม่ต้องเอาทางหน้าแล้วเอาทางหน้าวิจารณ์ได้3 ชั่วโมงยังไม่จบเลยเก่งมากก็ถือว่าวิธีพูดผสมกลมกลืนเก่งมากเลยเท็จปนจริงจริงปนเท็จเอาจริงมาตั้งก่อนแล้วก็เอาตัวเองเข้าเคลือบคลานแล้วไปสวมกับจริงแล้วก็หลบไปถึงไปตั้งประเด็นใหม่แล้วก็คลืบคลานเข้าไปก็ผสมตัวเองเป็นตัวที่ถูกต้องเป็นตัวเองเป็นเดินตามหลักพระพุทธเจ้าทั้งหมดแล้วก็บอกว่าไงท่านตั้งรัฐอิสระอย่างเสรีไปที่รัฐไหนไปที่แคว้นไหนพระเจ้าแผ่นดินแต่ละแคว้นแต่ละรัฐยอมให้ท่านมีรัฐอิสระมีที่ไหนพระไปไหนต้องเสียภาษีราชานางนวัติตุงอนุวัตตามบ้านเมืองเขาเวลาจะบัญญัติพระวินัยก็ต้องดูที่ว่าบ้านเมืองเขาว่ายังไงห้ามมาศกเนี่ยเขาทำยังไงถามบ้านเมืองเขาแล้วก็คนที่จะบวชเนี่ยถ้าบ้านเมืองมีผิดกฎหมายบ้านเมืองเนี่ยบวชให้ไม่ได้มันไม่มีลักษณะอย่างเงี้ยแต่ว่าเพื่อจะสวมตัวเองไงเพื่อสวมตัวเองที่ทำนอกวินัยนอกก็เรียกว่าจะคุณพรหมกุณาภรณ์บอกว่าทำพระธรรมวินัยให้วิปริตจะทำตัวเองให้วิปริตจากพระธรรมวินัยให้ทำตัวเองให้วิปริตจะทำวินัยมันเรื่องส่วนตัวขึ้นนรกสวรรค์ก็เรื่องตัวแกแต่ว่าทำวินัยให้วิปริตนี่มันยอมไม่ได้ประการต่อไปก็คืออะไรคือโดยใครมาอยู่ในธรรมนูญของท่านทุกรัฐพระเจ้าแผ่นดินแต่ละรัฐยอมหมดสุดยอดการเมืองดูสิเห็นไหมพูดเรื่องการศาสนาเอาไปสวมกับการเมืองแล้วโมเมไปเรียบร้อยเลยคนมันนึกว่าจริงจริงแต่ว่าไหนตัวอย่างไหนตัวอย่างคุณจะเอาสงครามของพระญาติมาเป็นหลักเลยสงครามพระญาติพระยุทธเจ้าไปห้ามไปอ่านดูเถอะรับสั่งถามมาถ่ายทำอะไรการมหาบพิตรทะเลาะกันจะทะเลาะกันเรื่องอะไรเรื่องน้ำกับกษัตริย์นี่อะไรราคาแพงกว่ากษัตริย์แพงกว่ารับสั่งถามเป็นการสมควรหรือที่จะเอาน้ำซึ่งมีราคาน้อยมาแลกกับกษัตริย์ที่มีราคามากท่านก็ตัดสินพระทัยของท่านเองราชวงศ์สักยะโกริยะก็ตัดสินพระทัยเองแล้วพระพุทธเจ้าก็รับสั่งว่าคนในขณะที่คนทั้งหลายหมายมั่นทะเลาะกันอะไรต่างๆเนี่ยเราไม่หมายมั่นไม่ทะเลาะกันกับใครอยู่เย็นเป็นสุขดีเนาะก็เท่านั้นเป็นพุทธอุทานเฉยๆมันไม่มีตัวอย่างอะไรเลยแต่ท่านลองสังเกตว่าคนที่รู้นะมีสักกี่คนใช่พวกเรารู้ว่านี่คือเท็จแต่ว่าคนอื่นล่ะการออกโทรทัศน์เป็นการสาธารณะเพราะงั้นปัญหาอย่าลืมว่าเวลานี้มันมีเรื่องเหล่านี้มันไปสอดแทรกเข้าพอแทรกเข้าในที่สุดคนจะแตกที่ไหนแตกที่ศีลกับทิฏฐิเหมือนเดิมสังคมไทยจะแตกกับเรื่องศีลกับทิฏฐิเหมือนเดิมแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือทิฏฐิจะแตกแยกออกไปคุณอย่าลืมการที่นายกรัฐมนตรีอย่าลืมว่านายกนี่ก็ธรรมกายนะนายกใหม่เนี่ยมันจะธรรมกายที่ธรรมกายรู้ติดเอกเลยปัญญาเขาเป็นอุบาสิกาอยู่ที่นั่นเราก็ขออย่าให้เขาเอาเรื่องการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องกันแล้วกันแหละเพราะงั้นมันจะยุ่งกันใหญ่ในที่สุดคณะสงฆ์เนี่ยคณะสงฆ์ถึงคราวที่จะต้องตื่นตัวยอมรับความจริงว่าเราอยู่อย่างนี้ไม่ได้เพราะอย่าลืมว่าพระพุทธปฏิฐานของพระพุทธเจ้าเนี่ย
ต้องการให้คณะสงฆ์มีการศึกษาประพฤติปฏิบัติสัมผัสผลเผยแผ่ดูแลพระศาสนานี่คือภารกิจในการดูแลพระศาสนาที่เรามีหน้าที่จะต้องทำให้ประสบความสำเร็จแล้วอย่าลืมนะในที่นี้ยังไปอ้างอะไรอีกมากมายก็ที่ขำที่สุดก็คือว่าเขาตั้งปัญหาประเด็นนะฮะประเด็นว่าการเมืองยุคหลังสมัครสุนทรเวชจะเป็นยังไงเพราะท่านว่าไงสมณโพธิรักษ์สามารถตอบได้และสามารถแจกแจงออกไปเป็นข้อเลยว่าเป็นยังไงโปรดอ่านนะหนึ่งคงไม่มีใครคิดอยากจะทำเลวร้ายกว่านี้คงผิดสมัครทำผิดอะไรเขายังไม่ได้ทำอะไรก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลยแล้วสมัครอย่าลืมว่าเขาประกาศมา30 กว่าปีแล้วจับให้ได้ว่าเขาทุจริตแม้แต่บาทเดียวเนี่ยเขาไปตัดหัวพวกแกงที่ไหนก็ได้คนอื่นเชื่อไม่เชื่อไม่ว่าผมเชื่อว่าคนนี้เสียงเขาดังเพราะว่าปุกลิกก็เป็นอย่างนั้นแต่ว่าเข้าใกล้แล้วอบอุ่นนะครับเป็นคนที่เข้าใกล้แล้วอบอุ่นใครที่รู้จักสมัครคุ้นเคยสมัครแล้วจะเห็นว่าเป็นคนที่อบอุ่นแล้วเป็นมิตรแล้วก็จริงใจกับคนอันนี้เห็นไหมฮะกล่าวหาเขาแล้วก็ที่สำคัญอย่างยิ่งคือบอกว่าแล้วเราก็ทำสำเร็จเป็นตัวอย่างที่น่าชื่นชมคือพฤติกรรมของตัวเองเนี่ยทำสำเร็จเป็นตัวอย่างที่น่าชื่นชมรู้เห็นกันทั่วโลกประชากรโลกชื่นชมกับวิธีการของเรามากเนี่ยหนังสือพิมพ์คนเขียนคอลัมน์เนี่ยเสียดายนะชื่อดวงตาวรรณศิลป์แกเชื่อนะฮะแกเชื่อเราจะเห็นว่าโพธิรักษ์สามารถตอบได้และสามารถแจกแจงออกมาเป็นข้อโดยข้อเลยว่าเป็นอย่างไรแล้วก็ว่าไปข้อที่สองว่าไงถึงอยากจะทำฝีมือทำไม่ถึงได้ง่ายๆหรอกอาตมาคนที่เลวได้ขนาดปานนี้เกิดมาแล้วก็หายไปยากเหมือนกันใครเลวกว่าฮะสมัครปีกุลโพธิรักษ์ปีจอฮะเกิดมาก่อนโพธิรักษ์เกิดมาก่อนสมัครปีนึงคือถ้าเลวก็แสดงว่าแกเลวมานานกว่าอย่างน้อยก็1 ปีคือด่าเขาได้ยังไงมันไม่มีหลักฐานอะไรเลยนี่คือสมณะคือผู้ไม่เป็นข้าศึกกับใครๆในโลกปัญหาเวลานี้จึงเป็นปัญหาที่คณะสงฆ์จะต้องปรับบทบาทแล้วจะต้องทำงานในเชิงรุกแล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยต้องนำสู่ระบบการเรียนการสอนให้รู้จักวิเคราะห์วิจัยธรรมะไม่ใช่เพราะว่าอะไรเราก็เชื่อกันแล้วในที่สุดเราจะแตกกันเรื่องศีลเรื่องทิฏฐิดังกล่าวปัญหาเหล่านี้เป็นปัญหาที่ต้องอาศัยพุทธภาวะคือความเป็นผู้ตื่นสาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นผู้ตื่นแล้วก็ตื่นอยู่ด้วยดีแล้วก็ตื่นอยู่ในการทุกเมื่อเพราะฉะนั้นภารกิจตรงนี้ท่านทั้งหลายลองสังเกตนะว่าอย่างศูนย์พิทักษ์พระพุทธศาสนาเนี่ยพระเองก็ซ้ำนะฮะพระเองก็ซ้ำโยมเองก็ซ้ำโดยแสดงว่าคนที่เห็นผลดีงามตรงนี้ไม่เพิ่มเท่าที่ควรเพิ่มนั่นแหละแต่ว่าไม่เพิ่มเท่าที่ควรแล้วที่สำคัญอย่างยิ่งมันก็เหมือนกับอะไรล่ะมันเหมือนกับนปชกันเนี่ยมันเหมือนกับนปชกับอะไรที่มัคควานเนี่ยเรียกชื่อก็ไม่ก็ถูกก็พันธมิตรใช่พันธมิตรมันก็ชื่อผิดแล้วมันไม่เป็นมิตรกับใครด่าเพื่อนทุกวันเป็นมิตรไงก็มันมีเงินนะแต่ว่าฝ่ายนปชนี่ไม่มีเงินฟังประชุมก็ได้วัน2 วันแล้วก็ไปไม่รอดท่านอย่าลืมนะฮะว่าศาสนาเวลาวิกฤตเนี่ยสื่อไม่เล่นด้วยกับเราท่านจะต้องสังเกตตอนสันติอโศกนึกออกนะประกาศนียกรรมตอนสันติอโศกที่คนที่เล่นด้วยกับเรามีหนังสือพิมพ์ฉบับเดียวคือสยามรัฐซึ่งคุมไว้ด้วยหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ที่ท่านรู้เรื่องหนังสือพิมพ์อื่นเนี่ยเอาเราไปเขียนเป็นหมาป่ากับลูกแกะโพธิรักษ์เป็นลูกแกะตัวสีขาวแล้วหมาป่าคือหมาเทมาคมสีดำล้อมไม่ให้ออกหนังสือพิมพ์ทั้งหลายไปตามหมดแล้วก็วิทยุก็ไปตามเอาเอกสารจากหนังสือพิมพ์ไปอ่านนี่คือแสดงให้เห็นว่าอะไรละการเวลาพิสูจน์คนนะฮะเราจะพบว่าพอเกิดวิกฤตขึ้นมาคณะสงฆ์จะถูกโดดเดี่ยว
ถ้าคณะสงฆ์ไม่รีบเร่งสร้างคุณูปการให้สังคมสัมผัสได้ว่ามีพระสงฆ์ไว้ทำอะไรพระสงฆ์ให้ประโยชน์อะไรพระสงฆ์ช่วยเหลืออะไรแก่สังคมนี่ก็เป็นเรื่องที่ขอฝากเอาไว้คือจะพูดจริงๆมันก็ไม่ทันนะครับเพราะเรื่องมันเยอะแต่ว่าจะยกตัวอย่างให้ดูตกลงว่าเวลานี้เรานายกรัฐมนตรีเป็นลูกศิษย์ธรรมกายโพธิรักษ์ไม่ใช่จำลองเป็นลูกศิษย์โพธิรักษ์แล้วก็สนธิก็เป็นลูกศิษย์วัดอ้อน้อยซึ่งก็มันไม่ถึงกับแตกแยกอย่างเร็วอย่างโพธิรักษ์นี่แรงไปมากนะแต่อย่าลืมว่าพวกนี้พร้อมจะเป็นนิกายโดยอาศัยรัฐธรรมนูญฉบับนี้ถ้ายังไม่รีบแก้นะมาตราที่ไร79ไหม79เนี่ยพร้อมที่จะเป็นนิกายแล้วเมื่อวันนั้นมาถึงเนี่ยเขาจะทำงานในเชิงลุกได้สูงก็โพธิรักษ์คุมโทรทัศน์แล้วธรรมกายคุมโทรทัศน์แล้วก็น้อยคุมโทรทัศน์แล้วพระสงฆ์มีป่ะไปเช่ากันตาเหลือกหาสตางค์ค่าเช่า1 ชั่วโมงก็ตาเหลือกแล้วนี่คือปัญหาที่กำลังเผชิญอยู่แล้วก็ขอฝากเอาไว้นะก็เดี๋ยวคุณเทพบอกให้เว้นเวลาไว้สัก10 นาทีเพื่อจะท่านทั้งหลายได้เตรียมตัวก็เหลือ10 นาทีพอดีครับเราขอขอบคุณขออนุโมทนากุศลและเจตนากุศลกรรมที่ได้พร้อมเพรียงกันกระทำบำเพ็ญในครั้งนี้ขอความเจริญงอกงามไพบูรย์ในธรรมนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงประกาศแสดงไว้ดีแล้วจงมีแด่ท่านทั้งหลายในที่นี้โดยทั่วกันทุกท่านคือขอความเจริญในธรรมจะมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลายเสียงธรรมจากมหาวิทยาลัยศรีปทุมกำลังนำเสนอเรื่องชีวิตนี้ใครลิขิตหรืออาจจะพูดว่าเป็นเรื่องกฎแห่งกรรมก็ได้ก็สืบต่อกันมาจนถึงหลักธรรมที่ทรงแสดงว่าเป็นธรรมะที่ทำคนให้เป็นเทวดาหมายความว่าไม่ต้องรอให้ตายไปในชาติหน้าแต่ก็เป็นเทวดาได้ด้วยการปฏิบัติธรรมะในปัจจุบันธรรมะที่ทรงแสดงไว้นั้นเท่าที่พบก็มีอยู่หลายชุดแต่ละชุดก็เหมือนกับถนนที่มีจุดบรรจบในที่เดียวกันก็คือการลดลงของกิเลสการเพิ่มขึ้นของธรรมะจนภูมิจิตสูงขึ้นภูมิธรรมสูงขึ้นจนกลายเป็นเทวดาในหมู่มนุษย์เป็นพรหมในหมู่มนุษย์ก็ได้ยกตัวอย่างฮิริโอตตัปปะและศรัทธาศีลสุตะจาระปัญญากับวัตตบท7 ประการว่าเป็นธรรมะที่ทรงแสดงว่าทำให้บุคคลเป็นเทวดาแล้วก็พูดถึงพรหมวิหาร 4ซึ่งว่าที่จริงธรรมะเหล่านี้เราก็คุ้นๆกันนะแต่ว่าเวลาปฏิบัติให้ถูกต้องสมบูรณ์จริงๆก็ค่อนข้างจะทำได้ยากเพราะว่าต้องต่อต้านกับกิเลสกำลังแรงเมตตานั้นทำหน้าที่ขจัดพยาบาทด้วยแล้วก็ขจัดกามราคะด้วยกรุณานั้นทำหน้าที่ขจัดความเบียดเบียนด้วยแล้วก็ความโศกด้วยมุทิตาก็ทำหน้าที่ขจัดอรติคือความไม่ยินดีริษยาตลอดถึงการต้องการจะมีส่วนแบ่งหรือส่วนร่วมในผลประโยชน์ที่เขาได้แล้วอุเบกขายิ่งเป็นเรื่องใหญ่เพราะต้องขจัดความยินดียินร้ายในอารมณ์แล้วก็อคติทั้ง4 ประการเพราะแม้จะมีการพูดแล้วก็รู้จักคุ้นเคยกับองค์ธรรมแต่ว่าพอเอาเข้าจริงแล้วก็ทวนกระแสกิเลสขึ้นไปได้ยากแม้แต่เพียงข้อใดข้อหนึ่งนะก็ยากแล้วประการต่อไปเป็นการพูดถึงสภาพชีวิตที่มีความทุกข์มีความสุขแตกต่างกันแต่มักจะพูดในทำนองอุปมาเทียบเคียงว่าทุกข์เหมือนนรกหรือมีความสุขเหมือนอยู่ในสวรรค์
ประการหนึ่งเป็นการแสดงถึงสภาพจิตอันเป็นผลของกุศลที่เรียกว่าจิตเข้าถึงสวรรค์คือมีอารมณ์เลิศและแก่ประกอบด้วยความสุขความปีติปราโมทย์ในการดำรงชีวิตตลอดถึงมีความสงบจากอำนาจกิเลสจนเข้าถึงภาวะแห่งพรหมธรรมคือธรรมะที่ทำคนให้เป็นพรหมส่วนอีกปริยายหนึ่งซึ่งมีการพูดกันมากแต่ไม่ปรากฏหลักฐานในคัมภีร์ระดับพระบาลีคือเรียกว่ามนุสสดิเรกชานโนร่างกายเป็นมนุษย์แต่ว่าจิตใจเป็นสัตว์ดิเรกชันคือประกอบด้วยความโง่เขลาเบาปัญญามนุษย์เนรยิโกร่างกายเป็นมนุษย์แต่ว่าจิตใจตกนรกเพราะจิตประกอบด้วยโทสะความประทุษร้ายความโกรธเผาลนจิตใจก่อให้เกิดความเร่าร้อนมนุษย์เปโตร่างกายเป็นมนุษย์แต่ว่าจิตใจเป็นเปรตเพราะจิตประกอบด้วยความโลภความกระหายหิวมีความใคร่มีความต้องการมีความปรารถนามากไม่รู้จักเต็มไม่รู้จักอิ่มไม่รู้จักพอมนุษย์มนุษย์โสร่างกายเป็นมนุษย์แล้วก็จิตใจก็เป็นมนุษย์ทีนี้จิตใจที่เป็นมนุษย์นี่เองก็ทรงเน้นไปที่กุศลกรรมบท10ประการตามปกติที่เราพูดกันเนี่ยส่วนใหญ่เรามาพูดเรื่องศีลห้าแต่ถ้าเราไปดูที่อัตถกถาท่านอธิบายไว้ชัดเจนว่าหมายถึงกุศลกรรมบท10ประการแต่แม้จำนวนองค์ธรรมะจะแตกต่างกันในชั้นของปริยัติแต่ว่าภาคของการปฏิบัติแล้วก็จะเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันหรือจะพูดถึงศีลห้าก็ได้จะพูดถึงกุศลกบฏ10ก็ได้และในกุศลกบฏ10นั่นเองในสังขารูปปฏิสูตรก็ได้ทรงแสดงว่าเป็นธรรมะที่ทำคนให้เป็นมนุษย์เป็นธรรมะที่ทำคนให้เป็นเทวดาเป็นธรรมะที่ทำคนให้เป็นพระพรหมเป็นธรรมะที่ทำคนให้เป็นภริยาขึ้นไปโดยลำดับคือหมายความว่าเป็นสูตรสำเร็จไปเลย10ข้อเนี่ยยกภูมิจิตของบุคคลได้ทั้งโลกิยะและก็โลกุตระซึ่งก็หมายความว่าธรรมะมีความประณีตลึกซึ้งขึ้นไปโดยลำดับกุศลกรรมบทก็เป็นเช่นเดียวกันคือเป็นธรรมะที่เราคุ้นแล้วก็ทรงแสดงไว้เป็นอเนกคือนัยยะในที่ต่างๆนี่มากเลยครับเพราะถ้าเราดูแล้วมันก็เป็นมาตรฐานนะฮะเป็นมาตรฐานของความเป็นมนุษย์ที่แปลว่าสัตว์โลกที่มีใจสูงสัตว์โลกที่มีเหตุผลสัตว์โลกที่รู้อะไรเป็นประโยชน์และไม่เป็นประโยชน์มันเป็นการแสดงถึงความมีปัญญาความมีความบริสุทธิ์แล้วก็มีความเมตตากรุณาจนสามารถควบคุมพฤติกรรมของตัวเองให้อยู่ในคันลองของกุศลคือสุจริตกายวาจาใจก็ได้แก่การงดเว้นจากการละเมิดสิทธิในชีวิตของบุคคลอื่นงดเว้นจากการละเมิดสิทธิในทรัพย์สินของบุคคลอื่นงดเว้นจากการละเมิดสิทธิในคู่ครองของบุคคลอื่นและงดเว้นจากการพูดเท็จงดเว้นจากการพูดส่อเสียดงดเว้นจากการพูดเพ้อเจ้อเลวไหลงดเว้นจากการพูดคำหยาบงดเว้นจากการพูดเพ้อเจ้อเลวไหลก็ถึงแม้จะมีความโลภก็ไม่ถึงอยากได้ของบุคคลอื่นแม้จะมีความโกรธก็ไม่ถึงอาฆาตพยาบาทใครที่สำคัญก็คือพลิกจากโมหะนี่มาเป็นปัญญาระดับที่เรียกว่าเป็นสัมมาทิฏฐิคือปัญญาเห็นชอบตามทำนองครองธรรมซึ่งก็หมายความว่าเมื่อเว้นอย่างนี้จิตมันก็ประกอบด้วยเมตตาในคนแล้วก็เลี้ยงชีพในทางสมาชีพสำรวมระวังในเรื่องเพศแล้วก็พูดคำสัตย์คำจริงคำส่งเสริมสามัคคีประสานสามัคคีกระชับสามัคคีคำที่ไพเราะอ่อนหวานคำที่มีสาระประโยชน์ซึ่งก็หมายความว่าใจนั้นสามารถควบคุมนะฮะไม่ถึงกับหมดสามารถควบคุมความโลภความโกรธความหลงลงไปได้
แล้วก็พูดไปด้วยความไม่โลภไม่โกรธไม่หลงความไม่โลภก็คือความเสียสละความไม่โกรธก็คือเมตตานะความไม่หลงก็คือสัมมาทิฏฐิธรรมะชุดนี้3 ข้อหลังนี่เป็นเรื่องใหญ่ที่สุดถ้าลองสังเกตว่าที่จริงมันก็เป็นรากเหง้าของกิเลสก็คือโลภโกรธหลงนั่นเองเพียงแต่ว่าอาจจะแตกต่างกันโดยชื่อนิดหน่อยแต่ทั้งหมดสรุปแล้วก็คือโลภโกรธหลงการไม่โลภไม่โกรธไม่หลงก็ต้องอยู่อีกด้านหนึ่งก็คือการเสียสละการมีเมตตาแล้วการมีสมาธิจิตคือปัญญาเห็นชอบผลพอก็จริงก็สมาธิจิตคำเดียวพอจิตมีสมาธิจิตแล้วอีก9 ข้อเนี่ยมันจะเคลื่อนไหวไปโดยอัตโนมัติคือเรียกว่าบูรณาการกันเองสมาธิจิตก็คือปัญญาจะเป็นผู้นำในการดำเนินชีวิตของบุคคลปัญญานั้นเป็นแสงสว่างในโลกปัญญาเป็นรัตนะของนรชนชีวิตที่อยู่ด้วยปัญญาจึงเป็นชีวิตที่ประเสริฐเรานับองค์ธรรมแล้วก็อาจจะมากหน่อยแต่ว่าในภาคของการปฏิบัติแล้วมันเกิดจากจิตนี่เป็นตัวสำคัญเมื่อจิตมีปัญญาขนาดสมาธิถี่ได้เนี่ยการแสดงออกทางกายทางวาจามันก็เป็นกุศลไปโดยอัตโนมัติเพราะงั้นเรื่องของกุศลธรรมเนี่ยหรือแม้แต่กุศลธรรมเนี่ยคืออย่าไปติดใจจำนวนตัวเลขให้มากก็แล้วกันพยายามจับให้ได้ว่าในภาคของการปฏิบัติเนี่ยเขาจะบูรณาการกันเองแต่ในภาคของการปริยัติท่านก็แยกมาให้ดูทำนองใกล้ๆก็พูดถึงยาเม็ดหนึ่งเนี่ยว่าประกอบด้วยส่วนประกอบอย่างนั้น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 แต่แท้ที่จริงแล้วมันก็อยู่ในยาเม็ดนั้นนั่นเองเมื่อบุคคลรับประทานเข้าไปยาก็จะทำปฏิกิริยาต่อสมุฏฐานของโรคอาการของโรคก็สงบความสบายก็เกิดขึ้นธรรมะก็มีลักษณะอย่างนั้นเพราะประเด็นที่สำคัญเนี่ยของความเป็นมนุษย์จึงอยู่ที่เป็นผู้เห็นชอบตามทำนองครองธรรมคือสัมมาทิฏฐินั่นแหละแต่ว่าท่านแปลว่าเห็นชอบตามทำนองครองธรรมซึ่งก็หมายความว่าระดับวุฒิภาวะของเราบางทีเราก็ไม่มากพอที่จะไปตัดสินได้สัมมาทิฏฐิหรือทำนองครองธรรมเนี่ยกลายเป็นมาตรในตัวในการเทียบเทียงเราความเห็นของเรานี่ถูกต้องตามหลักที่พระเจ้าทรงแสดงไว้หรือไม่ถ้าถูกต้องก็คือถูกต้องเพราะในสมัยโบราณเนี่ยจะพูดถึงทำนองครองธรรมไว้มากจริงๆทำนองครองธรรมก็คือสัมมาทิฏฐินั่นเองปัญญาเห็นชอบนั่นเองแต่ถ้าพูดระดับของกุศลกบฏท่านก็เรียกว่าทำนองครองธรรมหรือคันลองแห่งธรรมซึ่งจะนำไปสู่การประพฤติปฏิบัติที่แสดงถึงความสามารถในการใช้เหตุผลการวิเคราะห์ตรวจสอบการจำแนกแยกแยะสิ่งที่เป็นประโยชน์และไม่เป็นประโยชน์ตามความเป็นจริงทำให้จิตใจของบุคคลนั้นสูงกว่าอารมณ์ของสัตว์เดรัจฉานทั่วไปพฤติกรรมที่แสดงออกมาก็เป็นลักษณะที่สร้างสรรค์ไม่เป็นพฤติกรรมในรูปของทำลายก็กลายเป็นมนุษย์เทโวคือร่างกายเป็นมนุษย์แต่ว่าจิตใจก็เป็นเทวดาหรือว่ามนุษย์พรหมโมร่างกายเป็นมนุษย์แต่จิตใจเป็นพรหมหรือว่าร่างกายเป็นมนุษย์แต่ว่าจิตใจเข้าถึงอริยภูมิมันก็ขึ้นอยู่กับการลดลงของความโลภความโกรธความหลงกับการเพิ่มขึ้นของกุศลธรรมเพราะฉะนั้นถ้าพวกถามข้อนี้หมดไปจริงๆก็จิตใจก็บริสุทธิ์หมดจดจากกิเลสเครื่องสมองทั้งหลายแล้วหลักเหล่านี้แม้จะไม่ปรากฏในคัมภีร์นะฮะแต่เป็นการแสดงถึงความเข้าใจขององค์ธรรมสภาวะแห่งธรรมเนื้อหาของธรรมต้องการชี้ให้เห็นถึงสภาพชีวิตที่มีอารมณ์เป็นสวรรค์เป็นพรหมกันในปัจจุบันเพื่อจะให้บุคคลสร้างเหตุในปัจจุบัน
ได้รับผลในปัจจุบันด้วยเก็บเกี่ยวผลในอนาคตด้วยทำนองแนะนำให้ปลูกพืชจะได้ต้นพืชในปัจจุบันและจะได้ผลของพืชในอนาคตผลของพืชนั้นก็จะทยอยการให้ผลไปโดยลำดับจนกว่าพืชนั้นจะตายไปซึ่งก็อยู่ในกระบวนการของกรรมเช่นเดียวกันดังนั้นเมื่อกล่าวโดยสรุปเรื่องนรกเรื่องสวรรค์นั้นสภาพที่ตกนรกก็คือจิตตกลงสู่อำนาจของกิเลสมีความโลภจัดมีความโกรธจัดมีความหลงจัดโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือตัวนรกมันก็เหมือนกับโกรธจัดสภาพที่เป็นมนุษย์ก็คือจิตที่อยู่เหนืออำนาจของกิเลสที่รุนแรงแม้จะโลภก็ไม่ถึงกับอยากได้ของบุคคลอื่นแม้จะโกรธก็ไม่ถึงกับอาฆาตพยาบาทปองร้ายบุคคลอื่นแม้จะเห็นผิดไปบ้างแต่ก็ไม่ถึงกับออกนอกทำนองครองธรรมสภาพที่เป็นสวรรค์ก็คือสภาพจิตที่เลิศมีความเพลิดเพลินมีความยินดีในสิ่งที่ดีงามทั้งหลายโดยสายธรรมะเป็นเครื่องคุ้มครองใจสวรรค์นรกจึงสามารถสัมผัสได้ในแต่ละขณะจิตทั้งทิ้งช่วงยาวออกไปเป็นความทุกข์ความสุขที่ยาวออกไปและสืบภพสืบชาติตามกระบวนการของกรรมที่ได้กล่าวมาแล้วประเด็นต่อไปก็คือจะพูดในประเด็นที่เรียกว่าความดีนำสัมปสัตสัมผัสสุขคือหมายความว่าจะเน้นเฉพาะฝ่ายกุศลธรรมและโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือในส่วนที่เป็นผลซึ่งพระพุทธเจ้าได้ทรงแสดงเรียกว่าอานิสงส์นะอานิสงส์แปลว่าผลนั้นไหลออกจากการกระทำความดีนะถ้าทำความชั่วท่านก็เรียกว่าวิบากบ้างเรียกว่าผลบ้างนะฮะก็ไม่เรียกว่าอานิสงส์ก็ว่าที่จริงมันก็คืออยู่ในกลุ่มของนิโรธสัพเพียงแต่ว่าไม่สมบูรณ์เท่านั้นเองที่พูดมาส่วนใหญ่ก็จะเห็นว่ามันก็เน้นไปในกลุ่มของมรรคสัตว์กับมรรคกับสมุทัยสัตว์แล้วก็ทุกขสัตว์ในประเด็นต่อไปก็จะเน้นในประเด็นของอานิสงส์คือผลดีที่เกิดจากการปฏิบัติตามพระธรรมหรือคำสอนของพระเจ้าในด้านต่างๆตามที่พระพุทธเจ้าได้ทรงแสดงไว้ด้วยพระองค์เองในพระไตรปิฎกก็หมายความว่าเป็นการถ่ายทอดพระพุทธธรรมรัตที่สัตว์ไว้ในพระไตรปิฎกเป็นเรื่องทั้งหมดท่านสาธุชนจะสังเกตได้ว่ามันเอาหลักจากพระไตรปิฎกมาเนี่ยก็เรียกว่า 70% เนี่ยนะนอกนั้นก็จะเป็นเรื่องอรรถกถาแล้วก็อธิบายจากที่ต่างๆเป็นตัวเสริมเท่านั้นเองหลักใหญ่ก็คงอยู่ในพระไตรปิฎกก่อนจะพูดถึงผลเรื่องอานิสงส์นั้นควรจะทำความเข้าใจถึงประเด็นของกุศลและอกุศลที่มีลักษณะตรงกันข้ามไม่ได้เสียก่อนคือธรรมะข้อใดที่ทรงแสดงในฝ่ายของกุศลธรรมไม่ว่าจะลักษณะอาการผลที่ปรากฏแห่งกุศลธรรมทั้งในช่วงสั้นและในช่วงยาวย่อมหมายความว่าถ้าไม่มีกุศลธรรมเหล่านั้นก็คือจิตตกอยู่ในกระแสของอกุศลที่ตรงกันข้ามกับกุศลเช่นในขณะที่จิตไม่โลภเนี่ยก็แสดงอีกด้านหนึ่งก็คือโลภทีนี้เมื่อจิตตกไปจากความไม่โลภมันก็กลายเป็นจิตโลภจิตตกไปจากความไม่โกรธก็กลายเป็นจิตโกรธจิตตกไปทางความไม่หลงก็กลายเป็นจิตหลงคือมันจะมีตรงกันข้ามอยู่ตลอดเหมือนกับทางซ้ายทางขวากลางคืนกลางวันเย็นร้อนอะไรต่ออะไรก็จะมีตรงกันข้ามในลักษณะอย่างนี้ซึ่งก็หมายความว่าถ้าไม่มีกุศลธรรมเหล่านั้นก็คือจิตตกอยู่ในกระแสของอกุศลที่ตรงกันข้ามกับกุศลย่อมจะทำให้บุคคลไม่ได้รับผลตามอานิสงส์ที่ทรงแสดงเอาไว้เพราะในมุมนี้ก็จะพูดด้านเดียวคือด้านที่เป็นผลของกุศลธรรมซึ่งอาจจะเป็นระดับของการละบาประดับของการป้องกันบาประดับของการเจริญกุศลระดับของการรักษากุศลซึ่งก็หมายความว่าถ้าไม่มีกุศลธรรมเหล่านั้นอานิสงส์เหล่านี้ก็จะไม่มีเช่นพูดถึงอานิสงส์ของทานก็ต้องมองอีกด้านหนึ่งนะฮะว่าถ้าไม่ให้ทานเนี่ยก็จะไม่ได้อานิสงส์อย่างนี้
ต่อเมื่อบุคคลได้ให้ทานจึงจะประสบกับอานิสงส์เหล่านั้นดังนั้นเมื่อได้ศึกษาถึงเรื่องอานิสงส์จึงแสดงถึงความมีอยู่แห่งกุศลเหล่านั้นเป็นเหตุการปฏิบัติตามกุศลธรรมเหล่านั้นได้ผลในปัจจุบันส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งก็จะยกยอดไปให้ผลในชาติต่อไปอย่าเป็นการแสดงเห็นว่าถ้าไม่มีกุศลธรรมข้อนั้นเขาก็จะประสบความทุกข์ความเดือดร้อนทั้งในชาติปัจจุบันแล้วก็ในการภายหน้าเป็นทรงแสดงอานิสงส์ของศรัทธาไว้หมายความว่าถ้าบุคคลไม่มีศรัทธาก็จะไม่ได้รับอานิสงส์เหล่านั้นทรงแสดงอานิสงส์ของศีลไว้แสดงว่าถ้าเขาไม่มีศีลอานิสงส์เหล่านั้นก็จะไม่เกิดขึ้นเป็นต้นสำหรับในที่นี้ก็จะยกตัวอย่างอานิสงส์แห่งกุศลธรรมที่พุทธศาสนิกชนประพฤติปฏิบัติกันโดยมากและค่อนข้างจะทั่วไปนะหมายความระดับพุทธศาสนิกชนที่มีคุณภาพพอสมควรมันก็เคยปฏิบัติกุศลธรรมเหล่านี้มาด้วยกันจะมากหรือน้อยก็เป็นเรื่องเฉพาะตัวของบุคคลเหล่านั้นในข้อแรกก็คืออานิสงส์ของทานที่ทรงแสดงไว้ในทานานิสังสสูตรในสุมาณวรรคอังคุตรนิกายก็มีอยู่ทั้งหมด5ข้อคือ1ผู้ให้ทานย่อมเป็นที่รักที่ชอบใจของชนหมู่มาก2สัตว์บุรุษคือคนดีย่อมคบหาสมาคมกับผู้ให้ทาน3เกียรติคุณอันดีงามของผู้ให้ทานย่อมขจรกระจายไปทั่วทั้งทวนลมและตามลม4ผู้ให้ทานย่อมไม่เหินห่างจากธรรมของคฤหัสถ์5ผู้ให้ทานเมื่อตายไปแล้วย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ในบางแห่งเนี่ยคือจะเพิ่มข้อว่าก่อนจะตายเนี่ยจะไม่หลงตายแล้วก็บางแห่งก็ไปเพิ่มข้อว่าจะเข้าไปในสมาคมใดก็จะองอาจกล้าหาญไม่ขั้นค้ามขังเกรงในสมาคมเหล่านั้นคือสรุปว่าผลของคนดีผลของความดีที่คนดีเขาทำมันก็สร้างสรรค์พัฒนาบุคคลนั้นให้มีบุคลิกลักษณะท่าทีต่างๆออกมาในรูปของการสร้างสรรค์พัฒนาอานิสงส์ของศีลก็มีอยู่5ประการตามที่ทรงแสดงไว้ในมหาปรินิพพานสูตรมหาวัคคีคณิกายนะฮะก็เป็นพระธรรมเทศนาที่ทรงแสดงก่อนที่จะเสด็จดับขันธปรินิพพานไม่กี่เดือนเนี่ยไปแสดงที่เมืองไผ่สลี1ผู้มีศีลย่อมได้ลาภได้โภคะมากหมายความว่าคนที่ตั้งมั่นอยู่ในศีลจะเป็นทางที่หลั่งไหลมาของทรัพย์ของโภคะทั้งหลายซึ่งเมื่อได้มาแล้วก็จะอยู่ยั่งยืนนานนะไม่เป็นอันตรายไปอย่างในสมัยนี้เราก็มีข่าวว่าปปง.ก็ไปยึดทรัพย์ของคนที่ประกอบอาชีพในทางที่ผิดคือไม่มีศีลเป็นจำนวนมากแล้วก็ต้องช่วยเห็นชัดขึ้นเนี่ยว่าคนมีศีลนั้นจะสมบูรณ์ด้วยทรัพย์แล้วก็โภคะเป็นอันมากเกียรติศัพท์อันดีงามของผู้มีศีลย่อมขจรกระจายไปคนที่มีศีลตั้งมั่นอยู่ในศีลเมื่อเข้าไปในสมาคมใดก็จะองอาจกล้าหาญไม่ขั้นคร้ามขามเกรงในสมาคมเหล่านั้นคนที่มีศีลสมบูรณ์ด้วยศีลย่อมไม่หลงทำกาลกิริยาคือไม่หลงตายได้แก่ตายังมีสติก็จิตก็ผ่องแผ้วตายังมีสตินี่ก็แสดงว่าอาสันกรรมไม่จวนตายนี่ก็ดีก็นำไปเกิดในสุคติอย่างที่พระเจ้าทรงแสดงไว้ว่าเมื่อจิตไม่เศร้าหมองก็หวังได้ว่าจะบังเกิดในสุคติเมื่อตายไปแล้วก็จะเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์3อานิสงส์ของผู้มีศรัทธา5ประการตามที่ทรงแสดงไว้ในศรัทธานิสังสสูตรสุมาณวรรคอังคุตรนิกายเหมือนกัน1สัตว์บุรุษผู้สงบในโลกเมื่อจะอนุเคราะห์ย่อมอนุเคราะห์ผู้มีศรัทธาก่อน2สัตว์บุรุษผู้สงบในโลกเมื่อจะเข้าไปหาย่อมเข้าไปหาผู้มีศรัทธาก่อน3สัตว์บุรุษผู้สงบในโลกเมื่อจะต้อนรับย่อมต้อนรับผู้มีศรัทธาก่อน4สัตว์บุรุษในโลกเมื่อจะแสดงธรรมย่อมแสดงธรรมเดี๋ยวผู้มีศรัทธาก่อน5กุลบุตรผู้มีศรัทธาเมื่อตายไปแล้วย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ก็
ข้อที่ว่าจะไม่หลงตายก็ไม่ต้องใส่ไว้นะครับเพราะว่าการมาเกิดในสวรรค์ก็แสดงไม่หลงตายอยู่แล้ว4อานิสงส์ของการฟังธรรมก็มี5ประการก็ทรงแสดงไว้ในธรรมสวรรณสูตรในปัญจกนิบาตอังคุตรนิกายที่หนึ่งผู้ฟังย่อมได้ฟังสิ่งที่ยังไม่เคยฟัง2สิ่งใดที่เขาได้เคยฟังแล้วแต่ยังไม่เข้าใจชัดจะเข้าใจสิ่งนั้นชัดมากยิ่งขึ้น3สามารถบรรเทาความเครือบแคลงสงสัยไม่แน่ใจออกไปจากใจได้แล้วก็4ทำความเห็นให้ถูกต้องตามทำนองครองธรรมได้ในขณะที่ฟังอยู่จิตก็ผ่องใสหมายความว่าถ้าตายไปในขณะนั้นก็บังเกิดในสุคติเหมือนกันอานิสงส์ของการคบหาสมาคมกับสัตว์บุรุษก็ทรงแสดงไว้4ประการอยู่ในกรรมวรรคอังคุตรนิกายนะคือ1ย่อมเจริญด้วยศีลที่เป็นอริยะ2ย่อมเจริญด้วยสมาธิที่เป็นอริยะ3ย่อมเจริญด้วยปัญญาที่เป็นอริยะ4ย่อมเจริญด้วยวิมุตติที่เป็นอริยะอันนี้ก็จบเลยนะคือธรรมะจริงๆเนี่ยธรรมะที่เราต้องปฏิบัติจริงๆแต่เราพูดโดยสรุปเนี่ยเราอาจจะพูดอริยมรรคก็ได้อาจจะพูดอัปปมาทคำเดียวก็ได้อาจจะพูดไตรสิกขาคือศีลสมาธิปัญญาก็ได้หรืออาจจะพูดถึงสารธรรม5ตรงนี้ก็เน้นที่4หมายความว่าศีลสมาธิปัญญาก็เป็นบทสรุปของอริยมรรคมีองค์8ประการเมื่อคนปฏิบัติได้สมบูรณ์ในศีลสมาธิปัญญาอย่างน้อยนะฮะอย่างน้อยศีลสมบูรณ์สมาธิพอประมาณปัญญาพอประมาณก็จะเป็นพระโสดาบันแล้วถ้าศีลสมบูรณ์สมาธิสมบูรณ์ปัญญาพอประมาณก็ได้เป็นพระอนาคามีแล้วทีนี้ถ้าสมบูรณ์หมดทั้ง3ประการนั้นก็กลายเป็นพระอริยะระดับพระอรหันต์แล้วซึ่งก็หมายความว่าท่านก็เข้าถึงวิมุตติคือจิตที่หลุดพ้นจากอำนาจกิเลสมาโดยลำดับตั้งแต่โน้นมาเลยนะฮะตั้งแต่ที่จริงก็เริ่มลดละมามันก็เข้าสู่กระแสวิมุตติระดับหนึ่งแล้วอานิสงส์ก็การเดินจงกรมประทรงแสดงไว้5ประการอันนี้ที่จริงก็เหมือนกับคนที่อยู่ในอิริยาบถคือยืนเดินนั่งนอนในอิริยาบถมันสม่ำเสมอมันการเดินมากๆมันก็เหมือนการเดินจงกรมอย่างหนึ่งเหมือนกันเพียงแต่ว่าการเดินจงกรมท่านเดินอย่างมีสติระลึกรู้อยู่กับอิริยาบถเท่านั้นแล้วทรงแสดงมา5ข้อคือ1ย่อมเป็นผู้อดทนต่อการเดินทางไกล2ย่อมเป็นผู้อดทนต่อการบำเพ็ญเพียร3เป็นผู้มีอาพาธน้อย4เวลาที่ดื่มเคี้ยวลิ้มย่อมย่อยได้ด้วยดี5สมาธิที่ได้ในขณะที่เดินจงกรมเนี่ยจะตั้งอยู่ได้นานพอเดินจงกรมแล้วเกิดสมาธินี่แสดงว่าสมาธิแน่มากมั่นคงได้มากอานิสงส์ของเมตตาคือการเจริญเมตตาที่จริงทรงแสดงไว้หลายแห่งแล้วก็จำนวนไม่ค่อยเท่ากันในที่นี้ก็จะพูดระดับทั่วไปในเมตตานิสังสสูตรในเมตตาวรรคอังคุตรนิกายนะฮะทรงแสดงไว้8ข้อเมตตาก็คือการตั้งจิตปรารถนาที่จะเห็นคนอื่นสัตว์อื่นเป็นสุขและจนควบคุมจิตให้อยู่ในลักษณะอย่างนั้นคือปรารถนาความไม่มีเวรไม่มีภัยไม่เบียดเบียนกันไม่ประทุษร้ายกันระหว่างตนกับคนอื่นหรือคนอื่นก็จะคิดกับเรื่องของเขานะแต่เราก็จะไม่คิดมันก็ทำให้หลับเป็นสุขตื่นเป็นสุขไม่ฝันร้ายเป็นที่รักของมนุษย์ทั้งหลายเทวดาย่อมรักษาคุ้มครองเป็นที่รักของอมนุษย์ทั้งหลายไฟยาพิษศาสตราอาวุธไม่สามารถจะกล้ำกลายได้แล้วก็ตายไปแล้วจะบังเกิดในพรหมโลกอันนี้เป็นระดับเมตตาที่เป็นฌานนะหมายความว่าถ้าระดับทั่วไปยังไม่เข้าสู่ถึงฌานไม่ถึงปฐมฌานเป็นต้นไปแต่ก็ยังเกิดในสุคติทั่วไปอยู่แต่ถ้าได้จากปฐมฌานขึ้นไปแล้วก็บังเกิดในพรหมโลก
ก็แปดอานิสงส์ของโภคทรัพย์ที่บุคคลแสวงหาได้มาในทางที่ชอบธรรม5 ประการอันนี้ก็คือหลักของสัมมาชีวะนั่นเองคือการเลี้ยงชีพในทางที่ชอบก็หมายความว่าเป็นพัฒนาการทางจิตที่ก้าวไปจากศีลข้ออทินนาทานคืองดเว้นแล้วก็มีการสำรวมระวังไปเรื่อยจนถึงจุดหนึ่งเนี่ยถูกลำดับทุกลำดับขั้นตอนของเจตนาในการแสวงหาในการพยายามในการได้มาในการถือครองในการครอบครองเนี่ยตลอดถึงบริโภคใช้สอยเนี่ยมันอยู่ในกรอบของอย่างน้อยที่สุดเนี่ยก็คือศีลกับกฎหมายคือไม่ผิดศีลธรรมไม่ผิดกฎหมายก็ทรงแสดงไว้ในโภคสูตรทีฆะจาริกกับวัดอังคุตรนิกายว่าหนึ่งย่อมเลี้ยงตนเองให้เป็นสุขสองย่อมเลี้ยงบิดามารดาให้เป็นสุขสามย่อมเลี้ยงบุตรภรรยาและบริวารให้เป็นสุขสี่ย่อมเลี้ยงมิตรและหมาให้เป็นสุขห้าย่อมบำเพ็ญทักษิณาทานที่มีผลเลิศเป็นทางแห่งสวรรค์นี่ก็พูดสำหรับคนทั่วไปหมายความว่าคนที่ได้ทรัพย์มาแล้วเนี่ยมันต้องรู้จักบริหารจัดการกับทรัพย์สมบัติอย่างบางครั้งในชาดกเนี่ยท่านแสดงว่ามีการชิงเหวมีการให้กู้มีการใช้หนี้มีการฝังไว้ชิงเหวก็คือบริโภคเข้าไปให้กู้ก็คือเลี้ยงดูอนุชนตั้งแต่ลูกเป็นต้นไปใช้หนี้ก็คือเลี้ยงดูบุพการีหรือบุคคลที่เกี่ยวข้องทั้งหลายนะแล้วก็ฝังเอาไว้ก็คือบำเพ็ญทานนะไม่ได้หมายความมาเฉพาะในพระพุทธศาสนานะคือให้ทานก็แล้วกันให้ทานที่ไหนก็ได้มันก็เป็นการฝังทรัพย์เอาไว้แล้วทรัพย์ส่วนเนี้ยเป็นของเราจริงๆที่จะเรียกว่าเป็นอนุกามณีคืออนุคามินีคือติดตามเราไปได้จริงๆประการต่อไปก็เป็นอานิสงส์ของขันติ5 ประการก็ทรงแสดงไว้ในขันติสูตรปัญจกนิบาตอังคุตรนิกายใจความว่าผู้อดทนย่อมเป็นที่รักเป็นที่ชอบใจของคนเป็นอันมากสองเป็นผู้ไม่มากไปด้วยเวรสามเป็นผู้ไม่มากไปด้วยโทษสี่เป็นผู้ไม่หลงทำกาลกิริยาตายแล้วก็ห้าเมื่อตายไปแล้วก็จะบังเกิดในสุคติโลกสวรรค์อีกโดยปริยายหนึ่งคือพวกอานิสงส์นี้ที่จริงจะพูดได้ยาวก็ได้นะจะพูดได้มากก็ได้อย่างพวกอานิสงส์ของศีล5 ข้อที่พระอาจารย์ในรุ่นหลังท่านบรรยายเอาไว้แต่ละข้อบางข้อนี่มีถึง20 กว่ายาวเชียวนะแต่ว่าเรามองโดยสรุปว่ามันเป็นปัจจัยของการอะไรกันตอนการนำเสนอมันก็เอาเฉพาะที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงเอาไว้แต่อย่าลืมว่าเป็นปริยายหนึ่งนะเป็นนัยยะหนึ่งที่ทรงแสดงแก่กลุ่มคนตรงนั้นในขณะนั้นก็สามารถจะเข้าใจโดยใช้คำเพียงเท่านี้ก็เข้าใจก็แสดงอย่างนั้นเพราะอานิสงส์ก็ขันติในอีกชุดหนึ่งก็ทรงแสดงว่าผู้อดทนย่อมเป็นที่รักเป็นที่ชอบใจของคนเป็นอันมากอันนี้ตรงกับข้อแรกสองย่อมเป็นผู้ไม่โหดร้ายสามเป็นผู้ไม่เดือดร้อนสี่ไม่หลงทำกาลกิริยาห้าเมื่อตายไปแล้วย่อมก็ถึงสุคติโลกสวรรค์โดยเห็นว่ามันก็มีต่างกันอยู่2 ข้อคือย่อมเป็นผู้ไม่โหดร้ายย่อมเป็นผู้ไม่เดือดร้อนแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยการโหดร้ายเนี่ยเป็นเหตุสร้างเวรสร้างภัยแล้วในที่สุดมันก็เป็นโทษตัวเองก็เดือดร้อนก็คือกันคือการเพียงแต่ว่าจะเน้นเหตุหรือจะเน้นผลเท่านั้นเองอานิสงส์ของบุคคลผู้ประพฤติน่าเลื่อมใส5 ประการตามที่ทรงแสดงไว้ในอาปาสาธิกสูตรอโกสกวัคอังคุตรนิกายว่าแม้ตนเองก็ย่อมไม่ติเตียนตนเองได้สองวิญญูชนใคร่ครวญพิจารณาแล้วยกย่องสรรเสริญสามเกียรติศัพท์อันดีงามย่อมฟุ้งกระจรกระจายไปสี่ไม่ทำกาลกิริยาไม่หลงทำกาลกิริยาแล้วก็ห้าเมื่อตายไปแล้ว
สำนวนบาลีตรงนี้จะเน้นที่ตายจริงๆนะเขาเรียกว่าเบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตกอย่างคนตายสัตว์ตายปลาตายแมวตายอะไรต่างๆนี่คือตายอย่างเงี้ยมันไม่ได้หมายถึงว่าเป็นการเกิดดับของจิตแต่หมายถึงการเกิดดับของชีวิตจริงๆอายุขาดคุณขาดนะฮะหมายความว่าสิ้นบุญสิ้นอายุสิ้นทั้งสองอย่างชีวิตก็ดับไปอีกอย่างหนึ่งก็คืออานิสงส์ของการประพฤติสุจริตทางกายทางวาจาทางใจอานิสงส์แสดงไว้ในทุจริตสูตรทุจริตวรรคอังคุตรนิกายก็มีสองสูตรนะฮะคือหนึ่งคนที่ประพฤติสุจริตเนี่ยแม้ตนเองก็ย่อมไม่ติเตียนตนเองคือคนเราสำคัญว่าเราชอบตรวจสอบคนอื่นแต่ไม่ค่อยตรวจสอบตัวเองหลักการของพุทธศาสนานั้นสอนให้เราตรวจสอบตัวเองเช่นว่าพระเนี่ยจะตรวจสอบตัวเองว่าวันหนึ่งเนี่ยเราต้องอาบัติอะไรบ้างก็แสดงแล้วก็เสร็จแล้วก็รวบยอดไปแสดงวิธีหนึ่งในวันปาฏิโมกข์มีการตรวจสอบตัวเองแล้วก็แก้ไขปรับปรุงตัวเองเพราะเราตรวจสอบแล้วเราไม่มีปัญหาอะไรข้อบกพร่องคล้ายๆกับเราตอบข้อสอบแล้วไม่มีข้อที่มันผิดนะเราก็สบายใจเรามั่นใจในเกรดในคะแนนที่เราจะได้สองวิญญูชนใคร่ครวญพิจารณาแล้วย่อมสรรเสริญเกียรติศัพท์อันงามย่อมฟุ้งกระจรกระจายไปย่อมเสื่อมจากอสัตธรรมคือจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับอกุศลทั้งหลายย่อมตั้งอยู่ในสัตธรรมไม่เป็นผู้หลงตายแล้วก็ตายไปแล้วจะบังเกิดในสุคติโลกสวรรค์อานิสงส์ของบุคคลผู้พูดพอประมาณหรือไม่พูดมากเกินไปถ้ามากมันก็มีสาธารณประโยชน์มีแก่นสารมันก็ไม่ได้ว่าอะไรกันแต่ว่าพูดมากในลักษณะเพ้อเจ้อเนี่ยมันก็ทำให้จิตไม่สงบจิตตัวเองไม่สงบคนอื่นก็รำคาญคนอื่นเขาก็ไม่สงบก็ยังนึกถึงเหตุการณ์ในบางแห่งบางที่นะคือเราใช้ไมโครโฟนจนไม่รู้อะไรมันควรอะไรไม่ควรงานบางงานเนี่ยมีพิธีกรคุยสักคนเดียวคุยเรื่องอะไรแต่มีอะไรก็ไม่รู้คนอื่นที่เขาไปเจอกันแทนที่จะได้คุยกันรู้เรื่องมั่งก็คุยกันไม่ได้เสียงมันโหนวกหูที่จริงตามปกติแล้วเนี่ยเขาต้องรู้จักนะฮะเช่นว่าน้อยจะใช้ไมโครโฟนเรียกผู้ใหญ่เนี่ยมันไม่เหมาะโดยมันญาติของสังคมไทยมันญาติของชาวพุทธเดี๋ยวก็เรียกเขาไม่ทำกันแต่ก็ไปเจอในที่บางแห่งนะเช่นงานศพงานอะไรต่ออะไรเนี่ยถ้าเตือนเขาได้ก็จะบอกเขาบอกคุณต้องการจะให้ใครเป็นคนทอดผ้าไตรคุณก็ไปบอกเขาแล้วก็ตามไปเชิญเขามาแล้วก็ไม่ควรจะทอดกันทีละผืนนั่นนะคือเดินกันมาพร้อมๆกันเนี่ย5 ผืน 10 ผืนก็ทอดไปแล้วก็เสร็จแล้วพระก็ขึ้นครบตามจำนวนผ้าก็จบบางทีนี่แหมเสียงเรียกนี่ลั่นไปหมดเลยยังนึกว่าก็แปลกดีคือขาดการสังเกตขาดการพิจารณาไมโครโฟนเนี่ยบางทีก็ไม่ควรใช้นะไม่ควรใช้ในกรณีที่เรียกชื่อคนบางคนเรียกผู้ใหญ่กว่าก็แล้วกันเรียกผู้ใหญ่กว่าเรานะเรียกทางไมโครโฟนไม่เหมาะเพราะการพูดเนี่ยมันก็ต้องอยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะที่ควรแม้จะเป็นพิธีกรเป็นอะไรก็ตามก็อยู่ที่เหมาะที่ควรเพราะฉะนั้นคนที่พูดพอประมาณนั้นก็จะไม่พูดเท็จจะไม่พูดคำหยาบจะไม่พูดส่อเสียดจะไม่พูดเพ้อเจ้อนะหมายความมันจะอยู่ในวจีสุจริตคือเรื่องวจีสุจริตเนี่ยมันตรงไปตรงมามันง่ายมันไม่ต้องไปพิไรอะไรก็ความจริงเป็นยังไงก็พูดไปอย่างนั้นแต่ก็ต้องรู้มีประโยชน์หรือไม่มีประโยชน์ถ้าไม่มีประโยชน์ก็ไม่จำเป็นจะต้องพูด
ถ้ามีประโยชน์ต่อเมื่อมีประโยชน์ก็พูดออกไปกระเดียวเปล่ากันซื่อๆก็ไม่จำเป็นจะต้องไปมีลีลาชักแม่น้ำทั้งห้าเข้ามาพูดเสียเวลาเพราะเราจะเห็นว่าทั้งหมดเนี่ยก็ที่จริงก็คือวจีสุจริตในกุศลกบฏ10 ประการนะกุศลกบฏ10 ประการในตอนที่ว่าโดยวาจาเพราะคนเหล่านี้เมื่อตายไปแล้วย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ข้อต่อไปอาหารเรื่องอานิสงส์ในสกุลที่หุงต้มอาหารตามเวลา5 ประการทรงแสดงไว้ในภัตตสูตรที่ขจาริกวรรคอังคุตรนิกายว่าย่อมได้ต้อนรับแขกที่ควรต้อนรับตามเวลาย่อมได้บูชาเทวดาผู้รับพรีกรรมตามเวลาย่อมได้ต้อนรับสมณพราหมณ์ผู้ฉันหนเดียวตามเวลาย่อมใช้และคนใช้และบริวารย่อมไม่หลบหน้าทำการงานอาหารที่บริโภคตามเวลาที่ควรเช่นนั้นย่อมมีโอชารสข้อต่อไปก็คือคนที่สามารถทำให้แจ้งในโสดาปัตติผลก็ทรงแสดงเป็นอานิสงส์เอาไว้ทั้งหมดก็6 ประการด้วยกันคือคนระดับพระโสดาบันเนี่ยลงตัวนะมันเข้าสู่กระแสพระนิพพานมันเป็นคนที่ไม่มีการถอยหลังแล้วหรือก้าวไปข้างหน้าจะเกิดในสังสารวัฏอีกอย่างมากที่สุดก็7 ชาติหรืออาจจะ1 ชาติอาจจะ2อาจจะ3อาจจะ4อาจจะ5อาจจะ6แต่สรุปแล้วก็คือไม่เกิน7ย่อมเป็นผู้มีความไม่เสื่อมเป็นธรรมดาพระโสดาบันนี้ก้าวไปข้างหน้าตลอดย่อมเป็นผู้กระทำที่สุดแห่งทุกข์แล้วจะไม่มีทุกข์เป็นผู้ประกอบด้วยสาธารณญาณคือญาณที่รู้เรื่องทั่วไปในที่ทั่วไปเห็นเหตุแล้วด้วยดีเห็นธรรมที่เกิดขึ้นแล้วแต่เหตุด้วยดีเช่นเดียวกันที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ก็เป็นพวกผลพวกอานิสงส์ทั้งหลายที่พระพุทธเจ้าทรงจำแนกแสดงไว้ในที่ต่างๆจึงยกมาเป็นตัวอย่างให้เห็นว่ากุศลกรรมที่บุคคลได้กระทำไว้ในที่ต่างๆนั้นสามารถอำนวยประโยชน์สุขแก่ผู้กระทำที่สัมผัสได้ในชาติปัจจุบันอันเป็นส่วนของทิฏฐธรรมอเวทนียกรรมในขณะเดียวกันผลแห่งความดีเหล่านั้นก็จะตอบสนองบุคคลผู้นั้นในชาติต่อไปทั้งก่อนตายและหลังจากตายไปแล้วคือผู้จะตายอย่างมีสติย่อมตามเงื่อนไขของชีวิตที่ท่านแสดงไว้ว่าก่อนที่จะตายนั้นจะมีกรรมารมณ์อารมณ์คือกรรมที่ตนกระทำไว้เกิดขึ้นกรรมมีกรรมนิมิตตารมณ์ลักษณะของกรรมเหล่านั้นจะปรากฏออกมาเป็นรูปธรรมทำนองคล้ายๆกับภาพที่ออกมาทางโทรทัศน์แต่จะปรากฏแก่ผู้กระทำกรรมนั้นเพียงผู้เดียวตามคตินิมิตตารมณ์อารมณ์คือคติที่ตนจะไปบังเกิดปรากฏให้เห็นภายในใจในขณะบุคคลนั้นแก่บุคคลนั้นเพราะฉะนั้นการไม่หลงตายจึงเป็นเงื่อนไขสำคัญที่ให้กุศลกรรมปรากฏและเป็นตัวกำหนดคติของบุคคลผู้นั้นเนื่องจากจิตเขาผ่องแผ้วในขณะนั้นผมก็จะเกิดตามที่หลักที่ทรงแสดงว่าเมื่อจิตผ่องแผ้วก็หวังได้ว่าจะบังเกิดในสุคติแต่นั้นอานิสงส์ข้อสุดท้ายจึงทรงแสดงว่าเมื่อตายไปแล้วเบื้องหน้าแต่ตายพระกายแตกย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ก็เป็นตัวอย่างว่าที่จริงพวกอานิสงส์นี่มันจะมีเยอะนะฮะถ้ารวบรวมเอาไว้แต่ว่าข้อที่น่าสังเกตอย่างหนึ่งคือจะซ้ำอานิสงส์ก็ความดีเรากล่าวโดยสรุปก็คือสุขคือสงบนะคือเย็นเราอยู่อย่างเป็นสุขเราอยู่อย่างสงบสงัดเราก็อยู่อย่างเย็นกายเย็นใจมีการโปร่งเบาสบายมากน้อยก็ขึ้นอยู่กับเหตุที่เราได้ประกอบกระทำลงไปนี่ก็เป็นการแสดงถึงกรรมประเภทการให้ผลของกรรมเราจะเห็นผลทั้งปัจจุบันเห็นผลทั้งในชาติต่อไปเห็นผลทั้งในชาติพบต่อไป
และการศึกษาในเรื่องนี้เราอาจจะดูในชาติปัจจุบันเราจะเห็นว่าชาติปัจจุบันเราเนี่ยที่จริงมันก็เป็นทั้งชาติต่อไปและก็ชาติต่อๆไปของชาติที่แล้วนะเพราะฉะนั้นในชาติปัจจุบันเราก็รับอานิสงส์หมดทั้งสามทั้งสี่นะจริงๆก็คือกรรมในที่เห็นให้ผลในปัจจุบันให้ผลในชาติต่อไปให้ผลในภพชาติต่อๆไปตลอดถึงพวกอโหสิกรรมทั้งหลายแต่เราก็จำแนกไม่ได้แต่นั้นเองว่าอะไรเป็นกรรมประเภทไหนยกเว้นแต่กรรมในปัจจุบันที่เรารู้แต่ว่ากรรมในอดีตที่ตามมาให้ผลเนี่ยเราก็ไม่รู้เพียงแต่ว่าพระพุทธเจ้าพระหันทั้งหลายท่านรู้เราก็เชื่อตามที่ท่านแสดงเอาไว้ต้องฟังทั้งหลายเสียงธรรมจากมหาวิทยาลัยศรีปทุมในวันนี้ขอยุติไว้ด้วยเวลาเพียงเท่านี้ที่สุดนี้ขอความเจริญงอกงามไพบูรย์ในธรรมจงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยทั่วกันสวัสดีขณะนี้ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนา FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์โยโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นพระองค์ใดเป็นพระอรหันต์ตรัสรู้เองโดยชอบแล้วสวากาโตเยนะภะคะวะตาธัมโมพระธรรมคือศาสนาที่พระผู้มีพระภาคเจ้านั้นพระองค์ใดตรัสไว้ดีแล้วสุปฏิปันโนยะถาภะคะวะโตสาวกสังโฆพระสงฆ์คือผู้ทรงธรรมวินัยซึ่งเป็นสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นหมู่ใดเป็นผู้ปฏิบัติดีแล้วตามวายังภะคะวันตังสัทธัมมังสัทธัมมังอิเมหิสังฆาเรหิยะคาระหังนาโรติเตหิอาภิปุณยามะข้าพระเจ้าขอบูชาอย่างยิ่งซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้ารอมทั้งพระศาสธรรมและพระอริยสงฆ์เจ้าทั้งหลายด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้ข้าพระเจ้าได้ยกขึ้นปฏิสถานไว้ดีแล้วในที่อันสมควรอย่างยิ่งเช่นนี้สาธุโนปันเตภะคะวะสุจิราภรินิพพุตโตภิพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นแม้ปรินิพพานนานแล้วก็ตามข้าแต่พระองค์ผู้เจริญซึ่งยังประโยชน์อันยิ่งใหญ่แด่สาธุชนทั้งหลายปาฏิมาชนกานุกรรมปมาณกาอิเมตกาเรทุกตาปนาคาลภูเตปฏิกันนาโตขอจงรับเครื่องสักการะบรรณาการของผลยากทั้งหลายเหล่านี้ด้วยเพื่ออนุเคราะห์แด่ประชุมชนผู้เกิดแล้วในภายหลังด้วยธรรมากังทิกาลกังหิตายสุขายะ
พื่อเป็นประโยชน์เพื่อความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายสิ้นกาลนานเถิดอารังสัมมาสัมพุทโธภควาพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระอรหันต์ดับเพลิงกิเลสทั้งทุกข์สิ้นเชิงตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองพุทธังภควันตังอภิวาเทมิข้าพระเจ้าอภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้รู้ผู้เกิดผู้เบิกบานสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมพระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้วธัมมังนัมมัสสามิข้าพระเจ้านมัสการพระธรรมสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆพระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าปฏิบัติดีแล้วสังฆังนามามิข้าพระเจ้านอบน้อมพระสงฆ์ท่านธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุปภาคณมการังกะโรมาเตนะโมตัสสะภะคะวะโตขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นพระอรหันต์ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมาสัมพุทธัสสะตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองนะโมตัสสะภะคะวะโตขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นอรหันต์ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมาสัมพุทธัสสะตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองนะโมตัสสะภะคะวะโตขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นอรหันต์ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมาสัมพุทธัสสะตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองท่านธรรมยังพุทธาภิทุติงกะโรมาเตโยโสภะคะวะโตราตถาคตเจ้านั้นพระองค์ใดอรหันต์เป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมาสัมพุทโธเป็นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองวิชาจารณสัมปันโนเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชาและจารณะสุขโตเป็นผู้ไปแล้วด้วยดีโลกวิทูเป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้งอนุตตรบุริกธรรมสารติ
เป็นผู้สามารถเป็นบุรุษที่สมควรฝึกได้อย่างไม่มีใครยิ่งกว่าตาตาเทวมนุษย์นังเป็นผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายพุทโธเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรมภควาเป็นผู้มีความจำเริญจำแนกธรรมสั่งสอนสัตว์โยอิมังโลกังสัพเพวะกังสัมมาระกังสัพพัมมะกังสัจจมนะกัมมะนิงปะกังสัพเพวะมนุสังสยังอภิญญาสาธิอาภวะภเวเทติพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใดได้ทรงทำความดับทุกข์ให้แจ้งด้วยพระปัญญาอันยิ่งเย็นแล้วทรงสอนโลกนี้พร้อมทั้งเทวดามารดงและหมู่สัตว์พร้อมทั้งสมณธรรมพร้อมทั้งเทวดาและมนุษย์ให้รู้ตามโยธัมมังเทเสติพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใดทรงแสดงธรรมแล้วอาทิกัลยาณังตายรอในเบื้องต้นมาเจกัลยาณังตายรอในท่ามกลางปาริโยตานกัลยาณังตายรอในที่สุดสัทธังกัลยัญจนังเกวัฏปริปุณังปริสุทธังสัมมัจจริยังปะกาเสติทรงประกาศพรหมจรรย์คือแบบแห่งการปฏิบัติงานประเสริฐบริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิงพร้อมทั้งอาจาพร้อมทั้งพยัญชนะธรรมมังภะวันตังอภิปูชยามิข้าพระเจ้าบูชาอย่างยิ่งเฉพาะพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นธรรมมังภะวันตังศิรสานะมามิข้าพระเจ้านอบน้อมพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นด้วยเสียงกล่าวท่านธรรมยังธรรมาภิทุติงกโรมาเสโยโสนวาคาโตภะคะวะตาธัมโมพระธรรมนั้นใดเป็นสิ่งที่พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสไว้ดีแล้วสันทิติโกเป็นสิ่งที่ผู้ศึกษาและปฏิบัติพึงเห็นได้ด้วยตนเองอาการิโกเป็นสิ่งที่ปฏิบัติได้และไม่พ้นได้ไม่จำกัดการเกหิปัสสิโกเป็นสิ่งที่ควรกล่าวกับผู้อื่นว่าท่านจงมาดูเถิดโอปัญญิโกเป็นสิ่งที่ควรน้อมเข้ามาใส่ตัวตาจะทางเวทิตาตัววิญโยนิเป็นสิ่งที่ผู้รู้ก็รู้ได้เฉพาะตนธรรมังธัมมังอภิปูชยามิข้าพระเจ้าบูชาอย่างยิ่งเฉพาะพระธรรมนั้นธรรมังธัมมังศิรสานะมามิ ข
ข้าพระเจ้านอบน้อมพระธรรมนั้นด้วยเสียงกลางหันธรรมยังสังฆาปิตุติงกะโรมะเตโยโสสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นผู้ใดปฏิบัติดีแล้วโอสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ใดปฏิบัติตรงแล้วยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ใดปฏิบัติเพื่อรู้ธรรมเป็นเครื่องออกจากทุกข์แล้วสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ใดปฏิบัติสมควรแล้วญาติธรรมได้แก่บุคคลเหล่านี้คือญาตาริกุริกายุคานิอาคาปุริตาภูกาลานผู้แห่งบุรุษสี่คู่นับเรียงตัวบุรุษได้แก่บุรุษเยสัพพะทวะโตสาวกสังโฆนั่นแหละสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าอาหุเนยโยเป็นสมควรแก่สักการะที่เขานำมาบูชาปาหุเนยโยเป็นสมควรแก่สักการะที่เขาจัดไว้ต้อนรับรักสิเนยโยเป็นผู้ควรรับทักษิณาทานอัญชลีกรณิโยเป็นผู้ที่บุคคลทั่วไปควรทำอัญชลีอนุตตรังปุญญาเกตังโลกัสสะเป็นเนื้อนาบุญของโลกไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่าธรรมังสังฆังอภิปูชยามิข้าพระเจ้าบูชาอย่างยิ่งเฉพาะพระสงฆ์หมู่นั้นธรรมังสังฆังศิรสานามามิข้าพระเจ้านอบน้อมพระสงฆ์หมู่นั้นด้วยเสียงกลางหันธรรมยังรัตนัตยาปนามคาทายโยเจวะสังเวคาปริจิตานาปาทัญจะปนามเตพุทโธสุสุโธกรุณามานโวพระพุทธเจ้าผู้บริสุทธิ์มีพระกรุณาดุจท่วมมานพโยจันตตุตาภรยานโรจโนพระองค์ใดมีตาคือญาณนันประเสริฐหมดจดถึงที่สุดโลกัสสปาภูปฏิเลสกาตโกเป็นผู้ฆ่าเสียซึ่งบาปและอุปาทิเหตุของโลกวันทาภิพุทธังนาคามาจเรนะกังข้าพระเจ้าไหว้พระพุทธเจ้าพระองค์นั้นโดยใจเคารพเพื่อธัมโมปฏิโกวิยตาสัจจจุโนพระธรรมของพระศาสดาสว่างรุ่งเรืองเปรียบดวงประทีป
โยมัสสะปากามัสสะเตจะพิละโกจำแนกประเภทคือมรรคผลประพฤติอยู่ซึ่งพรหมจรรย์ในพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นภิกขุนังสีลาสาเยวัจมาปนาถึงกาเลนะธรรมัสสวนังเอตัมมังคารมุตตะมังมาแล้วเนิ่งมาแถมแล้วเสียงก้องเสียงก้องเสียงมองต่ำเข้าเสียงตุเจ้าเทศนาธรรมมาถึงบ้านมาถึงบนเรือนมาถึงที่นอนมาถึงในมุ้งในสุดมาถึงเตาไฟห้องครัวมาถึงห้องน้ำมาถึงในรถมาถึงทุกที่ทุกทางที่ผู้ฟังทั้งหลายเปิดวิทยุรับฟังมาแล้วประกาศธรรมขอขอบคุณวัดวางอารามต่างๆที่ถ่ายทอดเสียงต่ำสายเสียงดังฟังชัดป้อออกไม่ออกศรัทธานาบุญทั้งหลายฟังขอบคุณสถานีวิทยุวัดฝ่ายหินและสถานีต่างๆที่ถ่ายทอดวิทยุกระจายเสียงเวลานี้เพื่อให้บ้านเหนือบ้านใต้ตะวันตกวันออกได้รับเอาน้ำธรรมคำสอนก่อนที่จะไปโซว่าหากินยินดีกับท่านทั้งหลายที่ไฟเขียวเปิดโอกาสให้ญาติโยมได้ฟังของที่ยังบ่เคยฟังได้ฟังที่บ่ฮู้ได้ฮู้จิตของผู้ฟังย่อมผ่องใสเหมือนกับอานิสงส์การฟังธรรมนั่นเองหนึ่งผู้ฟังย่อมได้ฟังสิ่งที่ยังไม่เคยฟังสองสิ่งใดที่ฟังแล้วไม่เข้าใจชัดย่อมเข้าใจสิ่งนั้นชัดสามบรรเทาความสงสัยเสียได้สี่ทำความเห็นให้ถูกต้องได้ห้าจิตของผู้ฟังย่อมผ่องใสอันนี้เป็นอานิสงส์ของการฟังธรรมธรรมะบ่เคยเป็นพิษเป็นภัยกับไผแม้แต่จะนำความเจริญเข้ามาสู่ครอบสู่ครัวสู่หอสู่เฮือนสู่หมู่บ้านสู่ตำบลสู่อำเภอสู่จังหวัดสู่ประเทศชาติบ้านเมืองบ้านใดถ้าบ่มีศีลบ่มีธรรมบ้านนั้นอันตรธานดังที่พระหลวงพ่อพุทธทาสกล่าวว่าถ้าธรรมะไม่มาโลกาจะวินาศลองสังเกตพ่อบ้านเปิ้นเมืองเปิ้นมีแต่รบราฆ่าฟันกันกูฮบมึงฮบกูคนที่บอกงูเรื่องงูล้าวอย่างก็ตายไปตัวเปิ้นเป็นการฆ่าคนที่บริสุทธิ์เพราะธรรมะไม่มาบ้านเฮาเมืองเฮาสงบเรียบร้อยดีเพราะธรรมะมาโลกาจึงไม่วินาศน้ำท่วมก็มันท่วมที่น้ำที่หอที่เฮือนที่บ้านที่จองอย่างเดียวก็พอแล้วอย่าไปท่วมจิตท่วมใจต้องเอาธรรมะมาใจว่ามันเป็นของธรรมชาติประเทศใดเปิ้นก็ท่วมเหมือนกันไฟไหม้ก็เป็นของธรรมชาติมันไหม้กันเองอย่าไปมันไหม้ใจตัวเก่าลูกเสียเมียตายลูกหายผัวตาย
ก็ฮื้อก้าลูกตายผัวตายเมียตายพอแล้วเฮาอย่าไปตายตัวถ้าเฮาตายตัวแถมก็ชื่อว่ายังบ่ได้เอาธรรมะมาใจเตื้อของเสียของหายถูกขโมยลักโจรเอาไปปล่อยให้มันหายก็ทรัพย์สมบัติก็พอแล้วไปแจ้งให้ตำรวจเนี่ยเพื่อวันดีคืนดีอาจจะได้เข้าของคืนมากับผู้ร้ายตัวแต่ใจเฮาจะไปหายตัวถ้าใจเฮาหายเสีย2 อย่าง3 อย่างคือธรรมะมาโลกาจะบวินาศอันนี้เป็นศาสนธรรมคำสอนในทางพระพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าทำให้เป็นตัวอย่างก่อนที่จะเสด็จดับขันปรินิพพานพระองค์ทรงปรงพระชนมายุสังขารคือหมายความว่าปล่อยสังขารปล่อยร่างกายมันจะเป็นเชื้อใดก็ปล่อยมันเป็นแต่จิตใจพระองค์บ่เป็นตัวร่างกายนี่เรียกว่าปรงพระชนมายุสังขารอนิจจังทุกขังอนัตตาอนิจจตาความเป็นของไม่เที่ยงทุกขังย่อมเป็นทุกข์อนัตตาเป็นของไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนถ้าเราบ่ปรงสังขารใจจะบ่ต้อมใจจะติดร่างกายตลอดเวลาแล้วปาใจฮือเฮาเนี่ยขุ่นมัวไปอาจจะเสียอาจจะตายไปโดยสังขารก็ได้พระองค์จึงทำเป็นตัวอย่างให้ชาวพุทธทั้งหลายได้รับทราบปรงมันเหียอย่าไปยึดมั่นถือมั่นมันบางคนจะฉีดยาก็กลัวเจ็บเพราะว่าใจเฮาเจ็บตัวเฮาจึงกลัวถ้าเฮาบ่กลัวหมอเอาเต็มที่เพราะว่าร่างกายบ่ใจของเฮาแท้อันที่เป็นของเฮาแท้นั่นก็คือจิตใจเป็นของเฮาแท้เฮาเอาจิตใจมาฝากร่างกายบ่ได้บางคนก็โชคดีงามเอาไปเป็นนางงามเอาเป็นพระเอกเหมือนกับเฮาอยู่หออยู่เฮือนอย่างเดียวกันถ้าเฮาไปทำงานเสียหอเฮือนก็จะอยู่อย่างเก่าอย่างเดิมมันเมื่อข้ามมาก็กลับเข้ามาสู่ที่เก่าถ้าเฮายังห่วงหอห่วงเฮือนอยู่เฮาจะทำงานบ่เป็นห่วงอยู่ตลอดเวลาเพราะใจเฮาห่วงหอห่วงเฮือนทำอะไรอย่างก็บ่ได้แล้วนั้นพระองค์จึงปรงสังขารปรงเฮือนหลังนี้ที่เคยอยู่เคยนอนมาเหตุกรรมแล้วก็ปิกเข้าไปปรงพระชนมายุสังขารปรงไว้อันนี้เป็นสัจธรรมที่เปิ้นยังรบราฆ่าฟันกันอยู่ตายเป็นละเนระนาดซึ่งมันหมดสมัยแล้วสงครามบะเดียวบะใจพบกันฆ่ากันเหมือนสงครามสมัยโบราณสงครามบะเดียวต้องแข่งขันด้วยเศรษฐกิจทำอะไรอย่างขึ้นมาเพื่อเอามาค้ามาขายประเทศต่างๆส่งสินค้าไปให้ประเทศต่างๆอย่างคนเฮาเนี่ยคนไทยเฮาเนี่ยชอบของที่เป็นวิทยาศาสตร์วัสดุต่างๆที่ทุ่นกำลังเครื่องล้างถ้วยล้างจานก็มีมันทุ่นกำลังเครื่องไถนาเครื่องสีข้าวเครื่องยนต์เป็นพาหนะนำเอาไปถึงจุดหมายปลายทางอันนี้ก็เรียกว่าอุตสาหเครื่องวิทยาศาสตร์ทำมือคนเฮานี่ได้ทุนกำลังลงไปของเฮามีสินค้าสินขายเอาไปขายให้เปิ้นหมู่นี้เป็นต้นต้องแข่งกันด้วยเศรษฐกิจแข่งด้วยความดีอันฆ่ากันไปฆ่ากันมานั้นบรรบัดสันติภาพ
เพราะคนวันนี้ยังเครียดแค้นหือกันอยู่อย่างสงเงียมเจียมตนอยู่ไปตามน้ำทำไปตามตัวน้ำเปียงใดดอกบัวเปียงอันตุลงได้นำเอาจริยธรรมและธรรมะมาเสนอได้เอากรรมะลักษณะของการเจียมตนนั้นมีอยู่ถึงหมดกัน11 ข้อถ้าไผ่สามารถปฏิบัติตามลักษณะนี้แล้วจะบ่มีการรบราฆ่าฟันกันฆ่าฟันบั่นแตงกันเหมือนประเทศไทย2-3 จังหวัดบัดใดเดือดร้อนครุขุ่นตลอดเวลาแม้แต่นายกผู้เป็นตัวแทนบริหารงานประเทศก็ยังถูกปองร้ายปองผานดังที่ท่านทั้งหลายเข้าใจถ้าเอาธรรมะนี่มาใจเสียแล้วคนเฮาจะบ่เดือดร้อนในหยังได้นำไปเสนอแล้ว4 ข้อแล้วข้อ1คือมีใจอ่อนน้อม2คือมีความสงเงียมเจียมตน3มาถือตัว4บ่ยิ่งมายิงยะโส5ทำตนเหมือนผ้าเช็ดเท้า6ทำตนเหมือนกับโคเข่าขาด7ทำตนดุจงูพิษที่ถูกถอนเขี้ยวแล้ว8อ่อนโยน9นุ่มนวล10กล่าวถ้อยคำสบายหู11บ่ดื้อกระด้างที่นำเสนอไปแล้ว4 ข้อแล้ววันนี้จะนำข้อที่5ในหนังสือที่ตุลุงไปอ่านเข้าใส่เพิ่นบอกว่าฮือทำตนเช่นผ้าเช็ดเท้าหมายความว่าอย่างไรฮือทำใจเฮาเนี่ยตัวเฮาเนี่ยเหมือนผ้าเช็ดเท้าก่อนจะขึ้นเรือนล้างตีนล้างเท้าสะอาดแล้วก็เอาผ้ามาเช็ดเท้าหมายความว่าฮือทำความสะอาดเหมือนกับผ้าช่วยเหลือคนบ่ฮือคนอื่นสกปรกเพื่อจะขึ้นบ้านขึ้นจองบ้านจองเปิ้นใสสะอาดแล้วเอาติ่นของเฮาขึ้นไปย่ำบนเฮือนเปิ้นมันสกปรกโสมมฮือเฮาเนี่ยเป็นผ้าเจ็ดเหียก่อนหมายความว่าทำใจฮือสะอาดฮือเปิ้นได้สะอาดบ่ฮือรกลุงรังบ่ทำความเดือดร้อนฮือไผบ่สกปรกโสมมอันนี้ถ้าบ่เข้าใจจะยากน้อยคือทำตัวของเฮาเนี้ยบ่ฮือรกลุงรังบ่ฮือเปิ้นเดือดร้อนบ่ฮือเปิ้นสกปรกเป็นผู้ฮือความกระจ่างแจ้งฮือเปิ้นโดยฮือเปิ้นบ่ฮู้สึกตัวอย่าไปทำความขุ่นมัวฮือไผทำจิตใจฮือสะอาดฮือคนอื่นได้สะอาดเฮาเป็นคนเจ็ดคนถูฮือเปิ้นเป็นผัวก็ทำฮือเมียจิตใจสะอาดบ่ฮือจิตใจสกปรกเป็นเมียก็ทำฮือผัวมีจิตใจสะอาดบ่จิตใจสกปรกบัวบ่จ้ำน้ำบ่ขุ่นถ้ายังบ่เข้าใจเตื้อเหมือนกับเฮาเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าอย่าไปฮือลูกของเฮาเนี่ยกระด้างกระเดืองฮือเปิ้นได้โคตรได้เกียดเจ็บช้ำน้ำใจลูกเปิ้นมั่งมีสีสุขลูกเปิ้นเป็นผู้ดีมาข่มแห่งแต่งแปรลูกของเฮาบ่ต้องป้องเอาลูกเฮาสอนลูกเฮาเหี่ยว่าฮือสงเงียมเจียมตัวเนื้อลูกเน้อเฮาเป็นคนทุกข์คนยากอย่าไปเล่นกับคน
ลูกเปิ้นร่ำรวยมั่งมีสีสุขเป็นลูกเจ้าลูกนายตามกรรมโบราณว่าอย่าไปลื่นต้นไม้ก็อย่าไปลื่นไปนับได้นับคืนลื่นไข้หุ่มตายลืมเจ็บลืมป่วยฝนตกฟ้าห้องอย่าไปให้ฝนตกเอาใส่หัวมันจังเป็นไข้เป็นป่วยคือสอนลูกว่าจะลื่นไข้หุ่มตายลื่นเจ้าลื่นนายว่าตายก็เคียนสองอย่างเนี้ยเปิ้นเฮาบ่ผิดซะน้อยเปิ้นเป็นคนผิดเปิ้นใส่โทษเฮาก็ยอมเหียเพราะเหตุว่าเฮาเหมือนกับผ้าเจ็ดตินคือเปิ้นได้สบายใจเหียเฮายอมทุกข์เหียก่อนเพราะเฮาอำนาจน้อยวาสนาน้อยเป็นคนทุกข์คนยากอันนี้เป็นธรรมในทางพระพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าได้สอนคนอย่างนี้บอกออกแม่ออกจึงจะหันว่าเปิ้นยิงเอาระเบิดขว้างพระพุทธรูปพระที่เฮาเคารพสักการะบูชาที่ในประเทศของเปิ้นชาวพุทธทั่วโลกบอกกระตือรือร้นอย่างสักอย่างปล่อยเปิ้นเนี่ยของเปิ้นไปทำของเปิ้นไปทั้งที่เขาระเบิดเป็นที่เฮาเคารพสักการะบูชาเฮาฮื้อมันผ่านไปเหียบ่ฮื้อมีเรื่องมีราวอย่างฮื้อเปิ้นทำของเปิ้นอย่างสบายใจของเปิ้นว่าอันเถอะแล้วเฮาก็บ่มีเรื่องอย่างเกิดขึ้นบางศาสดาเปิ้นเอาศาสดาของเปิ้นไปร้องเรียนบางศาสนาว่าได้โหดเหี้ยมเผาสถานที่ต่างๆแก้แค้นว่าไปลบหลู่ศาสดาของเปิ้นเป็นต้นแต่พระพุทธศาสนาของเฮานี้พระพุทธเจ้าสอนให้เฮาเป็นคนเจี๊ยะเปิ้นทำของเปิ้นแบบสบายทำในประเทศของเปิ้นปุ้นถึงแม้จะเป็นพระพุทธรูปของเฮาก็ตามเปิ้นทำของประเทศของเปิ้นบ่ได้ทำประเทศของเฮาหรือว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นของเปิ้นเป็นสิทธิของเปิ้นจะได้ทำของเปิ้นอันนี้เฮาก็เป็นคนที่เหมือนกับเกินคือเปิ้นกายได้ไปอย่างสบายอันนี้เป็นธรรมการเสงี่ยมเจียมโตนเนิบต้องออกไม่ออกพอหายพอดีก็ฮื้อผ่านไปเหียอย่าไปฮื้อมันมีเรื่องถ้ามีเรื่องก็อย่างที่เฮาฮู้กันนายกไปที่ไหนไปก่อม็อบให้เปิ้นแล้วคนเฮาบ่ได้รับธรรมคำสอนก็บ่พอใจที่หมู่ก่อม็อบนั้นจะมาทำบดีบดักคือนายกก็ปากันบุบกันทีถ้าเป็นอย่างเฮาที่เฮาฟังนั้นเฮาจะบ่แยะอย่างซะอย่างปล่อยเขาเฮ่คนเดียวเหี่ยกำเดียวมันก็แล้วละบางคนบ่ได้ทำตัวอย่างเงี้ยก็เลยเกิดเรื่องเกิดราวขึ้นแล้วกำเดียวฝ่ายตรงกันข้ามตั้งข้อหาแล้วว่าฝ่ายรัฐบาลไปเอาคนมาทำลายหมู่ก่อม็อบเนี่ยมันมีปัญหาเกิดขึ้นถ้าเขากินเหล้าเฮ่เขาก็ปล่อยให้เขาเหี้ยมาเจอเรื่องของเขาบัดถ้าไปเดือดไปดังกำเดียวเขาก็ย่างแล้วถ้าเขามาบุกรุกถึงตัวเขาอันนั้นไปทำอย่างเพื่อศักดิ์ศรีของมนุษย์อันนี้ขอฝากไว้เนอะทำตัวอ่อนน้อมอ่อนโยนไว้ก่อนฝากไว้เตอะมันตึงบ่เสียบ่หายที่เขาว่าไปเนี่ยมันเนี่ยอย่างเปิ้นไปทำงานของเปิ้นแล้วไปก่อม็อบ
ไปไล่รัฐบาลเฮ้เฮ้เฮ้อันเนี้ยคืออยากได้เรื่องก็เลยเกิดเรื่องขึ้นมาตาปูดตาบวมไปเหี้ยเนี่ยใครได้เรื่องไปก่อเรื่องมันก็เลยได้เรื่องถ้าอยู่ปอไผ่ปอมันเนี่ยแล้วมันก็บ่มีปัญหาอันนี้เป็นข้อที่5ที่ตุลงนำมาเสนอข้อที่6ในนี้เปิ้นบอกว่าทำตนเหมือนกับโคเขาขาดทำตัวของเฮาเนี่ยเหมือนบ่มีปิดบ่มีไม้หยังเปิ้นด่าเฮาก็ดักไว้ฮะตามเรื่องตามราวของเขาเหมือนกับว่าเฮาเนี่ยบ่มีปิดบ่มีไม้สงเงียมเจียมตนถ้ามันด่าเข้ามันใกล้มันก็จะย่างคนเดียวมันหรือว่าผัวพิษเมียพิษผัวหันหน้าก็ด่าปล่อยมันจุ่มยันคนเดียวเฮาล่อมแลมก้มแก้มหนีตำเดียวมันเสาะห่างเฮาบะปะมันก็ย่างแล้วมันอายตัวเก่ามันบอกว่าจะไปจมมือไผผัวจมมือเมียจมมือผัวแม่เมียจมมือลูกชายแม่ผัวจมมือลูกยิงปล่อยมันจมมันคนเดียวเฮาหนีทำเหมือนกับงัวบ่มีเขาเนี่ยมาท้ายไปต่อลอดต่อเถียงกันมันเถียอู้ไปมันมาหันเฮาอยู่หันมันก็อายตัวเก่ามันจมหื้อฟ้าจมหื้อดินฟังมันต้องมีแต่เจ้นใดเจ้นเบามาแล้วล้อมแลมก้มแก้มลบไปเหตุที่อื่นมันมาหันเฮามันอายให้ตัวเก่าถ้าไผ่ทำเจออีได้เนี่ยเรียกว่าเป็นคนสงเงียมเจียมตนลบหลีกไปหันน้อยนี่น้อยถ้าเฮาบักใครรถโจรกันรถกันนึ่งไปวิ่งตั้งสายโดยสะเก็ตสั่งกำแพงรถแถมกันนึ่งไปวิ่งตั้งห่างดงสัมปตองรับรองว่ารถสองการนี้ตึงบัดโจรกันถ้าว่าวิ่งตั้งแม่ริมแม่แต่งสายเดียวกันสักวันหนึ่งมันต้องโจรกันแน่ๆพยายามลบหลีกไผจะโจรของเฮาฮืดลบเหมือนกับงัวที่บ่มีเขาเป็นว่าโคเขาขาดกระบือนี่ควายโคนี่เหมือนกับงัวเหมือนกับเฮาบ่มีเขาบัดต่อสู้ไผปะทะคาลมกับไผโหตึกหันตึกเวลาที่เขาจมเขาเดือดนั้นบัดถ้าไปแก้ตัวแก้จะใดมันตึงบ่ฟังลูกศิษย์ลูกหาของตุเจ้าอธิบายตุเจ้าสั่งสอนปล่อยเปิ้นระบายความทุกข์ของเพิ่นมาเถอะเฮาก็ก้มหน้าก้มตาบางเตื้อเรื่องมันจะมีคนอื่นไปใส่ร้ายป้ายสีแถมต่างหากแล้วก็มาลงที่เฮาเพื่อก้มหน้าก้มตาบัดต่อสู้ทำตัวเหมือนงัวบ่มีเขาต่อสู้ไปมันก็มีความหมายบางทีเฮาแก้ตัวว่ามันบ่ใช่อย่างนั้นก็ตั้งข้อหาว่าเฮาเถียงเนี่ยจะได้ก็ตึงบ่ได้เพราะเถียงกำเดียวเอาโอนขึ้นใหญ่โตละขาดพี่ขาดน้องมันด่าอย่างมากับปล่อยมันด่าเฮาบ่ถ้าเอาใส่หูเนี่ยธรรมชาติเกิดขึ้นมาคนเฮานี้มีใบหูเพราะว่าใบเนี่ยจะเกิ้งเสียงแล้วเอาเข้าหูเฮาแล้วเฮาเกิดมาตุกใจในจิตใจแพ้ถ้าหากเฮาว่าบักเก็ตปล่อยมันละไว้หั่นปล่อยมันจ้างมันเถอะมันตึงเป็นไปอย่างอี้ด่าเมื่อใดว่าเมื่อใดเฮาก็บ่ต้องเถียงเหมือนเขามันจะย่างแห่คนเดียวมัน
เหมือนเจ้าเต๋มิเนี่ยหันป่อหันแม่เงี้ยหยังบดีบดักฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเข็นฆ่าคนใดเปิงใจเอามาเป็นเมียก็เป็นเมียเจ้าบ้านเจ้าจองก็เดือดร้อนตัวเองเป็นลูกของพ่อจะว่าหยังก็บอกว่าก็เลยตัดสินใจบะปากน้ำแล้วหันก็หันนั่นนะเอาเข้ากินก็กินเหี่ยลำบ่ว่าอย่างเสียอย่างทำเหมือนงัวเขาขาดเมินเข้ามาเข้าป้อหันความดีของลูกจะเอาไปฆ่าก็ยอมจะเอาไปยิ่งอย่างก็ยอมประตกปัดเสี่ยงที่สุดหันความดีของลูกก็เคารพนับถือลูกตัวเก่าอันนี้หมายความว่ามีหมาก็ดีแมวก็ดีมันตายในบ้านเปิ้นแมวเปิ้นตายในบ้านเปิ้นแล้วบ่รับผิดบ่รับชอบเอามาจ้งใส่บ้านเฮาถ้าเฮาบ่ฮู้เรื่องเฮาก็จะจ้งใส่บ้านมันก็บ่พอใจเอามาจ้งใส่บ้านเฮาแถมจ้งไปจ้งมาจนแมวตัวนั้นเน่าเหม็นเละเฟะจะทำศึกสงครามกันขึ้นถ้าเฮาทำเป็นถ้าเฮาทำจ้างมันเอามาจ้งบ้านเฮาจะขุดหลุมใกล้ๆกับต้นไม้เอาแมวตายมาตายตัวนั้นฝังกับต้นไม้ก็จะได้ฮับปุ๋ยจากซากศพของหมาของแมวฝังเนี้ยกรรมที่เขาแจ้งเขาด่าเขาว่ามาเฮาบ่ต้องไปตอบเปิดเสื้อหือเปิ้นหันหลังเปิ้นดูแควนหัวปี้กันน้องกันกระทบกระเทือนกันมอกน้อยมอกพอให้พอดีก็อดเอาไว้เมินเข้ามันเนี่ยหยังบ่ได้เฮาบ่ตอบบ่ซ้ายมันตึงจะย้างคนเดียวมันถ้าเฮาไปด่าไปแจ้งไปตอบไปซ้ายมันพี่น้องเพื่อนบ้านใกล้เงินเคียงเปิ้นจะดูแควนหัวว่าพี่น้องหมู่นี้พ่อแม่บ่สอนบ่สั่งปู่ป้าน้าอาบ่สอนบ่สั่งเถียงกันติ๊กเถียงกันถึงวันมันพานมันก็พานอยู่นั่นแล้วเฮาอย่าไปเป็นพานโดยมันทำตัวเงือบเป็นงัวเขาปุดเขาคาเถียมันดูแควนเฮาก็ปล่อยมันดูแควนไปเถอะมันว่าจะใดก็ปล่อยมันว่าคนเดียวมันเมินไปมันขี้ค้านว่ามันก็จะย่างจะไปก่อศึกก่อสงครามขึ้นระหว่างญาติกับพี่กับน้องกับบ้านกับจองบ้านเหนือบ้านใต้พิษหัวกันบ่ทุกข์บ่โล่งกันกระทบกระเทือนถึงพ่อถึงแม่ถึงวงศาคณาญาติหมู่นี้เป็นต้นคนที่บ่ได้ฮับทำคนนั้นจะเดือดร้อนคนเดียวมันคนที่ฮับทำตัวเป็นผ้าเจ็ดตินทำตัวเป็นงัวเขาขาดคือมันบุกขึ้นมาเฮาก็ย่างบ่ต้องไปกลัวเสียเพียบบ่ต้องไปขัวเสียยศเสียศักดิ์เฮาสงเงียมเจียมตนไว้เหมือนกับมีดกับด้ามมีดถ้าด้ามมีดยอมฮับมันเนี่ยมันก็หมดเรื่องไปถ้าด้ามมีดมันยอมฮับมีดฟันอย่างมันถึงหลอนคนเดียวมันฟันบ่ได้เต็มที่ถ้ายอมฮับมีดด้ามฮับยอมฮับมีดที่เอามาใส่มันจะฟันอย่างไปเลยบุญไปเลยในศาสนาของเฮานี่ถ้าอันใดบ่มีเหตุบ่มีผลอย่าไปต่อล้อต่อเถียงเขาอันใดถ้ามีเหตุมีผลเฮาก็อย่าได้เกิดใจว่าจะได้แก้ตัวทำไมบางคนบ่เข้าใจเปิ้นสั่งเปิ้นสอนก็ว่าฮือเปิ้นว่าฮือมันจนพอบ่มีดีอย่างสักอย่างแทนที่จะแก้ตัวซ้ำเนี้ยประชดเปิ้นแถม
ทำสะปะสะพื้นมันเป็นการฆ่าตัวเก่าทำลายตัวเก่าประชดก็ประชดไปเถอะเปิ้นบ่เดือดร้อนเฮาจะเดือดร้อนคนเดียวเพราะเหตุว่าเฮาบ่สงเงียมเจียมตนบ่ฮู้สึกตัวเก่าสักน้อยอันนี้ฝากฝังไว้กับเจ้าพี่นายน้องทั้งหลายเป็นข้อที่5กับข้อที่6ยังมีแถมหลายข้ออยู่ถ้าจะอธิบายไปหมดเวลามันล่วงเลยไปแล้วฝากฝังไว้กับพี่น้องทั้งหลายโดยสัพพะโลกาวินิมุตโตสัพพะสันตาปวัตติโตสัพพะเวละมติกันโตนิพพุตโตจัตุวังภวะสัพปีติโยวิวัจจันตุสัพพะโลโกวินัสสตุมาเตภวะตวนตะลาโยสุขีติคายุโกภวะอภิวาธนะเสลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปลังขณะนี้ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนา FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์ เจ้าหมู่ใดปฏิบัติเพื่อรู้ธรรมเป็นเครื่องออกจากทุกข์แล้วสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆทรงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใดปฏิบัติสมควรแล้วญาติทางได้แก่บุคคลเหล่านี้คือจาตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลาคู่แห่งบุรุษ4คู่นับเรียงตัวบุรุษได้8บุรุษเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆนั่นแหละทรงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าอาหุเนยโยเป็นสมควรแก่สักการะที่เขานำมาบูชาปาหุเนยโยเป็นสมควรแก่สักการะที่เขาจัดไว้ต้อนรับทักขิเนยโยเป็นผู้ควรรับทักษิณาทานอัญชริกรณิโยเป็นผู้ที่บุคคลทั่วไปควรทำอัญชลีอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสาเป็นเนื้อนาบุญของโลกไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่าตามหังสังฆังอภิปูชยามิข้าพระเจ้าบูชาอย่างยิ่งเฉพาะพระสงฆ์หมู่นั้นตามหังสังฆังศิราสานามามิข้าพระเจ้านอบน้อมพระสงฆ์หมู่นั้นด้วยเสียงกล่าวหันธรรมยังรัตนตยปนามากาทาโยเจวะสังเวขปริกิตานาปาทันจะพนามะเสพุทโธสุสุโธกรุณามหันนโวพระพุทธเจ้าผู้บริสุทธิ์มีพระกรุณาดุจห่วงมหันนบโยจันตสุทธาภรยานโรจโนพระองค์ใดมีตาคือญาณันประเสริฐหมดจดถึงที่สุดโลกัสสปะปุปกิเลสคาตโก
เป็นผู้ฆ่าเสียซึ่งบาปและอุปากิเลสของโลกวันทามิพุทธังอาหามาทะเรนะตังข้าพระเจ้าไหว้พระพุทธเจ้าพระองค์นั้นโดยใจเคารพเอื้อเฟื้อธัมโมปฏิโปวิยตัสสะสัทธุโนพระธรรมของพระศาสดาสว่างรุ่งเรืองเปรียบดวงประทีปโยมัคคปากามัทเพทพินนาโกจำแนกประเภทคือมรรคผลนิพพานส่วนใดโลกุตโรโยจัตถาทาธิปโนซึ่งเป็นตัวโลกุตระและส่วนใดที่ชี้แนวแห่งโลกุตระนั้นวันทามิธัมมังอาหามาทะเรนะตังข้าพระเจ้าไหว้พระธรรมนั้นโดยใจเคารพเอื้อเฟื้อสังโฆสุเขตาพยาติเขทาสัญญิโตพระสงฆ์เป็นนาบุญนันยิ่งใหญ่กว่านาบุญนันดีทั้งหลายโยทิทาสันโตสุขตานุโพธโกเป็นผู้เห็นพระนิพพานตรัสรู้ตามพระสุคตหมู่ใดโลลาปาหิโนอริโยสุเมธาโสเป็นผู้ละกิเลสเครื่องโรเรเป็นพระอริยเจ้ามีปัญญาดีวันทาภิสังฆังอาหามาทะเรนะตังข้าพระเจ้าไหว้พระสงฆ์หมู่นั้นโดยใจเคารพเอื้อเฟื้ออิเจวะเมกันตาภิปูชเนยกังวัตถุตายังวันทยตาภิสังฆตังปุญญังมายายังมะมะสัพพุปัทถวามาหุนตุเวตัสสะปะภาวะสิทธิยาบุญใดที่ข้าพระเจ้าผู้ไหวอยู่ซึ่งวัตถุสามคือพระรัตนตรัยอันควรบูชายิ่งโดยส่วนเดียวได้กระทำแล้วเป็นอย่างยิ่งเช่นนี้ขออุปัฏฐวะทั้งหลายจงอย่ามีแก่ข้าพระเจ้าเลยด้วยอำนาจความสำเร็จอันเกิดจากบุญนั้นอิทาตถาคโตโลเกอุปันโนพระตถาคตเจ้าเกิดขึ้นแล้วในโลกนี้อะระหังสัมมาสัมพุทโธเป็นผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองธัมโมจะเทสิโตนิยานิโกและพระธรรมที่ทรงแสดงเป็นธรรมเครื่องออกจากทุกข์อุปัสสมิโกปรินิพพานิโกเป็นเครื่องสงบกิเลสเป็นไปเพื่อปรินิพพานสัมโพธคามีสุขตาปเวทิโตเป็นไปเพื่อความรู้พร้อมเป็นธรรมที่พระสุคตประกาศมายันตังธัมมังสุตวาเอวังชานามาพวกเราเมื่อได้ฟังธรรมนั้นแล้วจึงได้รู้อย่างนี้ว่าชาติปิทุกขาแม้ความเกิดก็เป็นทุกข์ชาราปิทุกขาแม้ความแก่ก็เป็นทุกข์มรณะปิทุกขังแม้ความตายก็เป็นทุกข์โสกปาริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขาแม้ความโศกความร่ำไรรำพันความไม่สบายกายความไม่สบายใจความคับแค้นใจก็เป็นทุกข์อาปิเยหิสัมปโยโคทุโกความประสบกับสิ่งไม่เป็นที่รักที่พอใจก็เป็นทุกข์ปิเยหิวิปโยโคทุโคความพลัดพรากจากสิ่งเป็นที่รักที่พอใจก็เป็นทุกข์ยามปิชังนาลภาติตัมปิทุกขังมีความปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นก็เป็นทุกข์
สังคิเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขาว่าโดยย่ออุปาทานขันธ์ทั้งห้าเป็นตัวทุกข์สยาทิทางได้แก่สิ่งเหล่านี้คือรูปุปาทานขันโธขันธ์นั้นเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือรูปเวทนุปาทานขันโธขันธ์นั้นเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือเวทนาสัญญูปาทานขันโธขันธ์นั้นเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือสัญญาสังขารูปาทานขันโธขันธ์นั้นเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือสังขารวิญญาณูปาทานขันโธขันธ์นั้นเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือวิญญาณเยสังปริญญาญาเพื่อให้สาวกกำหนดรอบรู้อุปาทานขันธ์เหล่านี้เองทารมโนโสภควาจึงพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นเมื่อยังทรงพระชนอยู่เอวังพหุลังสาวเกวิเนติแนะนำสาวกทั้งหลายเช่นนี้เป็นส่วนมากเอวังภาคาจาปนัสสะภะคะวะโตสาวเกสุอนุสาสนีภะหุลาภวตติอันหนึ่งคำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นย่อมเป็นไปในสาวกทั้งหลายส่วนมากมีส่วนคือการจำแนกอย่างนี้ว่ารูปังอนิจจังรูปไม่เที่ยงเวทนาอนิจจาเวทนาไม่เที่ยงสัญญาอนิจจาสัญญาไม่เที่ยงสังขารานิจจาสังขารไม่เที่ยงวิญญาณังอนิจจังวิญญาณไม่เที่ยงรูปังอนัตตารูปไม่ใช่ตัวตนเวทนาอนัตตาเวทนาไม่ใช่ตัวตนสัญญาอนัตตาสัญญาไม่ใช่ตัวตนสังขาราอนัตตาสังขารไม่ใช่ตัวตนวิญญาณังอนัตตาวิญญาณไม่ใช่ตัวตนสัพเพสังขารานิจจาสังขารทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยงสัพเพธัมมานัตตาติธรรมทั้งหลายทั้งปวงไม่ใช่ตัวตนดังนี้เตมายังโอตินามหาพวกเราทั้งหลายเป็นผู้ถูกครอบงำแล้วชาติยาโดยความเกิดชารามรณะนาโดยความแก่และความตายโสเกหิปริเทเวหิทุเกหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิโดยความโศกความร่ำไรรำพันความไม่สบายกายความไม่สบายใจความคับแค้นใจทั้งหลายทุกโขตินนาเป็นผู้ถูกความทุกข์อย่างเอาแล้วทุกขภาเลตาเป็นผู้มีความทุกข์เป็นเบื้องหน้าแล้วอาเปวนานิมัสสะเกวรัสสะทุกขคันธัสสะอันตกิริยาปัญญาเยธาติทำฉะนั้นการทำที่สุดแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้จะพึงปรากฏชัดแก่เราได้จิรปรินิพุตัมปิตังภคะวันตังอุทิสะอรหันตังสัมมาสัมพุทธังเราทั้งหลายอยู่ที่จะพอพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองแม้ปรินิพพานนานแล้วพระองค์นั้นสัทธาการสมานาการิยังปปชิตา
เป็นผู้มีศรัทธาออกบวชจากเรือนไม่เกี่ยวข้องด้วยเรือนแล้วตาสมิงภควาติพระมจาริยังจารามาประพฤติอยู่ซึ่งพรหมจรรย์ในพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นภิกขุนังสิกขาสาชีวะสมาปันนาถึงพร้อมด้วยสิกขาและธรรมเป็นเครื่องเลี้ยงชีวิตของภิกษุทั้งหลายตังโนพระมจาริยังอิมัสสะเกวรัสสะทุกขคันทัสสะอันตกิริยายะสังวัตตุขอให้พรหมจรรย์ของเราทั้งหลายนั้นจงเป็นไปเพื่อการทำที่สุดแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้เถิดปรินิพพุตัมปิตังภควันตังสารนังคตาเราทั้งหลายผู้ถึงแล้วซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าแม้ปรินิพพานนานแล้วพระองค์นั้นเป็นสารณะธรรมันจะสังคัญจาถึงพระธรรมด้วยถึงพระสงฆ์ด้วยตัสสะภะคะวะโตสาสนังยะธาสติยะธาพลังมนสิกะโรมะอนุปติปัจฉามะจากทำในใจอยู่ปฏิบัติตามอยู่ซึ่งคำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นตามสติกำลังสาสาโนปฏิปติขอให้ความปฏิบัตินั้นๆของเราทั้งหลายอิมัสสะเกวรัสสะทุกขคันทัสสะอันตกิริยายะสังวัตตุจงเป็นไปเพื่อการทำที่สุดแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้เถิดหันธรรมยังทวติงสาการะปะทังพนามเสอายังโคเมกายโยกายของเรานี่แลอุทังปาทาตาลาเบื้องบนแต่พื้นเท้าขึ้นมาอาโทเกสมัทธากาเบื้องต่ำแต่ปลายผมลงไปตาจาปริยันโตมีน้ำหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบปุโรนานาปการัสสะอสุจิโนเต็มไปด้วยของไม่สะอาดมีประการต่างๆอาทิอิมัสสมิงกาเยมีอยู่ในกายนี้เกสาคือผมทั้งหลายโลมาคือขนทั้งหลายนาคาคือเล็บทั้งหลายทันตาคือฟันทั้งหลายตาโจนังมังสังเนื้อนาหารูเอ็นทั้งหลายอาทิกระดูกทั้งหลายอาทิมิจังเยื่อในกระดูกวากังมามหาทายังหัวใจยากานังตับกิโรมากังพังผืดปีหากังไตปาภาสังปอดอันตังไส้ใหญ่อันตะคุนังสายรัสไสอุทาริยังอาหารใหม่การิสังอาหารเก่าปิตังน้ำดีเสมหังน้ำสะเลดบุโปน้ำเหลืองโลหิตังน้ำเลือดเสโทน้ำเหงื่อเมโทน้ำมันข้นอาสุน้ำตาวาสาน้ำมันเลวเคโรน้ำลายสิงคานิกาน้ำมูดลาสิกาน้ำมันไขข้อมุตตังน้ำมูดมัทธเกมัทธรุงคัง
เยื่อในสมองเอวะมายังเมกายโยกายของเรานี้อย่างนี้อุทังปาทาตาลาเบื้องบนแต่พื้นเท้าขึ้นมาอาโทเกสัพมัทธากาเบื้องต่ำแต่ปลายผมลงไปตาจาปริยันโตมีนางหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบปุโรนานาปการัสสะอสุจิโนเต็มไปด้วยของไม่สะอาดมีประการต่างๆอย่างนี้แลอันธรรมยังภาระสุตตาคาทาโยพนามเสภาราหาเวปัญจขันธาขันธ์ทั้งห้าเป็นของหนักเนอภาราหาโรจะปุกะโลบุคคลและเป็นผู้แบกของหนักพาไปภาราธานังทุกขังโลเกการแบกถือของหนักเป็นความทุกข์ในโลกภาระนิเคปะนังสุขังการสลัดของหนักทิ้งลงเสียเป็นความสุขนิคิปิตวาคารุงภารังพระอริยเจ้าสลัดทิ้งของหนักลงเสียแล้วอัญญังภารังอนาทิยาทางไม่หยิบช่วยเอาของหนักอันอื่นขึ้นมาอีกสามูลังตันนังอปุยหาก็เป็นผู้ถอนตัณหาขึ้นได้กระทั่งรากนิจาโตปรินิพุโตเป็นผู้หมดสิ่งปรารถนาดับสนิทไม่มีส่วนเหลืออันธรรมยังตังคณิกาปัจเจเวคณะปะทังพนามเสปาติสังขายโยนิโสจิวรังปาติเสวามิเราย่อมพิจารณาโดยแยกกายแล้วนุ่งห่มจีวรยาวาเทวาสิตัสสะปฏิฆาตายาเพียงเพื่อบำบัดความหนาวอุณหสะปฏิฆาตายาเพื่อบำบัดความร้อนทางสัมมากัสสวาตาตาปะสิริงสัปปะสัมผัสสานังปฏิฆาตายาเพื่อบำบัดสัมผัสอันเกิดจากเรือบยุงลมแดดและสัตว์เลื้อยคลานทั้งหลายยาวาเทวาวิริโกปินาปฏิจาทนาทังและเพียงเพื่อปกปิดอวัยวะอันให้เกิดความละอายปาติสังขายโยนิโสปินทปาตังปาติเสวามิเราย่อมพิจารณาโดยแยกกายและฉันบิณฑบาตเนวาทบายาไม่ให้เป็นไปเพื่อความเพลิดเพลินสนุกสนานนามาทายาไม่ให้เป็นไปเพื่อความเมามันเกิดกำลังพลังทางกายนามันธานายาไม่ให้เป็นไปเพื่อประดับนาวิภูสนายาไม่ให้เป็นไปเพื่อตกแต่งยาวาเทวาอิมัสสกายสัตติติยาแต่ให้เป็นไปเพียงเพื่อความตั้งอยู่ได้แห่งกายนี้ยาปานายาเพื่อความเป็นไปได้ของอัตภาพวิหิงสุปราติยาเพื่อความสิ้นไปแห่งความลำบากทางกายพระมจาริยานุกหายาเพื่ออนุเคราะห์แก่การประพฤติพรหมจรรย์อิติปุรานัญจเวทนังปาฏิหังคามิด้วยการทำอย่างนี้เราย่อมระงับเสียได้ซึ่งทุกขเวทนาเก่าคือความหิว
นาวันจะเวทนังนาอุปาเทสามิและไม่ทำทุกขเวทนาไม่ให้เกิดขึ้นยาตาราจะเปภาวิสติอนวัจจตาจะพาสุวิหารโรจาติหนึ่งความเป็นไปโดยสะดวกแห่งอัตภาพนี้ด้วยความเป็นผู้หาโทษมิได้ด้วยและความเป็นอยู่โดยพาสุขด้วยจากมีแก่เราดังนี้ปาติสังขายโยนิโสเสนาสนังปาติเสวามิเราย่อมพิจารณาโดยแยกคายแล้วใช้สอยเสนาสนะยาวาเทวาสิตัสสะปฏิฆาตายาเพียงเพื่อบำบัดความหนาวอุณนาสะปฏิฆาตายาเพื่อบำบัดความร้อนทางสามกัสสวาตาตาปาสิริงสปาสัมภาสานังปฏิฆาตายาเพื่อบำบัดสัมผัสอันเกิดจากเรือยุงลมแดดและสัตว์เลื้อยคลานทั้งหลายยาวาเทวาอุตุปริสยาวิโนทนังปฏิสัลลานารามทังเพียงเพื่อบรรเทาอันตรายอันจะพึงมีจากดินฟ้าอากาศและเพื่อความเป็นผู้ยินดีอยู่ได้ในที่หลีกเร้นสำหรับภาวนาปาติสังขายโยนิโสภิลานะปัจจยะเภสัชชะปริคารังปฏิเสวามิเราย่อมพิจารณาโดยแยกคายแล้วบริโภคเภสัชบริคารนั้นเกื้อกูลแก่คนไข้ยาวาเทวาอุปันนานังเวยาภาธิกานังเวทนานังปฏิฆาตายาเพียงเพื่อบำบัดทุกขเวทนาอันบังเกิดขึ้นแล้วมีอาพาธต่างๆเป็นมูลอาภยาปัจจาปรมาตายาติเพื่อความเป็นผู้ไม่มีโรคเบียดเบียนเป็นอย่างยิ่งดังนี้นั่นธรรมยังปะภาจิตาพินหาปัจเจเวคณะปะทังพนามเสอาสาอิเมภิกขเวธัมมาดูก่อนภิกษุทั้งหลายธรรมทั้งหลาย10ประการเหล่านี้มีอยู่ปาปาจิเตนะอาภินังปัจเจเวคิตาภาเป็นธรรมที่บรรพชิตพึงพิจารณาโดยแจ่มชัดอยู่เนืองนิดกาตเมทัสสะธรรมทั้งหลาย10ประการนั้นเป็นอย่างไรเล่าเววันนิยมนิยาชุปะกาโตติปาปาจิเตนะอาภินังปัจเจเวคิตาพังคือบรรพชิตพึงพิจารณาโดยแจ่มชัดอยู่เนืองนิดว่าเราเป็นผู้เข้าถึงเฉพาะแล้วซึ่งวรรณะอันต่างอันพิเศษดังนี้ปาราปฏิปทาเมชีวิกาติปาปาชิเตนะอาภินังปัจเจเวคิตาพังบรรพชิตพึงพิจารณาโดยแจ่มชัดอยู่เนืองนิดว่าการเลี้ยงชีวิตของเราเนื่องเฉพาะแล้วด้วยผู้อื่นดังนี้อัญโยเมอากาโปการานิโยติปาปาจิเตนะอาภินังปัจเจเวคิตาพังบรรพชิตพึงพิจารณาโดยแจ่มชัดอยู่เนืองนิดว่าระเบียบการปฏิบัติอย่างอื่นที่เราจะต้องทำมีอยู่ดังนี้กาจินุโคเมอตาสีลตุนะอุปาวาทาติติปาปาชิเตนะอาภินังปัจเจเวคิตาพัง
บรรพชิตพึงพิจารณาโดยแจ่มชัดอยู่เนืองนิดว่าเมื่อกล่าวโดยศีลเราย่อมตำหนิติเตียนตนเองไม่ได้มิใช่หรือดังนี้กาจินุโคมังอนุวิจาบินยูสาพรหมจารีศีลโตนะอุปวัฏันติติปาปาจิเตนะอาภินนังปัจจเวกิตาปังบรรพชิตพึงพิจารณาโดยแจ่มชัดอยู่เนืองนิดว่าเมื่อกล่าวโดยศีลเพื่อนสาพรหมจารีที่เป็นบิณฑูชนใคร่ครวญแล้วย่อมตำหนิติเตียนเราไม่ได้มิใช่หรือดังนี้สาเพหิเมปิเยหิมานาเพหินานาภาโววินาภาโวติปาปาชิเตนะอาภินนังปัจจเวคิตาปังบรรพชิตพึงพิจารณาโดยแจ่มชัดอยู่เนืองนิดว่าความพระพราจากของรักของชอบใจทั้งสิ้นจากมีแก่เราดังนี้กรรมสกุมนิกรรมทายาโทกรรมโยนิกรรมพันธุกรรมปฏิสารโนยังกรรมังกริสามิกาลยานังวาปาปะกังวาตาสะทายาโทภวิสามิติปาปาชิเตนะอาภินนังปัจจเวคิตาปังบรรพชิตพึงพิจารณาโดยแจ่มชัดอยู่เนืองนิดว่าเราเป็นผู้มีกรรมเป็นของตนมีกรรมที่ต้องรับผลเป็นมรดกตกทอดมีกรรมเป็นที่กำเนิดมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยเราทำกรรมใดไว้ดีก็ตามชั่วก็ตามเราจะเป็นผู้รับผลตกทอดแห่งกรรมนั้นดังนี้กาธรรมภูตัสสะเมรตินทิวาวิติปตันติติปาปาชิเตนะอาภินนังปัจจเวคิตาปังบรรพชิตพึงพิจารณาโดยแจ่มชัดอยู่เนืองนิดว่าวันคืนล่วงไปในเมื่อเรากำลังเป็นอยู่ในสภาพเช่นไรดังนี้กาจินุโคหังสุญญาคาเรอภิรามามิติปาปาชิเตนะอาภินนังปัจจเวคิตาปังบรรพชิตพึงพิจารณาโดยแจ่มชัดอยู่เนืองนิดว่าเราย่อมยินดีในโรงเรือนนั้นสงัดอยู่หรือหนอดังนี้อาทินุโกเมอุตริมนุสสะธรรมาอาลามาริยญาณทัสสนะวิเศษโสอาทิคาโตโสนังปัจฉิเมกาเลสะพรหมจารีนิปุถโธนะมังกุภเวสามิติปาปาชิเตนะอาภินนังปัจจเวคิตาปังบรรพชิตพึงพิจารณาโดยแจ่มชัดอยู่เนืองนิดว่าญาณทัสสนะอันวิเศษควรแก่พระอริยเจ้าอันยิ่งกว่าวิสัยธรรมดาของมนุษย์ที่เราได้บรรลุแล้วเพื่อเราจะไม่เป็นผู้เก้อเขินเมื่อถูกเพื่อนสาพรหมจารีด้วยการทำในภายหลังมีอยู่แก่เราหรือไม่ดังนี้หิเมโคภิกขเวทัสสะธัมมาดูก่อนภิกษุทั้งหลายธรรมทั้งหลาย10ประการเหล่านี้แล
ปาปาจิเตนะอาภินังปัจจเวกิตาปาเป็นธรรมที่บรรพชิตพึงพิจารณาโดยแจ่มชัดอยู่เนืองนิดอิติด้วยอาการอย่างนี้แลสัพเพสังขาราอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธัมมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและมิใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอาทุวังชีวิตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืนอาวัตสังมายามาริตพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะปริโยสานังเมชีวิตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณะเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวาตาควรที่จะสังเวชอายังกายโยร่างกายนี้อาติรังมิได้ตั้งอยู่นานอาเปตวิญญาโนครั้นปราศจากวิญญาณชุดโทอันเขาทิ้งเสียแล้วอาทิเสสติจากนอนทับปาจาวิงซึ่งแผ่นดินการิงการังอีวาประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนิรัตถังหาประโยชน์มิได้อานิจจาวตาสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปาทวายธรรมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปาจิตวานิรุชันติครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังบูปะสโมสุโคความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งดังนี้สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงมารันติจะมาริงสุจะมาริสเรตายแล้วด้วยกำลังตายอยู่ด้วยและจะต้องตายอีกด้วยตาเทวาหังมาริสามีเราก็จะต้องตายอย่างนั้นเหมือนกันนาทิเมทาสังสโยความสงสัยในเรื่องตายนี้ย่อมไม่มีสำหรับเราอันธรรมยังอภินาปัจจเวคณะปาทังพนามะเสชาราธรรมโมหิจารังอนัตติโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะร่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาธิธรรมโมหิพยาทิงอนัตติโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะธรรมโมหิมรณังอนัตติโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สาเปหิเมปิเยหิมานาเปหินานาภาโววินาภาโวเราจะละเว้นเป็นต่างๆ
คือว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกัมมัสสะโกมิกัมมทายาโทกัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสารโนเรามีกรรมเป็นของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกัมมังกริสามิกาลยานังวาปะปะกังวาตาสาทายาโทภวิสามิเราทำกรรมมันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไปเอวังอัมเนหิอาภินังปัจเจเวกิตาปังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันเถิดอันธรรมยังมรณสติกัมมทานังกโรมะเสอาทุวังโคเมชีวิตังชีวิตนี้เป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมรณังเอกังสิกังความตายนั้นยั่งยืนโดยส่วนเดียวอาวาสังมายามริตาพังเราพึงตายเป็นแน่แท้มรณะปริโยสานังมีชีวิตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบมรณะปฏิภาทังเมชีวิตังชีวิตของเราเกี่ยวเนื่องอยู่ด้วยความตายมรณะธรรมโมหิเรามีความตายเป็นธรรมดามรณังอนัตติโตจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้มรณังภวิสติความตายจะต้องมีโดยแท้ชีวิตินทริยังอุปาชิชิสติอินทรีย์คือชีวิตจะเข้าไปตัดมรณังความตายเอกังสิกังเป็นไปโดยส่วนเดียวแน่แท้แลหันธรรมยังธรรมุเทสาคาทาโยพนามเสอุปนิยติโลโกโลกคือหมู่สัตว์อัญชราต้อนไปอยู่อาทุโวเป็นผู้ไม่ยั่งยืนถาวรอาตาโนโลโกโลกไม่สามารถที่จะมีผู้ใดต่อต้านได้อานาภิสโรไม่มีผู้เป็นใหญ่อาสาโกโลโกโลกไม่มีสิ่งใดเป็นของตนสัพพังปหายะขมนิยังจำต้องละทิ้งสิ่งทั้งหลายทั้งปวงไปอุโนโลโกโลกยังพร่องอยู่อาติโตเป็นผู้ที่ยังไม่อิ่มไม่เบื่อตัณหาทาโสจึงต้องเป็นท่าแต่งตัณหาตลอดไปนั่นธรรมยังเมตตาภรนังกโรมะเสอาหังสุขิโตโหมิขอให้ข้าพระเจ้าจงเป็นผู้ถึงสุขนิทุกโขโหมิจงเป็นผู้ไร้ทุกข์อาเบโรโหมิจงเป็นผู้ไม่มีเวรอาพยาปะโชโหมิจงเป็นผู้ไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกันอานิโคโหมิจงเป็นผู้ไม่มีทุกข์สุขีอัตตานังปริหารามิจงรักษาตนอยู่เป็นสุขเถิดสัพเพสัตตาสุขิตาโหนตุขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้ถึงความสุขสัพเพสัตตาอเวราโหนตุขอ
สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้ไม่มีเวรสัพเพสัตตาพยาปัชชาโหนตุขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันสัพเพสัตตาอานิฆาโหนตุขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้ไม่มีทุกข์สัพเพสัตตาสุขีอัตตานังปริหารันตุขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงรักษาตนอยู่เป็นสุขเถิดสัพเพสัตตาสัพพทุกขาปะมุญจันตุขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นจากทุกข์ทั้งมวลสัพเพสัตตารัตถสัมปติโตมาวิกาชันตุขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงอย่าได้พรากจากสมบัติอันตนได้แล้วสัพเพสัตตากรรมสกากรรมทายาทากรรมโยนิกรรมพันธุปฏิสารนาสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงมีกรรมเป็นของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกรรมังกริสันติการละยานังวาปาปะกังวาตัสสะทายาทาภวิสันติจากทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปจากต้องเป็นผู้ได้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไปหันธรรมยังสัพพปฏิทานากาทาโยพนามเสปุญญาสิทานิกาตัสสะญาณัญญานิกาตานิเมเตสัญจภาคิโนนตุสัตตานันตาปมาณกาสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงมีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้และแห่งบุญอื่นที่ได้ทำไว้ก่อนแล้วเยปิยาคุณวันตาจะไมหังมาตาปิตาทะโยทิทาเมจาปยาทิทาวาอันเยมัชฌะตะเวริโนคือจะเป็นสัตว์เหล่าใดซึ่งเป็นที่รักใคร่และมีบุญคุณเช่นมารดาบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นก็ดีที่ข้าพเจ้าเห็นแล้วหรือไม่ได้เห็นก็ดีสัตว์เหล่าอื่นที่เป็นกลางหรือเป็นคู่เวรกันก็ดีสัตตาติทันติโลกัสสมิงเตภุมมาจตุโยนิกาปัญเจกจตุโวการาสังสารันตาภวาภเวสัตว์ทั้งหลายทั้งอยู่ในโลกอยู่ในภูมิทั้งสามอยู่ในกำเนิดทั้งสี่มีขันธ์ห้าขันธ์มีขันธ์เดียวมีขันธ์สี่ขันธ์กำลังท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยภพใหญ่ก็ดียาตังเยปฏิทานัมเมอนุโมทันตุเตสยังเยจิมังนะปัจจานันติเทวาเตสังนิเวทะยุงสัตว์เหล่าใดรู้ส่วนบุญที่ข้าพเจ้าแผ่ให้แล้วสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาเองเถิดส่วนสัตว์เหล่าใดยังไม่รู้ส่วนบุญนี้ขอเทวดาทั้งหลายจงบอกสัตว์เหล่านั้นให้รู้มายาจินนานะปุญญานังอนุโมทนาเหตุนาสัพเพสัตตาสัทธาโหนตุอเวราสุขาชีวิโนเขมปะทันจะปะปนตุเตสาสาสิชะตังสุภาเพราะเหตุที่ได้อนุโมทนาส่วนบุญที่ข้าพเจ้าแผ่ให้แล้วสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้ไม่มีเวรอยู่เป็นสุขทุกเมื่อจนถึงบทอันกระเสมกล่าวคือพระนิพพานโอ
ความปรารถนาที่ดีงามของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิดอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโมสันติติโกอาการิโกเอหิปัสสิโกโอปัญญิโกปัจจตังเวทิตังโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญาญาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญาติธังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเกตังโลกัสสาติ อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโมสันติติโกอาการิโกเอหิปัสสิโกโอปัญญิโกปัจจตังเวทิตังโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญาญาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญาติธังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเกตังโลกัสสาติ อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลก
คาเทวมนุสานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโมสันติติโกอาการิโกเอหิปัสสิโกโอปัญญิโกปัจจตังเวทิตังโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญาญาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติธังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเกตังโลกัสสาติอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธเวชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโมสันติติโกอาการิโกเอหิปัสสิโกโอปัญญิโกปัจจตังเวทิตังโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญาญาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติธังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเกตังโลกัสสาติ อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธเวชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโมสันติติโกอาการิโกเอหิปัสสิโกโอปัญญิโกปัจจตังเวทิตังโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
ภะคะวะโตสาวกสังโฆญาญาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญาติธังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเกตังโลกัสสาติอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธเวชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันติติโกอาการิโกเอหิปัสสิโกโอปัญญิโกปัจจตังเวทิตังโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญาญาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญาติธังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเกตังโลกัสสาติ อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธเวชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันติติโกอาการิโกเอหิปัสสิโกโอปัญญิโกปัจจตังเวทิตังโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญาญาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญาติธังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ
โกอาคาลิโกเอหิปัสสิโกโอปัญญิโกปัจจตังเวทิตังโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญาญาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติธรรมจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเกตังโลกัสสาติ อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธเวชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันติติโกอาคาลิโกเอหิปัสสิโกโอปัญญิโกปัจจตังเวทิตังโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญาญาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติธรรมจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเกตังโลกัสสาติ อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธเวชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันติติโกอาคาลิโกเอหิปัสสิโกโอปัญญิโกปัจจตังเวทิตังโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญาญาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
ปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเกตังโลกัสสาติ อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธเวชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโมสันติติโกอาการิโกเอหิปัสสิโกโอปัญญิโกปัจจตังเวทิตังโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญาญาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติธรรมจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเกตังโลกัสสาติ อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธเวชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโมสันติติโกอาการิโกเอหิปัสสิโกโอปัญญิโกปัจจตังเวทิตังโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญาญาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติธรรมจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเกตังโลกัสสาติ อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธเว
คะวะตาธัมโมสันติติโกอาการิโกเอหิปัสสิโกโอปัญญิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญาญาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติธังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเกตังโลกัสสาติ อิติปิโสภะคะวะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธเวชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันติติโกอาการิโกเอหิปัสสิโกโอปัญญิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญาญาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติธังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเกตังโลกัสสาติ อิติปิโสภะคะวะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธเวชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันติติโกอาการิโกเอหิปัสสิโกโอปัญญิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญาญาปฏิปันโน
งจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเกต
เวลา 4:30 นาที รายการต่อไปเชิญญาติโยมได้ติดตามรับฟังรายการธรรมาภิวัตรรายการธรรมาภิวัตรจัดรายการโดยท่านสาธิตธีระปัญโยสถาบันธรรมาภิวัตรอำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปางเป็นประจำทุกวันอังคารเวลาตี 4 จนถึงเวลา 7 โมงตอนนี้สัญญาณท่านพร้อมแล้วขอเชิญญาติโยมทั้งหลายทุกคนทุกท่านได้รับฟังรายการธรรมาภิวัตรขอนิมนต์เลยครับ